ฟ้าแดนสีวิไลบันทิเมธาป่าสามเลียงน้องหมู่ชนทั้งพ้องปรองดองรักมันบ้านหงทุ่งหัวช้างลีนั้นทุกเผ่าพันธุ์รักกันยังยืนสร้างแผ่นดินที่นี้น้องพี่ไม่มีแยกแตกกันตอบแทนพระคุณแผ่นดินด้วยกันให้ลำพูนอัศจรรย์อยู่ในฝันทุกคนองค์เจดีย์นฤคุณชัยยิ่งใหญ่ด้วยแรงศรัทธาครูบาศรีวิชัยบารมีแรงกล้าพระรอดลำพูนปกป้องพูนประชาลำพูนคือเมืองฟ้าแดนสีวิไลบันทิเมธาป่าสามเลียงน้องหมู่ชนทั้งพ้องปรองดองรักมันบ้านหงทุ่งหัวช้างลีนั้นทุกเผ่าพันธุ์รักกันยังยืนร่วมกันสร้างแผ่นดินที่นี้น้องพี่ไม่มีแยกแตกกันตอบแทนพระคุณแผ่นดินด้วยกันให้ลำพูนอัศจรรย์อยู่ในฝันทุกคนบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเฮียบไม่เปรียบเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความศักดิ์สิทธิ์ยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จงรักมองเมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัวไม่ยึดติดในตมชั่วขอเป็นดอกบัวดอกเดียว
มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาออกเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและสร้างบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธขอนอบน้อมบังคมกราบนบไหวตีเคารพแก้วสามภาการสมเด็จพุทธพระตนศักดิ์สวรรค์พระธรรมบาลกำสอนตันเจ้าสังฆพระสงฆ์ตนสืบเก้าเงาศาสนาเฮาพุทธปิตามารดาอาจาริยะผู้ปินครูแก้วสอนดีตูข่ามอนไทยขอเอาวจีพินกรอนวาตีโบราณข่าวซอยต่างโดงบุกผามาลาดอกน้อยน้อมถวายวันตาตันไทยแลเฮยขอยกมือ10 นิ้วไก่กิ้วเกษาอาหังวันตาประสัมมาสัมพุทธเจ้าไวสายังครูบาอาจารย์พระเถระพระสังฆาธิการพระอาจารย์ทุกรูปทุกตนโดยความเคารพยิ่งขอไหวเอากุลปอกุลแม่กุลศีลธรรมกรรมฐานครูบาอาจารย์ปราชญ์ราชบัณฑิตทุกตนทุกรูปทุกคนทุกท่านไหวเหนือเก่ากระหม่อมจอมโหของเก่ากระผมข้าพเจ้าขอเจริญพรญาติโยมศรัทธากัลยาณมิตรอุบาสกอุบาสิกาปอขาวแม่ขาวปอออกแม่ออกตีนจ้องห้องวัดพุทธบริษัทจุผู้จุคนขอเจริญพรตอนรับทุกท่านเข้าสู่ในรายการวาทธรรมกำยองดำเนินรายการประจำเช้าวันเสาร์ที่23 เมษายน 2565พบปะกับลูกพระอาตมภาพนามว่าพระสมุกฤตนิธิทัศน์กิติโสภณเมธีตุหลงเจ้าอาวาสวัดสปุงน้อยป่าซางละปูนพร้อมกับพระประพันธ์จันตธีโรวัดมงน้อยป่าซางละปูนประคับประคองจะลองศรัทธาในนำเอารายการวาทธรรมอุจากำยองมานำเสนอสิ่งมงคลสิ่งจันลงใจพบปะอยู่ปินกูปินกิมนำเสนอสิ่งดีๆสิ่งละอันพันละน้อยให้กับพ่อแม่ศรัทธาอันเป็นที่รักทุกคนทุกท่านญาติโยมศรัทธาสาธุชนต่างหลายเท่าตามที่ทราบกันรายการนี้ได้ดำเนินการถ่ายทอดสดหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่องทางหลักก็คือ 104.50 เมกะเฮิรตซ์ทางวิทยุวัดฝายหินเจียงใหม่สถานีวิทยุเพื่อการศึกษา
พระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมส่งกระจายเสียงทางภาพและเสียงทาง Facebook ทาง YouTube และแอปพลิเคชันของสถานีวิทยุตลอดจนถึงเสียงตามสายหอกระจายข่าวที่ญาติโยมศรัทธาท่านผู้ฟังอันเป็นที่รักทุกคนทุกท่านติดตามรับชมและก็รับฟังกันมาโดยตลอดพร้อมกันนี้คือการอุปถัมภ์บำรุงค้ำจูดูแลพระเจ้าพระสงฆ์สามเณรมาโดยตลอดและก็ญาติโยมศรัทธาทุกคนทุกท่านตีได้เข้ามาฟังเข้ามาชมเข้ามาพอกันหลากหลายช่องทางขอเจริญพรตอนรับอย่างเป็นทางการเนอและก็ขออภัยญาติโยมศรัทธาสาธุชนตีในเมื่อเสาร์และอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เป็นวันที่16วันที่17เมษายนเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่เมืองบ่ได้มาจัดรายการเพราะติดศาสนกิจในประเพณีสงกรานต์ล้านนาปากปีปากเดินปากวันแกงหนุนปูจาเข่ารถเคราะห์วันพญาวันติดกิจกรรมศาสนกิจก็สามารถจะมาดำเนินรายการได้นันนี้ทั้งนั้นวันนี้ก็ถือโอกาสมาพบปะกับญาติโยมศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านแห่งวันหนึ่งแต่เนื่องด้วยพรุ่งนี้วันอาทิตย์วันที่24ทางสถานีวิทยุจะได้ไปดำเนินการถ่ายทอดสดในกิจกรรมการสะเก่าดำหัวสุมาคารวะพระเถระผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์และพระสงฆ์นักจัดรายการวิทยุทั่วทุกขึ้นทั่วทุกสถานีที่จัดณม่อนพระศรีสองเมืองนั่นนี่เป็นต้นก็เลยจัดได้เฉพาะวันนี้มาปิ้นอย่างวันพรุ่งนี้ญาติโยมก็ติดตามรับชมและก็รับฟังการถ่ายทอดสดอยู่ที่บ้านแต่ถ้าใครสะดวกจะเดินทางไปร่วมกิจกรรมสะเก่าดำโหครูบาอาจารย์ก็เจริญพรเรียนเชิญได้ตามสบายตามอัธยาศัยเนอญาติโยมเนอวันนี้ลูกพระอัตมภาพได้มาพบปะอุจากับญาติโยมศรัทธาสาธุชนในเวลา8โมงถึง10โมงเนอะญาติโยมเนอะเป็นประจำ8โมงถึง10โมงทุกเสาร์อาทิตย์หาได้มาปะกันนอกเหนือเสียจากนั้นว่าจะมีกิจนิมนต์หรือว่าจะมีภารกิจศาสนกิจหรือทางสถานีติดกิจกรรมอย่างต่างๆเขาก็ซับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปหรือว่าอาสาเปิงอาศัยเข้าใจเข้าอกเข้าใจกันนั้นแล้วญาติโยมศรัทธาสาธุชนต่างหลายท่านได้ฟังวันเสาร์วันอาทิตย์ญาติโยมก็สามารถไปฟังวันจันทร์กันพุธพฤหัสศุกร์ไปฟังหลายๆวันหลายๆช่องทางได้เอาความสะดวกกับญาติโยมศรัทธาว่าญาติโยมถามว่าวันนี้ปกิณกธรรมที่ตุเจ้าสองตุนป่าสังหลับปูนเอามามานำเสนอมาเผยแพร่ให้กับญาติโยมศรัทธาได้จันลงใจได้ยินได้ฟังติดปิ้นติดละเมาเอาใจกันจะเอาอย่างมากก็โปรดติดตามตอนต่อไปส่วนญาติโยมศรัทธาที่จะตักตายจะโทรมาถวายกำลังใจปันกำลังใจแล้วก็มาจากันหน้าใหม่เนอะพอมาหน้าใหม่ในช่วงท้ายรายการเวลา9 โมงครึ่งเวลา9 โมงครึ่งก็จะเปิดสายหน้าใหม่เบอร์โทรศัพท์เป็นประจำที่ญาติโยมโทรมาเป็นประจำอยู่แล้วก็เบอร์นี้เนอะ0826112245 จดเอาจดเอาเนอะญาติโยมศรัทธาเนอะวันนี้เรามีอย่างจะมามาถวายกำลังใจมาปรึกษาหรือจะมาตักตายสภาพอากาศฝนฟ้าปิ้นจะได้ประเดี๋ยวนี้ตั้งป่าสร้างละปนแดดแล้วบ่มีฝนหายซับไป 3-4 วันละญาติโยมเนอะแต่จังใหม่ตั้งเวงปรับเป่าโดยสะเก็ดกาตังไหนครับฝนยังอ่อยยังมีอยู่แต่ว่ามันเตือนนี่ฝนอ่อยมาน้อยถึง
นับเม็ดได้อยู่ธโมสังโฆอีกก็ตกเนาะมันปิวไปตั้งใดหัวประเดี๋ยวนี้แดดตกแห้มมีฝนญาติโยมศรัทธาทั้งหลายนั้นแล้ววันนี้ปกิณณกธรรมตีจะนำเสนอให้กับโยมปอโยมแม่ศรัทธาเฮาสาธุชนทุกคนทุกท่านเฮาฟังได้ชมนี่มีมากมายหลายประการญาติโยมก็ติดตามตอนต่อไปแล้วก็พี่น้องศรัทธาจะไปฟังมาได้กดไลค์กดแชร์กันโดยตลอดจนถึงเปิดดังเปิดดังเพิ่มยังฮือกับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาญาติพี่น้องเจ้าหมูเจ้าจุ่มเพราะฟังด้วยกันมันเป็นตีหล่ะเมาเอาใจมันโมนนะญาติโยมนะคือทำมาปินตานี่โมนได้บุญได้กุศลเนอะเฮาก็ได้เปิ้นก็ได้โดยนะกดแชร์ไปส่งในไลน์ส่งในเฟซแล้วก็หน้าเฟซอย่างต่างๆก็กดไปญาติโยมศรัทธาทั้งหลายอันนี้ปกิณณกธรรมก็จะเอามานำเสนอหลากหลายมากมายประการโดยกันโดยเฉพาะในช่วงของการใช้ชีวิตประจำวันของญาติโยมศรัทธาสาธุชนเนี่ยในช่วงการในหลักทำการใช้ชีวิตประคองจิตประคองใจแล้วก็เขาจะอยู่จะได้ถึงมีความสุขเขาก็ตุเจ้ามาไปเลยอยู่จะได้ถึงมีความสุขก็ยิ้มวันคำหันล่อว่าบ่พิษบ่เทงพายว่าก็ถูกเก่าแต่ว่ามันมีลักมันมีระเบียบปฏิบัติของมันอยู่จู่ๆเขาจะมาเตียวยิ้มวันคำมันก็พิมพ์ไปไม่ได้เพราะว่าอีตัวนี้เป็นพิบาอะไรญาติโยมเนอะขนาดแล้วลักแล้วก็วิธีการปฏิบัติโต๊ะเก่าปรับความคิดปรับ mindset เนี่ยที่เป็นห้องปรับความเกิดความอ่านความหันปรับทุกอนูขุมขนในร่างกายของเฮาคือมันเป็นคุณธรรมคือมันอยู่ในหลักศีลหลักธรรมเฮาจะเย็นจะได้แล้วก็เฮาจะหือใจเฮายิ้มสบายเนี่ยเฮาจะยิงแต่บ่เดินเน้อบ่ฮ้อนจิตบ่ฮ้อนใจวันนี้ก็จะเอาปากันประคับประคองเอามามาเผยแพร่กับโยมปอโยมแมนเป็นตีหักทุกคนทุกท่านได้ยินและก็ได้ฟังกันนะหลังจากที่ผ่านช่วงปีใหม่เทศกาลสงกรานต์การนั่นมามันพิจารณามันมนนะมันเงยมันเงาว่าไปวัดไปว่าไปตานตรงตานขันเข่าตานกบเข่าตานสังฆทานไปทดน้ำทรงน้ำพระเจ้าตุเจ้าพระเนนตานเจดีย์ทรายตานตุงจิเตนศิษย์จตาปุญญาลดเคราะห์อย่างต่างๆไปทำพิธีศิษย์จตาอย่างต่างๆก็เป็นที่ละเมาเอาใจต่อตากตายกันมาได้ญาติโยมเนอะตากตายกันมาได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนแต่จะเข้าปกิณณกธรรมอัตมภาพขอประกาศอนุโมทนาในกุศลจิตของโยมพ่อโยมแม่ศรัทธาสาธุชนจึงคุณเฒ่าคุณแก่คุณหนุ่มหลังจากตีชงก่อนปีใหม่และชงปีใหม่ตมาภาพได้ประชาสัมพันธ์เจิญพี่น้องศรัทธามาทำพิธีศีลจตาติวัตรในชงปีใหม่เนาะแล้วก็เปิดโอกาสให้ญาติโยมปอโยมแม่ศรัทธาปุญญาสตงลดเคราะห์ก็มีญาติโยมศรัทธาสาธุชนมากมายหลายท่านได้ติดต่อประสานทางเฟซทางไลน์แล้วก็ทางเบอร์ติดต่อมาหลายท่านหลายคนนะครับหลายท่านหลายคนยอดสตวงยอดพี่น้องศรัทธาถึงหมดก็397ท่าน397ท่านก็ถึงในบ้านถึงวิทยุทางวิทยุทางเฟซทางไลน์นี่ก็มีหลายท่านพอสมควรเหมือนกันนะครับหลายท่านพอสมควรบางคนก็ไปหือลูกเต่าเหล่าล้าน3 อัน10 อันมากที่สุดที่ผ่านทางวิทยุก็33 อันนี่เปิ้นมีหลายขอบโคก็เฮาอนุโมทนาตามนี่ตัวเนาะนั้นสิ่งที่เฮาทำไปแล้วลดเคราะห์ต่ออายุสืบชะตาไปแล้วขอตั้งนี้ต่อไปหือชีวิตญาติโยมศรัทธาเจริญรุ่งเรืองเนอะหือมั่งคั่งตลอดปีโชคดีปิ่นเศรษฐีถูกโหยโรยแชร์ตลอดไปญาติโยมศรัทธาต่อไปนี้เราจะเข้าสู่ในช่วงของปกิณณกธรรมจ๋าภาษากำเมืองกำยองเฮาเนี่ยเอามามาจ๋ามาแลกเปลี่ยนเฮนฮู้มานำเสนอหรือกับศรัทธาญาติโยมได้ยินได้ฟังกันเป็นลำดับต่อไป
10 นิ้ววันตาขอกล่าวไว้สามายังพระเถระพระสังฆาธิการ ครูบาอาจารย์พระเนนเถรน้อยจุรุกจุตนโดยความเคารพยิ่งขอเจริญสุขเจริญธรรมจงมาเกิดมีแด่ตันสาธุชนพุทธบริษัทจุผู้จุคน เจ้าวันนี้ก็เหมือนเก่าเหมือนหลังเนาะสถาญาติโยมได้มาพบมาปะมาเจอมาอู่มาเอ่ยกันแหมนำสิ่งสาระดีๆสิ่งปกิณกะต่างๆมาอู่มาเอ่ยกับสถาญาติโยมกัน เป็นอย่างใดพองหลังจากปีใหม่ที่ผ่านพ้นไปเนาะผ่านพ้นไปแล้วไผดีไปแอวหรือว่าไปอยู่กับบ้านหรือว่าจะไปซักเก่าดำโหกันก็เป็นงานบุญใหญ่เนาะเป็นวันขอบโคที่ว่าจะได้อบอุ่นกันบางทีปีน้องอยู่ตั้งไกลก็มาแอวมาแอวปิกมาแอวบ้านกันโอ้อูโหนโหโมนกันมากินมาเล่งกันก่อนตอนนี้ก็ต่างคนต่างก็ขยับขยายหรือว่าต่างคนต่างก็ปิกไปเพื่อเสาะวาหากินกันต่อก็ผ่านพ้นไปควันหลงก็ยังมีเนอะสาธาญาติโยมตอนนี้ไผที่ว่ายังไม่ได้ซักเก่าดำโหกันก็ยังตันอยู่นะสาธาญาติโยมทั้งหลายยังตันอยู่เฮาวางเฮาก็ค่อยๆไปทยอยกันไปซักเก่าดำโหคนที่เฮาเคารพนับถือคนที่เฮาหักหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ในช่วงเทศกาลโกคนนักเฮาก็ไปช่วงหลังนี่ก็ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะสาธาญาติโยมช่วงนี้ก็ยังซักเก่าดำโหกันอยู่ได้อย่างวันพุธอย่างตีตุปีเคเพิ่นได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้วว่าวันพุธนี้ก็ทางตานี้ของเฮาจะได้ถ่ายทอดสดเพิ่นมีพิธีซักเก่าดำโหกันก็ไปอยู่ใกล้อยู่หิมหรือได้ยินแล้วก็ประชาสัมพันธ์กันต่อแล้วก็บอกกันต่อๆกันไปเนอะหรือไปอยู่ใกล้อยู่หิมใครไปโลมก็ขอน้อมเชิญเจริญพรกันได้ตีวัดมอนสีสองเมืองนะอยู่ระหว่างเชียงใหม่เชียงไฮ้นะอยู่แถวนั้นแหละก็สอบถามรายละเอียดกันแห่งกำหนึ่งสาธาญาติโยมทั้งหลายวันพุธถ้าไปก็จะปะทุกปีถึง2 รูป 2 ตนเหมือนกันนะก็จะได้ไปซักเก่าดำโหพระผู้ใหญ่ในต่างฐานนี้กันก็ขอน้อมเชิญเจริญพรไปโลมกันเนอะไปเป็นบุญใหญ่บุญหลงแห่งบุญหนึ่งที่เฮาบัดนี้ลืมกันในช่วงท้ายรายการนี่เมื่อวันเสาร์ก่อนนะมีอีแม่เพิ่นบอกว่าเพิ่นไข่จ้อยไข่ซอก็เกมเอาไว้เนอะช่วงท้ายรายการก็มาจ้อยมาซอเหือนลูกหลานรุ่นหลังเนี่ยเพิ่นได้ฮู้ได้หันกันโอ้ยวันนั้นเพิ่นจ้อยเพิ่นซอเป็นดีโมนดีงันเฮก็อนุรักษ์เอาไว้สาธาญาติโยมทั้งหลายอนุรักษ์กันเอาไว้เดี๋ยวในช่วงท้ายรายการอีแม่ถ้าจะฟังอยู่เนาะก่อนฟังอยู่ก็เกมเอาไว้เนอะเดี๋ยวช่วงท้ายรายการเราจะเปิดสายหน้าไมค์เหือนอีแม่เพิ่นได้มาจ้อยมาซอเพิ่นว่าใครจ้อยใครซอวะเพิ่นอ่านมาเมินนะก็ดีเหมือนกันก็จะได้เอามาเผยแผ่เอามาหือหมู่ลูกหมู่หลานรุ่นหลังได้ฟังกันแล้ววันนี้เราจะเอาปกิณกะเริงไอหยังก็จะมาอู่มาเอ่ยจะมาเป็นกูท่องกันขอสาธาญาติโยมเนี่ยต่างอกต่างใจฟังไปจะไปเขตเนอะจะไปเขตจะไปซีเลตกันเนอะสาธาญาติโยมทั้งหลายฟังแบบสบายแบบกันเองเนาะฟังไปคืดไปแล้วก็เอาไปพิจารณาแล้วก็นำไปปรับใจว่าอันนี้ดีเนาะอันนี้บ่ดีเนาะก็เอามาปรับใจกับชีวิตในการใช้ชีวิตของเฮาในตึงวันนี้เฮาใช้ชีวิตอย่างประมาทเนอะสาธาญาติโยมก่อนเฮาใช้ชีวิตอย่างประมาทนี่เฮาก็จะล้มเหลวในชีวิตบ่ประสบความสำเร็จจะล้มเหลวอย่างใดก็อยู่อย่างบ่มีความสุขอยู่อย่างเป็นตุกถึงจะมีเงินมีทองแต่ก่อนมันตุกอกตุกใจมันก็อยู่อย่างใดมันก็อยู่บ่โมนบ่งั้นสาธาญาติโยมเพราะฉะนั้นแล้วเฮาอยู่ในบรรปลายชีวิตของเฮาเนี่ยอยู่แบบสบายอยู่แบบปล่อยวางบ่ต้องไปคิดบ่ต้องไปซีเรียสไปเครียดอะไรอย่างอยู่อย่างมีความสุขมีกินมีตาลมีใจพอละอย่างมีความสุขบ่ต้องไปเดือดร้อนอะไรอย่างกระไผนี่แหละการใช้ชีวิตอย่างถูกต้องบ่ประมาทในการใช้ชีวิตและเฮาก็ต้องปรับ
ปรับชีวิตของเฮาเนี่ยคือเข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปถึงวันเนี่ยอย่างถึงวันเนี่ยเดี๋ยวบึดอันหนึ่งบึดอันหนึ่งบึดอันนั้นบึดอันนี้โอ้จิปาทะหลายอันหลายอย่างแต่สุดท้ายมาก่อนเฮาไปอมตุกว่าเอ้ยอย่างอันอย่างอีกมันก็เป็นตุกก่อนเฮาปล่อยว่างไงว่าเฮาปรับตัวเขาก็สถานการณ์ปัจจุบันของเฮาก็อยู่อย่างมีความสุขเฮาต้องปรับตัวเขากับมันใดๆบ่ว่าอย่างจะเกิดขึ้นก็ตามปัญหามาเฮาก็แก้ค่อยๆแก้ใจสติในการแก้ปัญหาโรคภัยไข้เจ็บเป็นอย่างมาเฮาบ่ต้องไปกังวลบ่ต้องไปอย่างเพราะว่ามันเป็นกันโทหมดแต่เฮาต้องระมัดระวังแล้วก็เฮาต้องปรับทัศนคติปรับจิตปรับใจของเฮาอยู่กับมันคือใดในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ต้องสักวันมันก็ต้องหายไปมันก็กลายเป็นเรื่องธรรมดาไปเองก็ขอฝากศรัทธาญาติโยมกันเอาไว้ว่าจะไปเขตจะไปซีเลจะไปว่าโอ้สมัยแต่ก่อนนี้ตู้เจ้าเพิ่นอยู่กำบ่เดียวนี้เจ้าบ้านมาอยู่กำกัน กักโตนั่นแหละศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องมารู้ตู้เจ้าอยู่กำเนอะระวังเนอะระวังโตกันเก็บเนอะเก็บโตกันไปไหนมาไหนก็ตามที่เฮาเคยทำได้นี่แหละแต่ก่อนเฮาระวังเฮามีความระวังว่าเจอระแวงนะศรัทธาญาติโยมระวังนี่คือเฮามีความหู้โตอยู่เสมอว่าเฮาต้องป้องกันโตเฮาระแวดระวังเอาไว้แต่จะไประแวงก็ระแวงมันตื่นไปหมดก็ระแวงเดี๋ยวอันนั้นก็กลัวอันนี้ก็กลัวมันก็เลยกลายเป็นบ้าไปเพราะฉะนั้นแล้วระวังเนื้อระวังโตคือรักษาเนื้อรักษาโตของเฮาไว้คือดีอันไหนบ่จำเป็นไปไหนมาไหนเฮาบ่จำเป็นก็บ่ต้องออกไปก่อนเฮาไปเฮาก็ต้องป้องกันเอาไว้เอาล่ะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตอนนี้เฮาจะมาเข้าเรื่องของปกิณกะวณีตุปีเกเพิ่นเกินว่าเฮาจะอยู่อย่างได้มีความสุขในชีวิตประจำวันของเฮาแล้ววันนี้เฮาก็จะได้เอามามาเป็นกูท่องกันต่อไปพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเมธีวชิโรดมท่านเจ้าคุณววชิระเมธีไร่เชิญตะวันจังหวัดเจียงไฮ้ท่านได้กล่าวในเพจเพิ่นบอกว่าเพื่อความสวัสดีแห่งชีวิตมนุษย์คนเฮาจะต้องจะต้องทำในหลายสิ่งหลายประการดังต่อไปนี้ญาติโยมจดจำแล้วก็ฟังให้ดีนะเพิ่นบอกว่าสิ่งที่เราควรมีก็คือสติปัญญาสิ่งที่เฮาควรแสวงหาคือกัลยาณมิตรสิ่งที่เฮาควรคิดคือความดีงามสิ่งที่เฮาควรพยายามคือการศึกษาสิ่งที่เฮาควรเข้าไปหาคือนักปราชญ์สิ่งที่เฮาควรจะฉลาดคือการเข้าสังคมสิ่งที่เฮาควรนิยมคือความซื่อสัตย์สิ่งที่เฮาควรตัดคืออกุศลมูลสิ่งที่เฮาควรเพิ่มพูนคือบุญกุศลสิ่งที่เฮาควรอดทนคือการดูถูกการดูหมิ่นสิ่งที่เฮาควรยินคือพุทธธรรมสิ่งที่เฮาควรจดจำคือผู้มีพระคุณสิ่งที่เฮาควรการุณชีวิตสรรพสัตว์สิ่งที่เฮาควรขจัดหรือว่ากำจัดออกไปคือความเห็นแก่โตสิ่งที่เฮาควรเลิกเมามัวคือการพนันสิ่งที่เฮาควรจะสร้างสรรค์คือสัมมาชีพคือการประกอบอาชีพที่สุจริตสิ่งที่เฮาควรเร่งรีบคือการตอบแทนบุพการีสิ่งที่เฮาควรปฏิบัติทำทันทีทอคือทำวันนี้ให้ดีที่สุดมากมายหลายประการที่ได้กล่าวไปญาติโยมศรัทธาทั้งหลายทั้งสิ่งที่เฮาควรศึกษาสิ่งที่เฮามนุษย์เนี่ยคนจะมีสิ่งที่เฮาควรยึดถือเอาปฏิบัติดังที่กล่าวไปหรืออาจจะมีมากอาจจะมีหลายประการกว่านี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อเอามาเตือนสติว่าความสวัสดี
หรือว่าความสวัสดีมีชัยเนี่ยแปลว่าอย่างแปลว่าการดำเนินชีวิตของเฮาหือมันราบรื่นการดำเนินชีวิตของเฮาหือมันเป็นไปตามทำนองของธรรมการดำเนินชีวิตของเฮาหือมันถูกต้องตามศีลธรรมบ่ไปผิดศีลผิดธรรมบ่ไปอู่ปดอู่เท็จบ่ไปขี่ลักขี่จกบ่ไปจุหลอกบ่ไปลงบ่ไปคบค้ากาเมโพเมคนอื่นแล้วก็ใต้ที่สุดในศีลห้าบ่ไปกินเหล้าเมายาหรือว่าสุราเมรัยเพราะนั้นแล้วญาติโยมศรัทธาทั้งหลายลักธรรมถ้าศีลธรรม5ข้อ5ประการเนี่ยถ้าเฮาสามารถทำได้ดังนั้นญาติโยมอุ่นใจสบายใจได้เลยว่าชีวิตของเฮาก็จะอยู่ห่มเย็นเป็นสุขแต่ว่าบ่ใจว่าจะบังคับว่าคุณจะต้องทำถึง5ข้อถึงมัดทำเดี๋ยวนี้มั่นใจวันไหนเขาทำข้อไหนได้หรือ2ข้อ3ข้อได้ก็จะดีอย่างเช่นวันเนี้ยเฮาไปจุหลอกบ่ไปโกหกไผเฮาอู่แต่ความสัตย์จริงอู่แต่ความจริงกรรมมีกรรมบ่มีเฮาแปลงใส่กรรมใหญ่เฮาแปลงเอาไปจี้โตดโขดไผญาติโยมศรัทธาทั้งหลายถ้าทำได้ดีต่อไปถ้าสมมติว่าเฮาไปกินเหล้าเมายาเนี่ยมันก็จะดีตึงสุขภาพของเฮาแล้วก็ดีตึงคนอื่นโดยเนาะตูแดงคนเฮาเวลามันกินเหล้ามาเนี่ยเวลาน้ำเมาเนี่ยหรือว่าเหล้าเข้าปากทันทีเนี่ยมันตึงมีหันอย่างไผจะห้ามมันถึงได้มันถึงฟังมันเสียมันได้ปากเนี่ยมันถึงปูดทกกระตูเจ้ามันไปปากตุ๊มันถึงด่าพระตูเจ้าคนน่ะสะเทือนทั้งวงการนี่จะไปปากมันด่าพระตูเจ้านะญาติโยมนะปอเมมาเกิดด่าดังนั้นแล้ววิเคราะห์เอาพินิจพิจารณาคำนวณเอาว่าวันนี้เราจะตั้งสัจจะอธิษฐานเนี่ยตั้งจิตตั้งใจเนี่ยปณิธานต่อตัวเองเนี่ยวันนี้ฉันจะทำศีลข้อไหนถึงมันได้สมมติว่าวันนี้เราจะทำศีลข้อปานาบขาสัตตัดชีวิตบอกไปเตะมาด่าแมวบอกไปยำหั่นยำมดยำหนูอย่างต่างๆบอกไปฆ่าหนูอย่างต่างๆก็ว่าไปอันที่มันเป็นสัตว์หรือสิ่งที่มีชีวิตตั้งสัจจะปณิธานต่อตัวเก่านี่เป็นประกันชีวิตทำให้สุขภาพร่างกายจิตใจของเฮามันก็สมบูรณ์แข็งแรงไปโดยนี่อันนี้คือหลักที่เฮาสามารถที่จะทำได้หรือญาติโยมพอออกไม่ออกศรัทธาจะทำข้อไหนก่อนก็ได้บ่จำกัดเลยอันนี้ก็คือเบื้องต้นตียื่นข้อเสนอหรือว่านำเสนอให้ยอมปอยอมแมนเป็นตีหักศรัทธาท่านผู้ฟังได้ทราบได้ฟังกันเพื่อมาเตือนแล้วก็มาย้ำสติตัวแดงในศีลข้อที่ข้อที่4มุสามันบัจจัยรวมถึงข้อเฉพาะไปดูถูกดูแคลนเราขวัญประชดประจำเป็นบดายแต่มันรวมไปถึงว่าการไปบูลลี่คนอื่นตัวเนาะมันรวมไปถึงว่าไปดูแคลนไปว่าหือเปิ้นทำหือเปิ้นเสียหายหรือว่ามีความคิดตีทางลบอกุศลเช่นคนนี้มีเหตุการณ์จำลองเช่นคนนี้ไม่นับถือสิ่งนี้แต่ห้ามไม่ให้คนนี้ไปนับถือสิ่งที่โต๊ะเก่าบ้าชอบเอาโต๊ะเก่าเป็นบรรทัดฐานอันนี้ความคิดต่อไปต่างหน้าตุเดงหันว่าจะได้เราจะแนะนำคนว่านี้จะได้ความคิดอคติคือมันมีอคติอยู่ในสมองอ่ะคือเรื่องของเรื่องคือว่าอย่างก็ตามนะมันเรามีอคติกับคนนี้แล้วเราจะต้องว่า
ถ้าเปินฝูงเฮาหรือว่าคนที่ไก่ชิดเฮาเนี่ยจะต้องอคติโตยโดยที่ว่าโต๊ะเก่าอคติเปิ้นโดยบ่มีเหตุผลเหมือนกันหมายความว่าฉันบ่ชอบสู้เขาก็ต้องบ่ชอบตัวอย่างทั้งที่ว่าแบบฮู้จักบ่ฮู้จักบ่ฮู้แหละเปิ้นกินจะได้บ่ฮู้บ่ฮู้แหละฮู้ได้เปิ้นเรามาปุ๊บพอเปิ้นเรามาปุ๊บมาเข้าหูเขาว่าเนาะเขาว่านะไอ้ประเภทเขาว่านี่นะมันจึงมีไอ้พอเขาว่ามาว่าคนนี้เป็นคนอย่างอันอย่างนั้นบัดนี้อย่างอันอย่างอี้แต่โตเก่าบ่เคยหันหน้าบ่เคยไปหันหน้าบ่เคยคุกคีบ่เคยได้อู่ได้จ๋าบ่เคยอย่างเลยสักอย่างบ่เคยสัมผัสบ่เคยสัมผัสบ่เคยได้ไปคุกคีอยู่ว่าเปิ้นนิสัยใจคอเป็นอย่างใดแล้วก็มาตัดสินว่าเขาว่ามาว่านี่บัดนี้มันตึงบัดนี้บัดนี้มาปุ๊บทีนี้ก็ไปบอกคนนั้นคนนี้เขาคือมันได้ดังใจโตเก่าบอกคนนั้นคนนี้ห้ามเนอะมันต้องไปยุ่งเนอะมันต้องไปยุ่งเกี่ยวกันมันบัดนี้นะคนนี้นะต้องไปไหวมันเนอะมันอย่างอ่านอย่างอีต่างๆนะครับเป็นห้องโมลี่ก็คือว่าชอบไปใส่ไล่ปลายสีล่างๆดีว่าโตเก่าก็บ่ฮู้บานบ่มีเหตุเป็นคนบ่มีเหตุผลนะเพราะฉะนั้นแล้วในการไปมูลี่คนเนี่ยสถานญาติโยมเพื่อเฮาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคนหนึ่งบอกว่ารักธรรมเนี่ยในการที่ว่าธรรมชาติมันสร้างขึ้นมามี2 หู 2 ตา 2 ปากโอ้มา2 ปากปากเดียว2 ปากผีบ่ากันดูแลสับปะหลาด2 หู 2 ตาแบ่ง4 ตา2 หู 2 ปาก2 หู 2 ตาแล้วก็ปากเดียวเพราะฉะนั้นแล้วเปิ้นบอกเฮาเนี่ยพอหือนักพอหือเต็มตาฟังหือถึง2 หูนี่แหละฟังหือเข้าตีหือเข้าใจเขานี่แล้วก็เอากลับเอาไปพิจารณาและค่อยอู่ออกมาค่อยวาออกมาอู่มันน้อยๆแต่พอหนักๆฟังหือมันหนักๆแล้วมาพิจารณาบ่เจอไปเหมาลมเปิ้นอู่อย่างมากก็เก็บใส่โหทั้งๆดีว่าตัวเก่าก็บ่เคยฮู้บ่เคยหันบ่เคยสัมผัสมาแล้วสุดท้ายมันตัดสินใจเองตัดสินใจปุ๊บทีนี้ก็แอนตี้เปิ้นละอคติเปิ้นละว่าคนนี้มันตึงบ่ดีคนนี้มันตึงบ่ดีก็ถามว่าตัวเก่าดีปอก่อตัวเก่ามีเหตุผลก่อก็ตัวเก่าเกิดว่าตัวเก่าดีปอแล้วไปแอวตีตายไปแอวมูลี่เปิ้นเยอะไปว่าเปิ้นเยอะตัวเก่าไผจังก็จังไว้ในใจกันเก็บไว้ในใจบ่ต้องไปโจรคนนั้นคนนี้เหมือนการไปยุไปแยงหรือเปิ้นเนี่ยจังว่าฉันจังคนนี้เธอต้องจังคนนั้นตัวต้องจังคนนี้ตัวมันจะต้องเปิ้นเอาตัวเก่ามาเป็นบรรทัดฐานเพราะฉะนั้นแล้วเปิ้นเป็นคนบ่มีเหตุผลครับบ่มีเหตุผลเอาเสียเลยว่าเฮามาย้อนพอโตเฮากันก็ลองเฮาคนอื่นเนี่ยเปิ้นมาพอเฮาอย่างอั้นเฮาจะเกิดอย่างไรเพราะฉะนั้นเฮาเนี่ยสมเหตุสมผลโดยเหตุโดยผลมีอย่างพิจารณาก่อนคนเฮากูคนน่ะบ่ว่าไผสักคนมันมีดีมีโชอยู่ในโตครับมันจะมีได้ดีนักดีหน่อยอย่างได้มันก็อยู่ที่โตคนปฏิบัติเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องไปมองในแง่บัดดีของเป็นกูอย่างเลยโตเก่าดีหมดคนอื่นบัดดีมันเป็นไปบ่ได้ทุกคนมันมีอู่เสือสันหลังว่ากันมาหมดนั่นแหละมันมีแผลถึงโมนนั่นแหละแต่ว่าแผลนั้นแผลหนักแผลใหญ่แผลน้อยมันอยู่ที่การกระทำของเฮาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเฮาต้องมาปกปิดโตเก่าโดยที่ว่าเอาคนอื่นเป็นคนบดีแล้วเอาตัวเก่าเป็นคนดีเป็นคนดีประเสริฐสีมันเป็นไปบ่ได้มันเก่าก็ประจานตัวเก่าไปบ่ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือมีเหตุมีผลมันพิจารณาเปิ้นบดีก็ส่วนของเปิ้นเฮาบ่ต้องไปยุไปโจรคนนั้นคนนี้ไปจังเป็นตัวมันบดีมันจะเป็นบาปเป็นกรรมเข้าตัวเก่าแล้วชีวิตเฮาก็มีความสุขล่ะเพราะว่าเฮากังวลอยู่ตลอดเวลาอู้มันจะต้องไปอู่กันนั่นนะคนนี้มันจะกังวลเนี่ยจิตใจมันว่าวุ่นมันก็มีความสุขแหละสุดท้ายก็จะเป็นโรคจิตเป็นโรคจิตวิบากกลายเป็นคนแบบไอ้จิตอ่อนๆแล้วก็ทีนี้กลายเป็นวิบากไปเลยอันนี้เป็นอาการของการเป็นเพราะว่าเป็นจิตอ่อนๆที่กำลังเริ่มคือจิตใจฟุ้งมาอยู่ก็ตีก็ตั้งวิปริตเนาะวิปริตคอยไปสอดส่องดูแลคอยไปว่าคนนั้นคนนี้คอยไปสอดส่องว่าอุ้ยคนนี้เปินฉันเนี่ยจะต้องไปหาคนนั้นแน่คนหาสอดส่องก็ไปถามข่าวอยู่เลยกลายเป็นนักข่าวไปตัวเพราะฉะนั้นแล้วสถานญาติโยมทั้งหลายภัยที่ทำอยู่ก็เลิกละเห็นเนอะ
มันบดีเพราะว่าเฮาแก่โตขึ้นตึงวันเนี่ย คือเฮาแก่โตมาเฮาเอาสิ่งดีๆเข้าโตดีกว่าเฮาปล่อยว่างไปไผจะดีบ่ดีไผจะไปคบไผอะไรอย่างได้เฮาก็ปล่อยไปอันนั้นมันเป็นโซนของเปิ้นแล้ว คือเฮาก็ต้องการเป็นส่วนโตของเฮาเปิ้นก็ต้องการเป็นส่วนโตของเปิ้นเพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องไปก้าวไก่ในชีวิตส่วนโตคนอื่นเปิ้นหนักล่ำเฮาต้องไปฮู้ดีหรือเจ้าโตเปิ้นเจ้าโตเปิ้นตัดสินใจเองเจ้าโตเปิ้นตัดสินใจเองเฮาก็ต้องไปตัดสินใจแทนเฮาก็ต้องไปแนะนำว่าจะเป็นผู้จัดการส่วนโตเปิ้นเพราะฉะนั้นแล้วฝากกันเอาไว้เนอะสถาญาติโยมทั้งหลายการที่ไปมูลี่การที่ไปยุแยงแต่แทงโลไปนี่เปิ้นเนี่ยมันพิษศีลโดยและมันทำมือเฮาบ่มีความสุขในชีวิตโดยอย่างอย่างตีว่าในตีจะหือสถาญาติโยมในฟังเปิ้นว่าอย่ารวมวงกับคนชอบจับผิดอย่าไก่ชิดกับคนที่อู่บดีอย่าคุกคีกับคนที่ชอบนินทาอย่าคบหากับคนที่แรงน้ำใจอย่าเข้าใกล้กับคนที่หันแก่โตเนี่ยทองเอาไว้เถอะตึงอย่างนี่สถาญาติโยมทั้งหลายก่อนบุคคลอย่างนี้อยู่ในโตคนนี้นะเฮาเลิกคบแล้วมันต้องไปมันต้องไปคบแล้วมันต้องไปเข้าใกล้มันเฮาใจโตของเฮาดีกว่าเฮาใจชีวิตของเฮาดีกว่าบ่มีไผมาตัดสินใจชีวิตของเฮาได้หรอกเฮาต้องตัดสินใจโตของเฮาเองชีวิตของเฮาเนาะชีวิตของเฮาก็ต้องตัดสินใจเอาเองเฮาเลิกทางเดินของเฮาเองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ฝากสถาญาติโยมไผที่ทำอยู่ประพฤติอยู่คือเลิกคือละเห็นเนอะมันจะชีวิตก็จะมีความสุขดังกำครูบาอาจารย์ท่านบอกว่ารู้หน้าที่ทำตามหน้าที่และไม่ก้าวไก่หน้าที่ก็หมายความว่าเฮาฮู้หน้าที่ของโต๊ะเก่าว่าคณะเนี่ยฉันทำอะไรอย่างอยู่ฉันมีสติฮู้อยู่ต้องมีฮู้ตรงอยู่เสมอแล้วก็เฮาไปยุ่งบ่ไปก้าวไก่หน้าที่เปิ้นทำเปิ้นไปเปิ้นก็ฮู้ดีคนอื่นเปิ้นก็ฮู้ดีว่าเขาทำอะไรอย่างอยู่ในสิ่งที่มันถูกต้องเพราะในการที่เขาไปหรือในการที่เขาทำเนี่ยมันไม่สร้างความเสียหายคือกับโตเปิ้นกับคนอื่นมันเป็นการดีด้วยซ้ำมันเป็นการดีมากๆเลยเพราะอย่างแรกก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์เป็นการแลกเปลี่ยนเห็นหู้แล้วก็ไปดูศึกษาดูว่าวัดปฏิบัติหรือวิถีของเปิ้นเนี่ยเปิ้นปูมาอย่างไรหรือว่าเปิ้นปิ้นหรือว่าเปิ้นทำมาจากใดดังนั้นแล้วบางคนที่ทำแบบนี้อยู่ขอเมตตาเนอะขอบิณฑบาตอย่าได้มีกิริยาเป็นแบบนี้ยิ่งบางคนเป็นราชการน่ะตัวแดงบางคนเป็นราชการบางคนเป็นปอบานแม่บ้านบางคนก็เป็นพระเป็นเนนบางคนก็เป็นผู้รักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านในสังคมอะไรอย่างต่างๆที่เป็นหือเกียรติให้เคารพถึงความสำคัญแต่ครับมีความคิดมีความเห็นความอ่านตีมันบ้านหนาที่จะขออนุญาตใจคำว่าบ้านหนาจะไหวบ้านหนาจะเคารพดังนั้นแล้วท่านที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อันนี้ขอฝากไว้ถามว่าทำไมถึงยกประเด็นนี้มาพูดเพราะเห็นในสื่อโซเชียลเนาะตูแดงเห็นที่เป็นโพสต์เป็นลงกันทุกวี่ทุกวันเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเป็นลงเป็นอู่กันขนาดในไลน์ในเฟซว่าโอ้ทำไมจะต้องจะเรื่องการไปกราบไปไหวเรื่องการไปเคารพเรื่องการไปสักการะของกลุ่มหนึ่งหรือของสิ่งหนึ่งแต่มีคนประเภทหนึ่งไม่ศรัทธาแต่พยายามห้ามและก็บีบบังคับคนอื่นบ้าหือไปศรัทธาบ้าหือไปไหวเหมือนโต๊ะเก่าคนต้องสร้างบาปให้ตัวเองก็พอไม่ต้องพยายามเอาบาปที่คุณสั่งไปทำกับคนอื่นอันนี้เขาฝากว่าเขาหลบนับถือก่อนเขาว่าหักบาเขาหลบเปิ้นเขาก็เฉยเขาก็ต้องไปยุ่งต้องไปอะไรอย่างเปิ้นไผไข่เขาลบไข่ไหวไข่ยังก็เลยก็เปิ้นอันนี้คือมันโซนโตไผโตมันคือมันชีวิตไผชีวิตมันในสถาญาติโยมทั้งหลายเขาก็ต้องไปบังคับว่าคนนั้นจะต้องว่า
ฉันบ่ไหวฉันบ่นับถือ เธอก็ต้องบ่ไหวบ่นับถือ อืม คือมันเป็นการหันแก่โตเกินไป แล้วก็คือเฮาต้องมาคืนว่าคนแต่ละคนมันคนต่างคนต่างจิตต่างใจกันจะเปิ้นมานิสัยใจคอเหมือนโตเก่าใดอย่าได้เอาโตเก่ามาเป็นตีตั้งอ่ะเป็นตีตั้งแล้วก็คนอื่นจะต้องมาอย่างอันอย่างอีเหมือนชั้นมดคือมันไม่ใจอ่ะเฮาอยู่ในสังคมในส่วนรวมเฮาต้องปรับทัศนคติเฮาต้องปรับโตของเฮาว่าเฮาแยกแยะของเฮาแล้วอันนี้ดีอันนี้โชว์อันนี้บ่ดีเฮาก็บ่ต้องไปยุ่งเปิ้นจะยุ่งกระเลิงของเปิ้นเฮาต้องไปติดไปตาไปว่าเปิ้นมันสิทธิ์ของเปิ้นน่ะมันสิทธิ์ของเปิ้นมันเป็นการก้าวไกลในชีวิตของเปิ้นเกินไปหรือภาษาวัยรุ่นเปิ้นห้องว่าสูบกินเพิกนั่นแหละอันนี้ก็อู้จ๋ากับญาติโยมศรัทธาได้ฟังจะมาเรามาด่านะอันนี้มาสะท้อนหรือฟังว่าไปเจอบุคคลประเภทหนึ่งใน Facebook แล้วก็เป็นอู่จ๋ากันในเรื่องนี้เขาก็อยากจะทำความเข้าใจเขาจะฮึบเพิ่นเข้าใจนั่นนี่เป็นต้นเนาะอันนี้ก็คือจะไปเอาโต๊ะเก่าไปตีตั้งเกิดเป็นบรรทัดฐานโลกจะต้องหมุนรอบตัวฉันไม่ได้ใช่คือมันเฮาต้องคือต้องปรับศาสนาคติอ่ะนะความคิด mindset นี่แหละดีที่สุดคือบอกว่าจะเอากำไหนมาครับคือคนเฮาเนี่ยเฮาต้องปล่อยว่างให้พองเตอปล่อยว่างเนี่ยบางอย่างทุกวันนี้ก็มีนะทุกปีเคในกลุ่มแต่เจ้านี่ก็ไปอ่านพอก็ไอ้หยังเนี่ยมันเกิดไอ้หยังขึ้นเนี่ยคือมันปะถูสนาญาติโยมแต่ไรเพราะฉะนั้นแล้วไผที่ทำอยู่ก็คือเลิกให้เถอะคือเขาปล่อยว่างไปคือจะหือคนถึงมดเนี่ยมาเหมือนเฮาเนี่ยเป็ดไม่ได้มันจะเขตเฮ็ดบ่ได้มันจะเขตมันจะทำโต๊ะเก่ามีความมีความสุขแล้วสุดท้ายมาโต๊ะเก่าก็โรคประจำโต๊ะกาหยังกายความดันขึ้นไหมยิ่งสูงวัยมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากเตือนเอาไว้เนื้อสระญาติโยมยิ่งเป็นแบบเดี๋ยวนี้คุณจะแบบจับจองแล้วโอ๊ยเปิ้นจะไปอยู่ก่อนจะไหวอยู่ก่อนเปิ้นจะเอาอันนี้ก่อนจะมาก่อนโรคจิตวิตฐานญาติโยมมันบัดนี้ครับโตเก่าจะไปเหตุเนาะอันนี้เขาบิณฑบาตฝากไว้เนี่ยดังที่กรรมของพระเดชพระคุณพระราชธรรมวาทีวัดประยุรวงศ์จากกรุงเทพท่านบอกในเพจเพิ่นบอกว่าเพราะชีวิตตนเป็นคนมีปัญหาวันจึงเที่ยวติฉินนินทาชาวบ้านเพราะชีวิตตนเป็นคนด้อยวาสนาวันจึงเที่ยวริษยาชาวบ้านเพราะชีวิตตนเป็นคนไม่มีอะไรดีวันจึงเที่ยวเสียดสีชาวบ้านเพราะชีวิตตนเป็นคนมีปมด้อยวันจึงคอยจับผิดชาวบ้านเพราะชีวิตตนเป็นคนไม่มีใครยกย่องวันจึงเที่ยวเรียกร้องแต่ความสนใจจากชาวบ้านเพราะชีวิตตนเป็นคนไร้มันสมองวันจึงคิดและสอดส่องมองหาแต่เรื่องของชาวบ้านเพราะตนเป็นคนมีจิตใจคับแคบจึงกลายเป็นอีแอบที่เห็นแก่ตัวเพราะชีวิตตนเป็นคนไร้เกียรติยศวันจึงสร้างแต่ความอับยศสู่สายตาชาวบ้านเพราะชีวิตตนเป็นคนไม่มีใครให้ความสำคัญวันจึงอัดอั้นหาทางระบายด้วยการผายลมออกทางปากก็คือเราควันละอุไปเลยเพราะชีวิตตนเป็นคนไม่มีอะไรเป็นสาระแก่นสารที่พอจะโชว์ได้จริงๆวันจึงสร้างแต่สรรพสิ่งลวงตาและมายาลวงโลกเพราะชีวิตตนเป็นคนน่ารังเกียจเพราะไม่เคยรู้จักให้เกียรติแต่คนอื่นเพราะชีวิตตนขาดคนเหลียวแลวันจึงเที่ยวแสหาเรื่องคนอื่นเพราะชีวิตตนเป็นคนมีจิตไม่ปกติวันจึงเที่ยวอุตริแต่เรื่องของคนอื่นนิเพศพระเดชพระคุณได้กล่าวไว้เลยยิบยกมาขอความเห็นตัวแดงว่าเป็นอย่างไรครับถูกใจไหมติแน่ๆก็ผู้ซื้อวันนี้ตูพีเคจะใส่อารมณ์อินเนอร์ไม่แล้วมันใจขึ้นนะคือเป็นการปกป้องพระศาสนาอย่างหนึ่งเป็นการปกป้อง
ลูกศิษย์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างหนึ่ง ถึงแม้ว่าคุณไม่ให้ความสำคัญ แต่จงให้เกียรติเขาด้วย จงให้เกียรติเขาด้วยเนาะ คือสรุปแล้วคนเยอะๆคือโดยตรงเลย คือเป็นคนมีปมด้อย ก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่บอกมาจากเนี่ยแม่นหมด คือมันคือเขามีปมด้อยในตัวว่าจะอย่างนี้เขาบอกอาจหู้ได้แต่เขาก็เลยว่าต้องการเรียกร้องความสนใจ หิวแสง เหมือนคนหิวแสงอะเป็นว่านะภาษากำลังฮิตประเดี๋ยวนี้นะหิวแสงเนี่ยคือจะต้องมีบทบาทจะต้องมีโซนโลมโซนนี้ออกความก็อย่างที่บอกสถาญาติโยมทั้งหลาย คือชีวิตไผชีวิตมันเขาไม่ต้องไปกล่าวกายชีวิตคนอื่นเขาไม่ต้องไปหู้ดีไม่ต้องไปจี้ว่าซื่อเลิศในกายของเขาเนี่ยรูเขาเนี่ยเขาเล่งมาได้จนใหญ่จนโตพอใหญ่มาปุ๊บเขาเล่งได้ก็โตแต่จิตใจเขาบอกหู้อ่ะเขาบอกหู้เขากึดอย่าได้เขาอย่าได้ในเมื่อเขาเล่งเขาดีแล้วทีนี้เขาใหญ่มาแล้วเขามีสติสัมปชัญญะแล้วมีสมองมีอย่างเขาเห็นหู้เขาจบเขาใหญ่มาเขาก็ปล่อยเลยเขาทีนี้เขาตัดสินใจตัดสินชีวิตของเขาเองล่ะเขาสามารถเขาบรรลุที่จะบรรลุภาวะนิติภาวะเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาสามารถตัดสินใจเองได้เขาจะไปมีลูกมีเมมีโผหรือเขาจะไปอายังไปดำเนินชีวิตอย่างนั้นก็ปล่อยเขาล่ะเขาเล่งเขาใหญ่มาแล้วในกรณีนี้เหมือนกันสนาญาติโยมทั้งหลายในเมื่อเขาได้หู้จักเพื่อนนี้มาปุ๊บเขาหู้จักแก่ร่างกายแก่เนื้อตัวภายนอกแต่จิตใจเขาบอกว่าเขาเกิดอะไรอย่างกันเขาเกิดอย่างใดและเขาจะไปบงการชีวิตเปิ้นใดอย่าได้ล่ะจะเหตุชีวิตของเปิ้นมาเหมือนของคนอื่นมาเหมือนเฮาใดอย่าได้มันว่าใจอย่างทุกปีถึง2 ลูก 2 ตนเนี่ยคบกันมาเป็น10 ปีขยายคำว่าคบหน่อยคบมาได้ เป็นสหธรรมิกกันมิตรเป็นแบบคนเข้าใจกันง่ายๆคือได้คุกคีกันมานี่สถาญาติโยมทั้งหลายหันไข่โหหันนี่ปุ๊บแต่ว่าจิตใจของแต่ละบุคคลแต่ในส่วนโตของเขาเนี่ยเขาก็บักเก่ากายในส่วนของเขาหลังจากจบรายการปุ๊บเขาจะไปไหนมาไหนเขาจะยังได้ก็อันนั้นก็เป็นซิกของเขาแหละเขาจะไปบงการบ่ได้ว่าบ่ได้เนี่ยจะต้องมาเนี่ยจะต้องยาอันอย่างนี้มันบ่ได้มันชีวิตไผชีวิตมันถึงเขาจะหู้จักเขาจะผูกพันอย่างใดก็เหมือนที่เปรตหือวานั่นแหละว่าอย่างแม่ปอแม่ก็ลูกเนี่ยในมือเขาเล่งเขาใหญ่ขึ้นมาแล้วเขาบอกหู้จิตหู้ใจเขาปล่อยเขาเจอเขาคอยดูแลอยู่ห่างๆเขาจะไปคบไผเขาจะไปอย่างได้ไปทำงานอะไรอย่างปัจจัยว่าโอ้ยเจ้าจะต้องมานี่เนอะจะต้องมาคบเนอะหรือจะต้องมาต่างๆนานาเนี่ยสถาญาติโยมต่างหลายเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือเขาว่าต้องไปยุ่งเรื่องชีวิตในชีวิตของคนอื่นมากเกินไปจะไปวุ่นวายมากเกินไปเขาเอาชีวิตของเขาเอาโตของเขาเนี่ยคือรอดให้ก่อนแล้วก็ไปสอดส่องดูแลชีวิตคนอื่นเปิดหลังจากจบรายการแล้วขออสมมาวัดความดันเขากันเนาะในความดันขึ้นอะไรเลยนะความดันขึ้นครับดู2 ตัวน้ำเด็ดขึ้นปึ๊บตัวแล้วมันใจขึ้นแต่อารมณ์คือมันลงหน่อยเขาหายใจกันเนาะอย่าชมเลยนะต่างหลายเดี๋ยวสดาญาติโยมมันเคตัวเขาก็พยายามญาติโยมเพราะสถานการณ์แบบเดี๋ยวนี้มันปิ้นจะอี้แต้คนเฮามันแปลกบ้าชอบคนนั้นว่าชอบตุนเจ้าว่าชอบคนนี้แต่กลับกลายเป็นว่าไปเชิญชวนไปจักโจรไปเป่าหูว่าสู้จะไปมาชอบตุนเจ้าตัวนี้มันกูเนอะอย่าคืออุตซื่อว่าตุนเจ้าตัวนี้บัดดีเนอะต้องไปคบเนอะต้องไปไหวเนอะมาไหวพระเจ้าเพศเนี่ยมาไหวตุนเจ้าตัวนี้เนอะอย่างคือมันเป็นการแบ่งแยกและไปยุแยงแต่แข่งโลทั้งเดียวว่าตุเจ้านี่เปิ้นมาใหม่เปิ้นบ่ฮู้หยังเอายังบ่ฮู้นิสัยใจคอเปิ้นเอายังบ่ฮู้หยังบ่ได้คุกคีก็เปิ้นแล้วเฮาก็ไปใส่ร้ายไปสีเปิ้นสุดท้ายมาปุ๊บก็ไปยุแยงตัวเก่าจังบ่พอนะบ่ถูกชะตาจังคนนี้เนาะก็ไปยุแยงแต่แข่งตุเจ้านี่ยานยังก็ไปใส่ร้ายไปสีเปิ้นแล้วสุดท้ายมาก็ยุคือเปิ้นแตกแยกกันเนี่ย
ก็สดาญาติโยมฟังแล้วก็เกิดพอแต่ว่ามันดีบ่ดี บางทีก็เอากำมาเขาว่าเปิ้นจะอั้นเขาว่าก็เขาว่าสูก็ไผว่าก็มีกระเขาอย่างนั้นก็เขาก็คนที่มันเขาว่าก็เอาเขามาใส่ถึงเป็นควายเอาในความดังขึ้นเอาเดี๋ยวนี้นะเอาญาติโยมศรัทธาตั้งหลายโอ้ไปโอมานี่ไฟลุกขนาดนี้เลยนะก็ไปเล่นหนังตีบดแตกเลยญาติโยมศรัทธาตั้งหลายตมาภาพจะขอนำเสนอในธรรมะสามัญประจำบ้านตะกี้นี้ญาติโยมได้ฟังว่ากรณีแบบเนี้ยจะไปทำตามแล้วก็อย่าหาทำตอนนี้บอกว่าจะมอบทำสามัญประจำบ้านปกติเฮาได้ยินเฉพาะยาสามัญประจำบ้านแดงเนาะวันนี้ตุเจ้าเอาทำสามัญประจำบ้านหมายความว่าทำทั่วไปเนี่ยสิ่งดีๆทั่วไปงามๆทั่วไปที่จะเอามองหรือญาติโยมไปใจในประจำบ้านประจำวันของญาติโยมมี10ประการพระเดชพระคุณเจ้าคุณพระราชวิสุทธิญาณเจ้าหน้าจังหวัดเชียงใหม่ละพลแมงสอนวัดป่าดาราพิรมเมรินท่านได้ประมวลออกมาในเพจของท่านมี10ประการมันบอกว่าทำใจสู่ความสงบสุขให้เป็นแล้วมาจอยกันพอจบ10ประการนี้9 โมงครึ่งพอดีเฮาก็จะหับสายหน้าใหม่ญาติโยมศรัทธามาฟังเนอะแล้วก็กรุณาเมตตาได้ทำตามไปตัวอย่าไปว่าฟังผ่านหูไส้ทะลุหูขวาบ่ได้เนาะข้อที่1เพิ่นบอกว่าฝึกสมาธิหรือนั่งคนเดียวเงียบๆทุกวันนี่ข้อนี้ดีนะตุแดงฝึกอยู่คนเดียวฝึกสมาธิเงียบๆเป็นการวัดระดับจิตใจเช็คระดับสติปัญญาและจิตใจของเฮาว่าบัดเดี๋ยวเนี่ยสมาธิเนี่ยจิตใจเฮาตรงก่อนหัวใจเฮาปิ้นจะได้ที่ผ่านมาเนี่ยความคิดของเฮาเฮาเกิดอย่างพอเฮาเป็นคนจะได้เกิดดีเกิดบัดดีไปเล่าขวัญเปิ้นนะเนี่ยเปิ้นว่าฝึกสมาธิหรือนั่งเงียบๆทุกวันเปิ้นบอกว่าเวลาเฮาอยู่คนเดียวมันจะเกิดผลดีจะได้พองตุแดงอยู่คนเดียวเนี่ยก็คือเป็นการพูดง่ายๆว่าเฮามาพักสมองพักนี่ของเฮาเนี่ยด้วยการนั่งอยู่คนเดียวเก็บตัวอยู่เงียบๆคนเดียวแล้วมาทบทวนพอโตเก่าวันนี้ได้ทำอันหยังหรือได้ทำอันหยังลงไปมันผิดมันถูกอันหยังแต่เป็นการทบทวนนะเป็นการทบทวนว่ายังเป็นไปวันนี้ไปทำบุญมาก่อนมาทบทวนบุญวันนี้ได้ไปทำบุญมาคือจิตใจมันจะผ่องใสอย่างวันนี้เขาใจห้อนเขาหันผู้คนแล้วก็เบอร์นายอย่างเงี้ยหนีไปอยู่คนเดียวเหมือนคนเฒ่าเก่าเป็นเราเป็นเคยแล้วใครหนีไปอยู่ในป่าในดอยเคยไปอยู่ในถ้ำไม่คนเดียวนี่คือมันเฮาหับสิ่งอย่างหลายๆอย่างมันสูญอันเป็นแกงโหอยู่ในสมองมันก็เลยจะระเบิดมันอัดเต็มตีแล้วมันอยากจะระเบิดแล้วเพราะฉะนั้นเฮาจะไปถึงขั้นนั้นเพราะว่าบางทีคนเฮาจะเก็บทุกสิ่งอย่างเข้ามาในสมองบ่ได้คือมันถึงบอกว่าสมองของเฮาวันๆนี่มันเดี๋ยวหับหู้เรื่องนั้นเรื่องนี้เฮาทำโตแบบบ่หับหู้สักเรื่องนึงก็บ่เป็นหยังคือเฮาก็ต้องไปหับหู้กูเลิงกูอย่างเลยไผมายังก็หับเข้ามาไผมายังหับมาเข้ามาแล้วสูญอันโหจะระเบิดบึด1เรื่องนึงบึด1เรื่องนึงจะได้พักผ่อนก็คือตอนรับแต่รับแล้วบางคนก็นอนมารับให้หมอเอาไปกืดให้หมอเอาไปกืดนอนกินปิ่นไปปีนมาเจ้าแล้วมันเป็นอย่างนั้นเพราะอย่างเพราะว่าเฮาบ่ฮู้จักปล่อยวางเฮาบ่ฮู้จักปล่อยวางถ้าญาติโยมไผที่นอนบ่รับยังเป็นอย่างตีตุปีวานี่นะคือปล่อยวางให้เถอะเรื่องบางเรื่องเฮาต้องรับฮู้เรื่องใดที่มันแก่ใดก็แก่ไม่ได้เฮาก็ปล่อยมันไว้ก่อนหรือเรื่องบางเรื่องมันใจของเฮาก่อนใจของเฮาไอ้เรื่องเนี่ยสำคัญที่สุดเรื่องส่วนตัวของเฮาดีกว่าในครอบครัวของเฮาดีกว่าว่าครอบครัวของเฮาเป็นยังได้เรื่องคนอื่นภายนอกก็ต้องเข้ามาเปิ้นจัดการของเปิ้นได้เปิ้นจัดการของเปิ้นเฮาต้องเอาเรื่องของเปิ้นมาใส่โหตัวเก่าเป็นตุกใจเย็นๆตัวแดงใจเย็นๆอสมมีไหนมาทำงานด่วนใจเย็นๆบอกเปิ้นเอาตัวเก่าฮ้อนคนประเดี๋ยวนี้เริ่มแบบเริ่มมีขึ้นวันนี้ตัวเจ้า2ตัวนี้นึงน่ะเดี๋ยวนี้น้ำเข้าใจบ่ปะกันเช้าตี2ตีอะไรนี่เนาะเนี่ยมัน
มันเริงมันใจเริงอ่ะแล้วเอามาเข่าโหโต๊ะเก่าอะแล้วโต๊ะเก่ากับเป็นตกเนี่ยสระญาติโยม นี่คือเพิ่นบอกว่า เวลาเฮาอยู่คนเดียวหรือว่าจะรับจะนอนน่ะคือเฮาตั้งสมาธิก่อนสูดลมหายใจเข้าหายใจออกกำหนดเราตัวเด็กเนาะนั่งสมาธิไหว้พระสมมตินั่งสมาธิป๊อบก่อนจะรับตาจะรับอย่างมาคำนวณมาคิดวิเคราะห์ก่อนว่าวันเนี้ยฉันทำบดีอะหยังพองแล้วสาเหตุอะหยังที่ทำคือฉันทำบดีฉันโกรธอะไรมาบ้างสาเหตุที่ทำคือฉันโกรธมันคืออย่างโตฉันเองหรือว่าโตของเขาถ้าโตฉันเองมาเกิดว่าก็ฉันเนี่ยเป็นคนเอาใจไปเกิดคนเดียวอ่ะทั้งที่ผมใจเลิงใจลาวอ่ะแล้วมาทบทวนบุญตึงวันเนี่ยหรือวันที่ผ่านมาวันเนี้ยฉันทำความดีอะหยังพองความดีมีก่อนถ้าไพ่เกิดมาออกปุบทบปั๊บปรุงโต๊ะเก่าใหม่พิจารณาโต๊ะเก่าใหม่ดังนั้นแล้วเปิ้ลบอกว่าให้ฝึกสมาธินั่งเงียบๆคนเดียวทุกวันเพื่อการตรองจิตกรองใจนี่ครับอย่างที่บอกไงก็คือก่อนจะนอนเนี่ยเพื่อเอาไหวพระอย่างเรียบร้อยเสร็จแล้วก็นั่งรับตาก็เอามาทบทวนบุญทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาว่าวันนี้เราทำดีหรือยังวันนี้เราดีพอหรือยังบ่ดีปุ๊บวันพุธเอาใหม่เขานอนก้มนอนลงไปหลังจากไหวพระนั่งสมาธิเรียบร้อยเขานอนรับตาเขาก็รับไปเขาก็สบายใจเพราะเขาได้ทบทวนแล้วร่างหัวตื่นมาเขาจะสบายสดชื่นที่นี่เขามาเริ่มแล้วแต่คืนนี้เขาแต่ว่านี่เขาทำนี้ผิดพลาดไปวันนี้มาทำใหม่แก้โตใหม่มาแก้โตใหม่มาที่ทำไปมันผิดต้องทำให้ดีกว่าแต่ว่าแหมนี่เป็นการยังทำดีวันนี้ทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับที่ผ่านทำวันนี้ให้ดีที่สุดที่ผ่านมาอย่ามาดีปอเตอเนี่ยคือเขาคือตัวอีแหละเขาก็ต้องอย่างที่บอกคือสำคัญที่สุดเอาเรื่องภายในครอบครัวก็พอแล้วครับเรื่องคนอื่นเรื่องอย่างช่างเขาไม่ใช่จังเฮาจังเฮาพอแล้วเรื่องของคนอื่นช่างเขาเหอะช่างเขามันก็จบครับก่อนเอาไปเอาเรื่องบ้านไต่บ้านเหนือมาเรื่องเรื่องนี่ไปสอดส่องดูแลกลายเป็นไอ้กล่องวงจรปิดประจำหมู่บ้านนะอย่างนั้นมันมีความสุขหรอกอยู่ได้อยู่มีความสุขจิตใจวุ่นวายมันก็กลายเป็นเรื่องเป็นเล่าไปเรื่องก็นอแบบเก็บมาใส่ใจกำอู่คนก็นอมเก็บมาใส่ใจมันก็เป็นร่มเป็นแรงไปเหตุพอเราเก็บมาใส่ใจก็เป็นเรื่องเป็นเล่าอยากจะให้ศรัทธาญาติโยมเกิดถึงคำนี้ตลอดเวลาว่าอุเบกขาปล่อยวางเสียบ้างอุเบกขาปล่อยวางหาเฮาหาเฮาหอบกูสิ่งกูอย่างเอาหมดเก็บเอาหมดมันนักญาติโยมปล่อยให้พออย่างก็แบกไว้มันมีประโยชน์คุณค่าอย่างสักอย่างแบกเอาเฉพาะที่มันเป็นคุณงามความดีก็เอาละเนาะนี่คือข้อที่ 1ต่อไปญาติโยมเปิ้ลบอกว่าธรรมะสามัญประจำบ้านข้อที่ 2พลังให้ส่งพลังแห่งความเมตตาอาทรให้กับสิ่งมีชีวิตทั้งหลายตลอดทั้งวันก็หมายความว่าหือเฮาฮัดมีจิตใจเมตตาให้พองมีความฮักถึงคนอื่นให้พองจะไปฮักกระโตเก่าอย่างเดียวฮัดแบ่งปันบ้างฮัดมอบฮัดหืดตาลพองเสียสละความฮักคนอื่นพองจะไปหันแก่โตลำไปเปิดใจหือกว้างจะไปใจแคบใจแคบก็คือว่าบังคับสิ่งอย่างอื่นจากคนอื่นนะว่าเป็นคนตีขับแคบเปิดใจหือกว้างเพราะโลกนี่มันกว้างอยู่แล้วมันมีถึงสวยงามแล้วก็ถึงบัดสวยงาม2 ด้าน2 ด้านผลกันเขาเปิดโลกหือกว้างเขาจะได้เห็นหู้ตัวว่าอย่างอี้ยังมีอยู่อย่างอี้ยังมีอยู่อย่างอี้ยังมีดีแล้วนี่แหมก่อนเฮามาปิดกันโตเก่าก่อนเฮามาปิดกันโตเก่าเฮาก็บ่ได้รับรู้เรื่องอื่นๆเรื่องอย่างที่เฮายังบ่รู้เจอมีหลายอันหลายอย่างที่ว่าเฮาจะไปเกิดว่าในปู่ซื่อๆว่าประเทศไทยเนี่ยเฮารู้จักว่ามีกี่จังหวัดแล้วเฮาได้ไปแอวหมดก่อเฮารู้แค่จังหวัดเฮาไม่ได้ไปแอวก็แสดงว่าเฮายังไปบ่ถึงก่อนเฮาเปิดใจหือกว้าง
เปิดใจคือกว้างเขาจะได้รู้ว่าอ๋อจังหวัดนี้เปิ้นมีอันนี้ดีจังหวัดนี้เปิ้นมีอันนี้ดีเขาจะได้เปิดกว่ามีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลไปแหมครับก่อนเฮามามกมุ่นอยู่ปิดกันโต๊ะเก่าอยู่บ้านได้ฉันจะต้องเอาอย่างอี้ฉันจะต้องอย่างอี้คนนั้นจะต้องมาอย่างอี้ก็ฉันเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นคนใจแคบไปครับมันก็เลยว่าบ่ได้รับรู้บ่ได้ว่าตังนอมันยังมีอย่างดีมันจัดหนักครับก่อนเฮาเปิดกว้างเฮาจะได้เห็นรู้ไปญาติโยมศรัทธาทั้งหลายลองเกิดภาพตัวตุกปีเนอะจะมาภาพเนอะสมมติว่าเฮาเอามือขึ้นมาอยู่ข้างนึงแล้วมีคนอยู่ตั้งหน้าเฮาหลายคนที่อยู่ตั้งหน้าเฮาเนี่ยเปิ้นจริงแท้แน่นอนว่าเปิ้นจะหันฝ่ามือด้านหน้าของเฮาอยู่แล้วทุกองศาทุกสิ่งอย่างเส้นมือมีเท่าใดกี่เส้นเปิ้นจะหันหมดแต่คนที่เขาอยู่ด้านหน้าเขาไม่เห็นด้านหลังของเฮาเปิ้นมาหันหลังมือของเฮาแต่เราเห็นเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ตั้งหน้าเห็นเราด้านเดียวดังนั้นแปลว่าคุณไม่สามารถจะตัดสินคนหนึ่งได้ตราบใดที่คุณยังไม่ได้สัมผัสบ้าใดคลุกคลีและไม่ได้เห็นตัวตนทุกด้านของเขาอันนี้ขอฝากไว้ต่อไปข้อที่3ก่อนนอนทุกคืนเปิ้นบอกว่าหือใจเวลาพอประมาณ 2-3 นาที5 นาทีก็ได้ไตรตรองสิ่งที่เราทำมาตลอดทั้งวันอันนี้เนื่องไปยังการฝึกสมาธิข้อที่1ขออนุญาตผ่านเพราะว่าแต่เจ้าอู่ไปละข้อที่4ญาติโยมทั้งหลายเปิ้นบอกว่านี่คือสำคัญตัวแดงให้ควบคุมความโกรธไว้เสมอจำว่าเมื่อมีคนมาด่าเราเขากำลังช่วยเหลือเรานะทำให้เรามีประสบการณ์ที่ดีที่จะฝึกการควบคุมจิตใจตัวเก่าฝึกความอดทนหมายความว่าเวลาเขามาดูถูกมาด่าเขาคือเขาอดทนแล้วก็ปิ้นกันทดสอบจิตใจทดสอบจิตใจว่าฉันมีความอ่อนไหวกับลมปากของคนก็เขาว่าแล้วมันปิ้นตามเขาก็ถ้ามันปิ้นก็ต้องเอาใจไปยึดติดกับกรรมอู่บางคนอีตัวนั้นมันว่าจะอั้นอีตัวนี้มันว่าจะอีเอากรรมจิตไปผูกมัดกับกรรมอู่กับลมปากของคนทำให้เฮาบ่มีความสุขในที่สุดมันก็แค่ลมปากอย่างที่บอกไงก่อนเฮาไปถือเอากรรมของคนหมู่นั้นมาเนี่ยถือมาปุ๊บมันก็กลายเป็นเริงเป็นเล่าก่อนเฮาบ่ถือบ่สนใจมันก็เป็นลมเป็นแรงมันก็หายไปเหเนี่ยสถานญาติโยมทั้งหลายคือเริงบางเริงเฮาก็ต้องไปคือเป็นอู่เฮาฟังได้แล้วเฮาเตลไปมันก็กลายเป็นลมเป็นแรงไปแล้วอย่างที่ตุแดงว่าเอาถุงดำมานั่นน่ะคือเฮาก็ต้องไปใส่ใจไม่ต้องไปสนใจเฮาฟังแล้วมันบ่เข้าท่าเฮาก็พยายามหาเรื่องหนีหรือว่าเตลหนีหรืออย่างใดก็ได้ทำทุกวิธีทางว่าเฮาก็ต้องเข้าไกลละคนนี้มันบดีละคือมันประสงค์บดีมันจะมาโจรเฮาไปตัวมันจะโจรเฮามันมีส่วนโลมเฮาฮู้แล้วปุ๊บเฮาฮู้แยกแยะดีโชอยู่แล้วเฮาก็ปล่อยไปเฮาเดี๋ยวขอโตกันเนอะจะไปหันไปนี่ฟังเนอะปล่อยมันนางอู่คนเดียวไปปล่อยมันนางอู่ก่อนมันก็อย่างที่บอกแหละกำเดียวเนอะไปเอาถุงกันเนอะเอาถุงขยะมานี่สถานญาติโยมนางนี่เนอะเดี๋ยวเอาถุงขยะนี่วางนี่นะแล้วก็อู่ใส่ในถุงขยะดำนี่เนอะแล้วก็เดี๋ยวจะไปตังนอกเดี๋ยวปีกมาก็มันเต็มแล้วจะเอาไปควางหืออีกมันเต็มแล้วก็จะไปควางมันปล่อยมันนางมันจะโลดน้ำเก้าด่าอ้าวญาติโยมต่อไปมากึ่งกลางข้อที่5เปิ้ลบอกว่าท่องชื่อผู้ที่เรารักเคารพและศรัทธาหรือคำพูดตีเฮานับถือหรือที่เป็นคำศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นคำสอนเขาไว้เนืองจะจอยหืดจิตใจของเฮาสบายจะจอยเตือนสติของเฮาอันนี้มันแต้ญาติโยมเฮาพยายามนึกครูบาอาจารย์พระสงฆ์หรือปอหรือแม่หรือคำสอนของท่านใดที่เฮาเคารพศรัทธาท่านสอนท่านแนะนำเราเปิ้ลบอกว่าพยายามนึกถึงคำสอนของเขา
ครับ พยายามเกิดถึงคุณงามความดีของเขา พยายามเกิดถึงใบหน้าของเขา จะทำให้เฮาหู้สึกสบายใจ ถ้าเฮาเกิดแล้วก็ทำตาม แต่บางคนเกิดอย่างเดียวหู้อย่างเดียวหู้มัดว่าเปิ้นอู่จะอั้นเตจะอีแต่ทำบ่ได้ ครับ ทุกท้ายแล้วปิดจะได้ทุกท้ายโต๊ะเก่าก็ตกมาตาย ทุกท้ายโต๊ะเก่าก็บัดดีอย่างเก่าอ่ะ ทั้งที่รู้แต่ก็ไม่ทำทั้งที่เกิดออกว่าโอ้ตอนนั้นตัวเจ้าปันเตจะอั้นเตจะอีโอ้ก็สู้หู้ว่าปันเตกับสู้ย่ำทำตามแต่กลับบัดทำกลับทำโตหรือว่าทำนิสัยเหมือนเก่าอ่ะ คนนี้ใจมันได้คนนี้ใจมันได้ญาติโยมบัดไปตั้งหน้านี่ต่อไปข้อที่6เปิ้ลบอกว่าเวลาเฮาฟังเพลงคือเฮาห้องเพลงหยังก็ได้ตีมันสบายใจ แล้วก็จอยยกระดับจิตวิญญาณยกระดับจิตใจของเฮาให้มันสูงขึ้นให้มันดีขึ้น แน่จริงแน่นอนอยู่แล้วว่า คนเฮาเนี่ยขาดเสียงเพลงบ่ได้ ครับ จะต้องฟังเพลงเป็นประจำทุกวันไม่กระทั่งการทำงาน การนั่งรถขับรถไปหันไปนี่มัดหอมไส้น้ำใยยุบานตากผ้าซักผ้าเปิดวิทยุฟังเพลง หรือว่าเปิด YouTube เปิดมือถือเฮาพยายามค้นหาเพลงที่มันเต็มไปด้วยคุณค่าของความเป็นมนุษย์ที่มันส่งเสริมศีลธรรมส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ดังนั้นญาติโยมทำเวลาเราฟังหรือว่าฟังเทศน์ก็ตาม ครับ พยายามแสวงหาสิ่งที่เราดูสิ่งที่เราฟังแล้วมันโมนใจมันได้กำลังใจมันฮึกเหิมใจว่าไปพอไปฟังกาคลิปกาเพลงที่มันฆ่าคนกาขโมยขโจรกาที่มันปุ๊กระดมหรือมาปิ้นศัตรูหมู่มันจะอั้นจะอี้บดีญาติโยมนั่นนี่เป็นต้นพยายามเนื่อญาติโยมพยายามข้อที่7อันนี้ไปโวยหน่อยเนื่อญาติโยมเนื่อจะหาสายหนาไม้เพราะว่า16 17ที่ผ่านมาอย่างที่บอกไปไม่ได้อู่ญาติโยมต่อไปข้อที่7อันนี้ก็สำคัญตัวแดงสำคัญแสวงหาเพื่อนหรือกัลยาณมิตรที่ดี ใจครับ อันนี้จะโยมอยู่ตัวแดงอู่ข้อนี้ ครับ แสวงหาเพื่อนที่ดีอ่ะหมายความว่าไง ก็เหมือนกันสระญาติโยมทั้งหลาย เออ การคบเพลินเนี่ย ครับ การคบเพลินหรือว่าประจำเป็นต้องเป็นวัยรุ่นหรือเป็นอย่างคือ คนเฒ่าคนแก่เหมือนกัน คือเขาวัดเขาว่าหรือว่าไป มันจะมีอายันตนาดึงดูดเขาหากัน การคบเพลินคบในหือดีนิติวาสินตรงกัน ศีลเสมอกัน ศีลเสมอกัน อ่า ก็คือว่า เฮานิสัยใจคอเฮาเป็นอย่างอี้เฮาชอบทำบุญเนาะเฮาชอบทำบุญปุ๊บเฮาก็ไปปะคนบุญหมู่คนทำบุญหมู่นี้มา เนี่ยเป็นกัลยาณมิตรที่แนะนำกันว่าวันนี้จะไปทำบุญหันเนอร์ จะไปทำบุญวัดนี้เนอร์ไปโดยก่ออันนี้แนะเป็นห้องว่าเป็นกัลยาณมิตรดีต่อกัน แต่บางทีเฮาคนทำบุญแต่คนไปเถอะไปเถอะคนอย่างนี้เฮาไม่ต้องไปนี่แหละ ต่อไปไกลอ่ะ ไม่ต้องไปไกล โจรเจอเดียวกับปอ คืออันนั้นมันเป็นกรรมของเปิ้นละกรรมของเปิ้นเฮาก็ไม่ต้องว่าอันก็เป็นอย่างเนอเฮาก็ไปเหปัจจัยว่ามันคนละโขคนละนี้กันแล้วก็มาคบกันเนี่ยมันไปกันไม่ได้ แม้แต่พ่อแม่เหมือนกันสนะญาติโยมทั้งหลาย ก็จิตใจนิสัยใจข้อจิตใจกันอันนั้นเปิ้นถึงบอกว่าพอใจกันไปก่อนว่ามันปั๊บมันจูนเข้ากันได้ก่อนจูนปั๊บเข้ากันได้โอเคก้อยแต่งงานก้อยนี้กันว่าใจอยู่มาอยู่ปุ๊บแล้วมันเข้ากันมันคนละโขมันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้เหมือนกันสนะญาติโยมทั้งหลายเนี่ยมีกัลยาณมิตรดีเนี่ยเปิ้นจะจับจูนไม่ได้จับโจรไปในทางที่ดีไปตั้งศีลตั้งธรรมตั้งทำบุญตั้งดีๆสิ่งดีๆถึงหมดวันนี้ไปเป็นจิตอาสาไปงานหันนอไปหางานหันนี่นอนี่แหละคือกัลยาณมิตรดีแต่ตีก่อนเป็นได้โจรไปในทางที่บดีตลอดเลยอันนั้นคือเขาเลิกครบเลยเราอ่อนนุ่มก็ตามถ้าไผ่ที่กำลังฟังอยู่หรือย้อนหลังฟังอยู่ก็ตามก่อนมีเปิลฝงอย่างนี้นะไปเอาหันไปไปบ้านหันไปฉีดยาแกงไปฉีดยาต่างๆนั่นนะอันนี้คือเขาสอดส่องดูแลลูกหลานก่อนเอาหันอย่างนี้คือเขาเลิกไปเลยเลิกคบไปคือการคบเพลินเนี่ยก่อนคบเพลินดีมันก็ดี
ก่อนคบเปิ้นบดีมันก็ไปในทางตีบดี เพราะฉะนั้นมันอยู่ตีว่าการตีว่าเฮาตอนนี้มันก็ละอ่อนพูดถึงละอ่อนเนี่ยกำลังเติบโตกำลังเนี่ยในชงโหเลี้ยวโหต่อมันจะไปทางใดก็ได้เพราะฉะนั้นเราต้องสอดส่องดูแลตัวในการคบเพลินสมมติว่าอีกกรณีหนึ่งถ้าสมมติว่าเฮาปรารถนาดีโอ้เจ้าหมูเฮามันเตียวตังพิษมันสลัมเฮาอยากจะจักเข้ามาในตังดีๆมันจะตานอยู่ก่อนได้อยู่เนาะโดยวิธีไหนคือก้อยๆเข้าไปหาเขาแล้วก็แยกคือเขาได้ชี้แจงคือเขาได้ฮู้ก่อนว่าอันนี้ดีอันนี้บดีอันนี้โชว์นี่บ่โชว์มาจะมาไปอันนั้นบดีมาจะเฮาต้องก้อยๆเอาก้อยๆปั๊บไปก้อยๆคือเขาค่อยตามในเมื่อเป็นเปิลเฮาแล้วเนี่ยเฮาก็มีจิตวิทยาในการที่ว่าจะว่าอย่างนี้เนาะเฮาไปหันเนาะพยายามเฮาว่าตรงๆกันตรงๆเขามื้อนี้มันจะยิงมวยติดยาหมู่เนี่ยซ่อมให้เนี่ยอันนี้นะก่อนมันหลงทางไปแล้วเฮาก็ก้อยจักก้อยบอกก้อยก้อยเตือนแล้วก็ซึมไปเป็นน้ำซึมไปจะน้อยเดี๋ยวมันจะค่อยโตมาเองครับก่อนเฮาไปจู่ๆไปมันบ่ได้อย่างมีอยู่เคสหนึ่งตัวพีเคตอนนั้นในทำงานอยู่ยังไม่ได้โบสถ์ทำงานอยู่ไอศูนย์ฮอตไลน์มีคนมาติดต่อมาโทรเข้ามาเนี่ยวันจะหับโทรศัพท์เนี่ยเริงให้ถึงโมนแล้วมีอยู่เคสหนึ่งเป็นน้อยอกน้อยใจโผจะขาดโตตายจะไปโดดน้ำตอนนี้เจ้าอยู่ไอเป็นภาษาเมืองเพราะว่านั้นตอนยังอยู่กรุงเทพเพราะว่าตอนนี้อยู่ที่สภาแล้วนะคะเนี่ยจะโดดแล้วอย่างเงี้ยกันทำนองนี้เฮาก็ต้องใจวิทยาจิตวิทยาเฮาจะไปจะไปโดดบ้าได้เลยนะก่อนเฮาไปห้ามยิงอยู่เขาคนนี้นะเฮาต้องใจจิตวิทยาด้วยกันว่าจะโดดก่อนจะตายนี่ใครถามแต่เป็นเพราะอีหยังเป็นเพราะอีหยังเหตุผลในใครฟังเหตุผลจะตายเมื่อวาก่อนจะตายน่ะแต่ว่าขอฟังเหตุผลก่อนมันก็ได้เล่าฟังมันจะเล่าฟังเป็นอย่างอันอย่างอี้อย่างอันเรียบร้อยปุ๊บอย่างน้อยอันดับแรกละมันได้ระบายมาครับเพราะว่ามันอ่านมันไม่ได้ระบายมันกับเก็บกดอยู่คนเดียวมันมาพูดจะไปเปิงไผ่ไปว่าไผ่ยังได้มันกดเข้าไปในศูนย์เขาก็อธิบายมันได้ระบายออกมามันได้ปล่อยลมออกมาหน่อยหนึ่งแล้วยังแขวนละแล้วทีนี้เขาก็โจรอู่แฮมเขาก็บอกว่าแล้วไอ้บดเดียวเนี่ยก่อนเขาตายไปเกิดพอได้ดีเนี่ยก่อนเขาโดดน้ำตายชีวิตเขาคนเดียวแล้วคนที่อยู่ตั้งหลังลูกเขาล่ะโผเขาแม่เขาเพื่อจะอยู่อย่างไรเขาเอาตัวรอดได้เขาสบายแล้วเขาตายไปแล้วบอกผู้เลิงแล้วแต่คนที่อยู่ตั้งหลังเป็นเดือดร้อนเพิ่นต้องเดือดร้อนขนาดไหนเพิ่นเดือดร้อนเลิงเขาก็เดือดร้อนเลิงนี่แหมไหนจัดมาทำเลิงนั้นนี่ต่างๆนานาเขาเกิดพอดีๆเนอะมันก็นั่งเกิดพอสักกรรมหนึ่งเกิดไปเกิดมาปุ๊บตัดสายก็เดียวมันอย่างได้กันแน่นี่ตายละกันเนี่ยโต๊ะแห่งวันเนี่ยเอากระเช่ามาเอากระเช่ามาขอบคุณเนี่ยคนเฮาเนี่ยคนหันคนหลงพิษเฮาไม่ต้องไปสร้างเติมเปิ้นคือกำลังใจคือกำลังใจแล้วก็เอาจุดอ่อนของเปิ้นเนี่ยเข้ามาแล้วก็เอาจุดอ่อนของเปิ้นมาดึงดูดเพราะอย่างน้อยมันจะได้ชุกคิดคนกำลังโมโหเนี่ยมันกึดอย่างว่าออกมันปิดไฟอยู่หรอมันเป็นไฟมันกึดอย่างว่าออกเฮาก้อยๆนี่ไปเหมือนกันอย่างจุปีแกถามว่าเฮาจะสามารถดึงเฮาสามารถดึงเปิ้นกลับมาได้หลังจากเปิ้นหลงพิษไปเพียงแต่ว่าเฮาก้อยๆอู่แล้วก็คือกำลังใจเปิ้นคือเหตุคือผลเปิ้นเขาเอาคือเหตุคือผลเปิ้นเข้าใจแล้วทีนี้เปิ้นจะกลับตัวกลับใจเองโจรไปวัดไปว่าไปกินไปตายไปปล่อยปลาไปทำบุญอย่างกำน้อยอย่างสมมติว่าคนมีคนก้อยอย่างที่เฮาพูดมาโมดีมาอย่างอันอย่างอี้ปุ๊บถึงเปิ้นจะเข้าวัดเข้าวาอย่างก็ตามบางครั้งเข้าวัดหนักเกินไปก็หู้หนักให้หมอหู้เกินตู้เจ้าให้หมอรักหรือตู้เจ้าให้มาปิ้นปลาสั่งตู้เจ้าอย่างอันอย่างอี้มาบงการตู้เจ้าบงการชีวิตตู้เจ้าไปเลยเดี๋ยวจะให้พระลงโทษหนักให้พระสับอย่างหนักเหมือนคุณแม่รัตนาเลยเนี่ยสถานญาติโยมทั้งหลายเข้าวัดปุ๊บก็ในเรื่องของวัดเขาก็ปล่อยเรื่องของวัดไปเปิ้นประคับประคองชีวิตเปิ้นประในโซนของพระเปิ้นก็มีกฎระเบียบวินัยก็เปิ้นค
ครอบคลุมอยู่แล้วเขาต้องไปกล่าวกายเขาต้องไปบงการอย่างหนักหนาเขาเข้าวัดไปทำบุญเขาก็ต้องไปยุ่งเรื่องส่วนตัวอย่างตู้เจ้าพันเดเราไปทำบุญเราเนี่ยจิตใจเขาจะได้เป็นบุญเต็มตีก็เราไปสอดส่องดูเลยตู้เจ้านั้นไปไหนหมอตู้เจ้านี่อยู่อันยาตู้เจ้านี่อยู่มาได้ยังบักวาดบะเพียวเยอะต่างๆนานาโปโคมานอนอยู่วัดเพท่านลำเหลือกับปีกมาเนี่ยก่อนเป็นประจายก็ละเมมาโบสถ์มาอยู่จะได้ยิงเหรอก็เป็นไม่ยิงอ่ะมาโบสถ์ชี้อยู่จะได้ว่าการปฏิบัติเป็นอย่างไรคือมันถึงบอกว่าโดยรวมแล้วในสถานญาติโยมทั้งหลายการที่ว่าเฮาเป็นคนเฮาเอาโตของเฮาดีกว่าเป็นเอาโตของเฮาเนี่ยพอรอบโตของเฮาวันนี้เฮาทำดีเฮาปฏิบัติดีหรือยังครับว่าต้องไปพอเรื่องของคนอื่นเพื่อก็ดูแลเขาเปิดเองได้เฮาก็ดูแลโตของเฮาครอบครัวของเฮาดีมีความสุขก็พอแล้วอัตตาหิตัวตนของตัวเก่าดีที่สุดนะครับข้อที่8ญาติโยมเห็น2ข้อเปิ้ลบอกว่าหัดเรียนรู้ที่จะให้สันติแก่คนอื่นปรนนิบัติและช่วยเหลือคนอื่นให้เขาได้รับความสบายใจหมายความว่าเพื่อแผ่เมตตาจอยเหลือเฟื้อหัดมีจิตใจสาธารณะหัดไปจอยเปิ้ลหัดมีน้ำใจให้พองหัดมีน้ำใจให้พองหูล่ะหันจะไปมีการน้ำจิ้มหันมีน้ำใจไปจอยเหลือไปปรนเปอจิตอาสาสาธารณะจะไปหวังผลตอบแทนเนาะอันนี้เขาฝากไว้ข้อที่9เปิ้ลบอกว่าฝึกเงียบฝึกเงียบหรือฝึกเตวก่อยฝึกเบาสุภาพอ่อนโยนฝึกแต่สิ่งดีๆฮัดแต่สิ่งที่มีสาระจะไปที่มันบดีจะไปเอากรรมแบบนี้แปลงใส่จะไปเอากรรมที่มันแบบใหญ่แปลงเอาจะไปบะเลาะพอไปจะไปเสียดสีจะไปกันแหนมันมีไข่ก็เอาไข่มาใส่มันมีฟองก็ตีฟองถึงมันงามจะไปอั้นเนาะอันนี้ฝึกการพูดให้สุภาพเรียบร้อยและสิ่งดีๆสุดท้ายข้อที่10จบนี้ไปก็จะเปิดสายหน้าใหม่ปนฝึกการหายใจเข้าออกช้าๆและลึกๆสม่ำเสมอจะทำให้สมองปลอดโปร่งกึดอะหยังก็ดีงามกึดแต่สิ่งที่ดีงามแล้วก็บักเครียดตัวมันเป็นแต้ญาติโยมเวลาอย่างแต่เจ้าบอกว่าเขาอยู่คนเดียวเนี่ยเวลาเขาอยู่คนเดียวเนี่ยเขาฝึกสมาธิอยู่กับโต๊ะเก่าสมองเขาก็จะได้รับสารที่มันพออย่างจูเจ้าหันสระญาติโยมทั้งหลายเวลาเพิ่นอยู่บ่ได้เนี่ยเพิ่นจะนั่งรับตาบางทีเพิ่นก็จะเดินจงกรมแต่เฮาเป็นเจ้าบ้านเฮาก็สามารถทำได้อยู่บ่ได้ก่อนเนี่ยเฮาก็นั่งรับตาเป็นการเนื้อใจชีวิตอยู่กับแบบส่วนตัวอยู่คนเดียวอยู่แบบส่วนตัวอยากอยู่เงียบๆคนเดียวน่ะเพิ่นว่าเนี่ยคือเฮาอยู่ใจเวลาเนี่ยคือเป็นส่วนตัวของเฮาคือหนักที่สุดเรื่องนิยมเรื่องคนอื่นเรื่องอย่างเนี่ยเขาต้องเอามายุ่งมาเกี่ยวเขาต้องเอามายุ่งเกี่ยวสระญาติโยมทั้งหลายเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาก็ยุ่งเรื่องคนอื่นชีวิตเขาจะมีความสุขหนักเลยเพราะว่าเขาต้องอยู่แล้วก็เอาครอบครัวของเขาเนี่ยดีก่อนไปยุ่งก่อนไปวุ่นวายเรื่องชีวิตของคนอื่นเปิ้นเนี่ยก็ฝากสถาญาติโยมกันเอาไว้กันเอาละสถาญาติโยมทั้งหลายเฮาก็ได้ได้กันมาตอนนี้ยังมีเวลาเหลืออยู่แฮมกึ่งชั่วโมงปลายจะเปิดสายหน้าใหม่ให้สถาญาติโยมได้มามาได้มาตักมาตายเป็นอย่างไรกันพองหลังจากปีใหม่ไปแล้วหรือว่าวันนี้ฟังธรรมะแล้วเป็นอย่างไรพองวันนี้รู้สึกตัวปีถึง2รูปนี้จะใส่อารมณ์กันหน่อยแบบแอนติ้ง แต่ก็เป็นการเดียวว่าธรรมะแบบมนๆกันเนาะสถานญาติโยมทั้งหลายจะไปซีเรียสจะไปเกตกันฟังธรรมะกันมานั่งฟังแบบบ่ได้มันก็นั่งไขรับไปฟังไปไขโหกันไปแล้วก็ได้ธรรมะกันไปตัวเนี่ยเป็นการที่ว่าเป็นบรรยากาศคือสถานญาติโยมทั้งหลายกัน
เอาละสายหน้าไม้มาแล้วหนึ่งสายเจริญปอน ไหว้สาเจ้า จากตั้งใด อันจะคนหาโมก้างเจ้า คนเฒ่าโบกก้างเนาะคนเฒ่า ชื่อคนเฒ่าโบกก้างเป็นได้บ้างฮะ ผู้สูงอายุชวนใส่ใจสุขภาพหนึ่ง อ๋อสาดีละดีละ เจ้า แล้วเป็นได้ฟังเป็นได้บ้างวันนี้ ผู้ฟังดีมากดีมาก ดีมากเนาะ ฟังแล้วได้อรรถรสดีนะ ผู้ย่องเสียงให้เลยค่ะ เออ เป็นปีใหม่เป็นได้มนเนาะตะปูน พ่อพูดจากวันพูดกันยังไม่เจอนะคะ อ๋อ โรคโควิดว่าที่ไหนนะ ใช่ใช่ บุญรักษานะแม่เนอะ ทานโมกานแล้วเลย กาสะกา อาจารย์สิริพงษ์นำวงใจเก่าพระเจ้าเอาวันข่าวของทานมาอ่านแล้ว อ๋อได้อยากจะขอสวัสดีตึงพี่ตึงน้องอยากมิตรเกี่ยวข้องเปิ่นพ้องไกลในสาบานนี้ขอที่จะใส่เลือหูชูไว้ห้องไปมือแจงสังขารละทั้งกับบุญกรรมเติมแรงย่อมจะแสดงให้รู้มีการเปลี่ยนไปจำไว้ชงดูเหมือนกันจูผู้ยิ่งใจสิ่งเรื่องนะชีวิตร่างกายอย่านิ่งดูได้จะใจเกินแก่คนจะใส่ใจเมื่อไว้ก็เป็นมันดูแลกันไว้เข้าป่าอาหารข้าวหวานนั้นใช่ขอท่านโปรดได้ระวังถ้าเราหยุดย่นแต่ก่อนมาหลังยามมีกำลังคือขังหนุ่มแน่นกินได้ทุกอันทุกสันยิ้มเป็นหมอมีพักเวนหลีกเว้นไม่เคยมือสูงให้อยากใช้พอเล่นอย่าทำเป็นเล่นเลยนะเพราะบางอย่างนั้นสำคัญนักหนาที่เคยกินมาน่าจะบ่ได้ของกองของร้องคุยต้องคุยใจอาจจะเป็นภัยเดือดร้อนพ่อเคยแยกกันเงาอ่านแกนฟ้อนก็มีชีวิตคนจงไว้ปัจจุบันนี้อย่ามีสงสัยวันคืนเปลี่ยนไปทำใจเมื่อมันคามุคาโลอายุจากฉันอย่าได้ดึงดันสุดทัดโคนหาเวลาเขาว่าเขาวัดพุทธะจิตมือดีงามสิ่งใดบอกมันมันถามแล้วพยายามคิดตามผู้บอกว่าเรื่องใดถ้าใจเฮาสู้จะพื้นผูเต็มลอยนอกจากนั้นนะเอาใหญ่น้อยขออย่าเหล่าถอยตามสามีเพราะคนอายุนักตามรักวิธีถ้าจะให้ดีหาที่เหงาเล่นออกกำลังกายยืดใจยืดเส้นตามเจ้ายามเย็นดีนักออกกำลังกันมันคือคัดตามนักถูกกองอนามัยวิธีการนั้นต้องทันสมัยมีความปลอดภัยตามไว้แก่เท่าถ้าผ่อนร่างกายผ่อนคลายอย่าเศร้าอย่าหลงเมาพิษถ้าหากวันใดมีภัยชีวิตเริ่มผิดจากอันเคยมาเจ็บป่วยเล็กน้อยอย่าปล่อยรักษาพยาธิโรคกาได้มาหนูกรองรีบแก้ไขใส่ใจถูกปกป้องหาทางคุ้มครองอย่าจ้านี่ปรึกษาหมออย่ารอ แม่ ต้องรอหาเมินไป ฮัลโหล ต้องมั่งใจจากไปพี่ใจโชดใจแบ่งแจง โยมแม่ ไปบ่ได้เจ๊แจงอยากแข็งแรงหรือพัด ญาติโยมชาทาสาธุชน อันนี้โยมแม่เป็นจากชมรมผู้สูงอายุบกกั้นขออนุโมทนาสายตัดชายรุดไป เพราะ
ญาติโยมศรัทธาท่านใดที่ต้องการจะโทรมาเหมือนโยมเมย์เปิ้นเนาะก็สามารถโทรมาได้อุจาตักใจพิเขาไปคือแต่ขอประหยัดเวลาเพราะญาติโยมศรัทธาคนอื่นเพิ่นก็จะรอจังหวะโทรมาอยู่เนาะจะได้ปันเวลาหรือกับคนอื่นท่านอื่นเพิ่นได้ตักตายอุจากันมาญาติโยมศรัทธาเบอร์หน้าไมค์ที่ได้บอกไป082 6112245 082 6112245 อูจาแบบประหยัดเวลาอูจาแบบกันเองอูจาภาษาหนามใหม่ตักตายถวายกำลังใจกันมาได้เน้อญาติโยมเน้อขอเมตตาญาติโยมจะท่าได้โทรมาอูจากันได้เน้อไผที่ฟังอยู่แล้วฟังแล้วปิ้นจะได้มนกาเข้าใจกำเข้าใจฟังแล้วโอ้กับอกกับใจฟังแล้วปลอดโปร่งโล่งสบายจะเอาไปปฏิบัติตั้งใจกันมาได้ฝุ่นฟ้าอากาศปิ้นจะได้เกาะอูกันได้082 6112245ก็โทรกันเข้ามาได้เนอะอีแม่พระเจ้าโอ้เปิ้นโมนเนาะเปิ้นนี่แหละเป็นการที่ว่าอนุรักษ์กันเอาไว้สระญาติโยมทั้งหลายโทรกันเข้ามาได้เนอะตอนนี้เขาเปิดสายหน้าไมค์สระญาติโยมได้มามาเอ่ยมาตักมาตายกันแต่ตอนนี้เขาระหว่างที่รอสายนี่ก็ประชาสัมพันธ์อย่างกำหนึ่งว่าวันพุธนี้เขางดรายการ1 วันเพราะว่าเพิ่นจะถ่ายทอดสดกันเนาะวันพุธเพิ่นถ่ายทอดสดกันศาสนาญาติโยมใครไปลมบุญสะเก่าดำโหครูบาอาจารย์นักจัดรายการพันนักจัดรายการกันก็ขอน้อมเจริญพรกันได้เนอะที่วัดม่อนศรี2 เมืองเนอะไม่ใช่วัดเนอะเป็นสถานที่สถานปฏิบัติธรรมสถานปฏิบัติธรรมม่อนศรี2 เมืองนี่วันพรุ่งนี้ก็เขาก็จะได้ไปโรงงานกันเหมือนกันก็อาจจะไปปะสระญาติโยมกันก้อนไผ่ปะกับตักตายกันพองเนอะตุปีแดงกับตุปีเคนี่2 ตน 2 รูปนี่ตู้เจ้าย่องปลาสร้างนะหาก็ได้นะตู้เจ้าย่องตู้เจ้าย่องปลาสร้าง2 ตนนะเนี่ยจะได้ตักตายกันได้เนาะสระญาติโยมทั้งหลายวันพุธก็จะได้ไปพบปะกันที่หันแล้วก็เพิ่นจะถ่ายทอดสดกันไผบัสโดก็ไผบัสโดที่จะเดินทางไปก็เปิดวิทยุฟังเนี่ยเปิ้นถ่ายทอดสดวันคำเนาะวันนั้นนะวันพุธเนี่ยวันคำเปิ้นก็ถ่ายทอดสดก็เปิดฟังเอาก็ได้สะดวกสบายดีไม่อยากไปเบียดเบียนเดือดร้อนไปเบียดกับไผเนาะก็สามารถที่จะเปิดฟังที่บ้านนั่งฟังอยู่ที่บ้านแต่ถ้าใครมีโอกาสก็ขอน้อมเจริญพรกันได้ไปไปเอาไปซักเก่าดำโหครูบาอาจารย์กันครับ082-611-2245ญาติโยมศรัทธาตั้งหลายแห่งประการหนึ่งวันพรุ่งนี้เป็นวันศีลตยเป็นวันพระวันศีลตยคนเฒ่าคนแก่ญาติโยมศรัทธาก็ไปกินไปทานเน้อไปวัดไปวาซ่าเข้าบาใส่เข้าบาเน้อเจริญพรสาธุฟังอยู่เน้อเจ้าโอ้ขอบอกขอบใจย่าแม่เน้อวันนี้ฟังแล้วเป็นจะได้พ่องวันนี้ม่วนเดียวเหมือนเป็นกระจกซองนี้เนาะเป็นกระจกซองเป็นธรรมสามัญประจำบ้านเอาไว้รักษาเนออนุโมทนาไม่กี่เข้าไงแล้วกะดีแล้วฟังไปเมินโมทนาเนอปีใหม่แล้วก็ต้องให้ฉันใหม่แม่นละเจริญปอนเจริญปอนสาธุโยมแม่กี่เข้าไงแล้วกะโยมแม่อู้ดังน้อยเสียงแบบพอใครได้ยินพอดีค่ะวันพรุ่งนี้ไปเจอกันที่พุทธเนาะวันพรุ่งไปเจอกับพุทธนะกะโยมแม่ไปกี่โมงไม่ทีนั่งรถไปดับทางไปอยู่เมะห้ามมาได้ด้วยอยู่หิมห้ามมาได้เนาะอยู่ไม่ทีทางนี้นักกะเดี๋ยวพวกกับป้ากับตักตายกันเนอแม่เนอ
เป็นอย่างไรแต่ก็ถ้ามันสะดวกก็เอิ้นกับหากันเด้อ เพราะว่าผ้ามีทั้ง30 ลูก แม่นละแม่นละเป็นอย่างสะดวกก็ตักบ่สะดวกก็รักทายโฮกเอากันเด้อ เจ้า โมทนาเด้อ เจ้า เลินปอนเจริญปอน ไหว้สานมัสการ โอ้สาธุปอน้อยปอนานตังใดนี่ โอ้มาจากบ้านแม่ฮักพัฒนา อ๋อ ครับ บ้าน เคยมาก่อนครับ บ้านแม่ฮักพัฒนานี่เกยเมือ อำเภอสันทราย สันทรายสันทรายนี่บาได้ไปบ้านแม่ฮักกันเตื้อให้จะได้ไปเตื้อนี่ละ วันนี้พ่อฟังแล้วเป็นนายพ่อง ดีครับมีคติธรรมดี สติธรรมเนาะม่วนเนาะ คติธรรมม่วน เป็นธรรมสามัญประจำบ้านมาโพกป้อไปห้อนพระศรีสองเมืองก็ มันมีที่ไหนอะ ม่อนพระศรีสองเมืองมีที่ไหนเส้นตามที่เขาจะเข้าเวงเป่าเป้าตามเป็นจริงไฮฮะกะ อ๋อที่จะไปตรงเมืองบอกว่า ปูนอากาศก็ไปกับไปปักใส่กันป้อนเนอร์ ใบตาใบตา เจริญปอนเลินปอนสาธุรถเสียงสดถ่ายมาแล้วแม่ รถถ่ายตลอดกาล สาระดีขนาดเจ้า เอาม่วนเนาะสาระดีทำสามัญประจำบ้านฟังแล้วบักเครียดเนาะแต่กี้ความดังขึ้นน่ะ คนนี้คนที่เป็นถังเลย น่ากะ เวลาก็วันเลยเนาะ แม่แล้วเวลาน้อยข้าจัดเป็นวันข้ามวะกับวันข้ามนี่เขาจะอู้บัดโคกน้ำไหลไฟดับวะ แม่สบายดีเนาะ บายดีเจ้า ดีใจแม่โทรมาหน้าใหม่โมทนาเนอะแม่เนอะสร้างบุญสร้างกุศลไปบุญรักษาเนอะ เจ้า เรินปอน08261122450826112245เจริญปอนยงปอยงแม่สะท่านเป็นตีหาท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านโทรศัพท์ตั้งใจอุจจากันเนอะไผจะไปมอนพันสิงสองเมืองกาบ้านใดไปกาบาสะโดกาจะฟังที่วัดฟังที่บ้าน หรืออะไรยังจะได้ก็โทรมาอุจจากันใดเนื่อญาติโยมเนื่อแต่ถ้าภัยไปก็ขอเมตตาญาติโยมตักตายเนาะตักตายกันโอ้ดูปีดูบางคนเป็นฟังกระเสงแล้วก็เป็นประหารเป็นก็หุ้งว่าจะไปตักตุนได้30-40 กว่าตุนนะญาติโยมบางคนเปิดวิทยุรอดดูแดงแต่เป็นประหารเฮาเป็นหอมกาตากไงเป็นกอมกาตากแต่มปียังญาติโยมจะทัดภัยหู้จักภัยหันภัยหันในไลน์ในเฟซหรือว่าเคยหันในงานต่างๆอยากจะเข้ามาตักมาทำความหูจักกันก็หาเข้ามาได้ไม่ใจครบดูเจ้าคนนี้นี่ ฉีดวัคซีนแนว2-3 เข็มไปพอฉีดโรคพิษสุนัขบ้าแล้วบักครบเด้อ ก็ถ้าไปบางหูจักได้ยินกระเสงตามหลังนี้ก่อนได้ยินกระเสงเปิ้นหันเปิ้นเคยหูจักนะ บางหูจัก ก่อนเฮาบ่อู่นี่เปิ้นจำบ่ได้อย่างโหแล้วที่เฮาไปหั่นติวัดตังไฟหินเนาะ ครับ ตีสถานีไปถึงปุ๊บเปิดไผ่เพื่อเขาอู่แล้วอ๋อนี่ก็ก่อนโกคนหนักแล้วก็จำบ่ได้นี่นะสุสดายาโยมเข็นไปไปเลยตู้เจ้ายอง2 โต๊ะตู้เจ้ายองปลาซางเดี๋ยวจะเข้าไปหา ครับหรือโทรมาตุ้มีอยู่ตั้งใดอีกกัน จะได้ไปตักไปตายกันได้เนาะจะได้ฮู้จักกันเอาไว้สนาญาติโยมเป็นกัลยาณมิตรดีต่อกันหรือถ้าจะหือจำยังไงตัวหนึ่งขาวสูงหล่อเหลาตัวหนึ่งเท่าใส่เวนตัวหนึ่งเท่าใส่เวนจะเต้วโดยกันอันนั้นน่ะตัวเคกับตัวแดงเดี๋ยวมันพูแยกกันญาติโยมจันทาตั้งหลาย9:40แล้วแฮมเช้ากว่านาทีไปอุ่นหลายตัวแดงบอกขายหนาวไหมก็โทรกันมาได้เนอะสนาญาติโยมทั้งหลายตอนนี้ยังมีเวลาเหลืออยู่ครับเราจ้าแผมสัก2-3 ไม้2-3 สาย2-3 สาย2-3 ไม้2-3 สายเนาะโทรกันมาได้082-611-2245ฟังวันนี้แล้วได้ธรรมะอย่างพองเป็นอย่างได้พองหรือว่าฟังแล้วมีสาระดีจะนำไปปรับใจในชีวิตประจำวันชีวิตเราก็จะมีความสุขก็มาตักมาตายมาอู่มาหรือว่าเข้าใจตีอู่ไปแล้วว่าเข้าใจเรื่องอะไรอย่างก็สามารถถามกันมาได้
แบบกันเองแบบสบายสธารณญาติโยมทั้งหลายอีปออีแม่คือเฮาอู่จ้าภาษาแบบบ้านๆของเฮามันโมนมันงานและเข้าใจกันง่ายเนาะเฮาก็โทรกันเข้ามาได้โทรกันมาถามกันได้เน้อว่ามาเข้าใจเรื่องอันนั้นอันนี้เฮาก็จะได้ก่อนใกล้ออกมาจะได้มาอู่มามาบอกมากล่าวศรัทธาญาติโยมได้ฟังกันอ๋ออันนี้เป็นอย่างอี้อันนี้เป็นอย่างอี้นี่เป็นการแลกเปลี่ยนกันเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตุเจ้าสองรูปสองตนนะนางอู่นางอู่อยู่สองรูปสองตนได้เห็นมันก็งอมเหมือนกันเนี่ยเฮาก็บ่ฮู้ว่าศรัทธาญาติโยมฟังฟังทางใดกันพองฟังอยู่สถานีใดกาหรือพอทาง Facebook ทางช่อง YouTube ทางใดทางหนึ่งก็ตั้งตายกันมาบอกมากล่าวเฮาจะได้ฮู้อันใดที่มันบ่ดีเฮาจะได้ปรับปรุงกันใหม่เนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายโทรกันเข้ามาได้เน้อ0826112245 ตอนนี้เรายังรอสายหน้าใหม่เปิดสายหน้าใหม่ศรัทธาญาติโยมเนี่ยได้มาอู่มาได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะญาติโยมศรัทธาทั้งหลายก็พอจะสิ้นเดินแล้วปั๊บว่าวันซืนกำลังปีใหม่เมืองกำลังสงกรานต์ล้านนากำลังทำบุญทำทานกันไปพอปนมาวันเวลามันเวยอย่างครูบาอาจารย์เปิ้นบอกว่าวันเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกพี่น้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเมื่อเวลาผ่านไปหมุนไปห่อมสามารถจะดึงปฏิทินปิกมาใจเดินเก่าได้แล้วในขณะเดียวกันเราสามารถจะจักแม่น้ำคือมันย้อนปิกมาได้เราสามารถจะหมุนขิมโทนนาฬิกาหรือพรุ่งนี้กลับมาได้เราสามารถจะไปแก้ไขอดีตก็คือตะวาที่ผ่านมาได้แล้วดังนั้นเมื่อเราฮู้ว่ามันผ่านไปแล้วเราสามารถจะหรือมันย้อนปิกมาได้มันเป็นอดีตไปแล้วอย่างตะวาอย่างตะแกะรายการ8 โมงตอน8 โมงนี่คืออดีตไปแล้วนะมันเป็นอดีตไปแล้วเขาบอกว่ามันเป็นอดีตประเดี๋ยวนี้คือปัจจุบัน9:45 คือปัจจุบันคณะเฮามาเกิดมาตรองเพราะว่าเมื่อมันผ่านไปแล้วเมื่อมันเฮามาสามารถแก่อย่างมันใดแล้วเนี่ยฉันก็จะทำปัจจุบันให้มันดีที่สุดละกันตั้งจิตตั้งใจให้มันดีที่สุดทำให้มันดีที่สุดเพราะเวลามันพลาดมันพิษไปแล้วบักแก้ไขหยังตึงไต่แล้วโดยเฉพาะคำพูดของคนและก็โดยเฉพาะความคิดแล้วก็การกระทำ3 ประการเนี่ยเวลาพิษไปแล้วพลาดไปแล้วทำไปแล้วคนมันจะจำคนมันจะโฟกัสของเฮาการกระทำและความคิดและคำพูดดังนั้นอยากจะให้คนจำภาพอยากจะให้ภาพจำของเขาเป็นอย่างไรในตัวตนของเราอยากจะให้เขาจำการกระทำหรือจำคำพูดอะไรของเราในสิ่งที่ดีๆจงพูดจงทำจงคิดแสดงออกในสิ่งดีๆงามๆแม้กระทั่งว่าการเป็นกัลยาณมิตรที่ดีแม้กระทั่งว่าการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แม้กระทั่งว่าการการการทำบุญสุนทานจักจูงกันไปวัดไปวาปากัลยาณมิตรปาเปิลปาฝูงมาเป็นคนดีเข้าวัดเข้าวาอันนี้ภาพที่เราสร้างภาพที่เราทำเนี่ยมันก็จะจดบันทึกไว้ในเมมโมรีของเขาว่าคนนี้เป็นแบบนี้เป็นดีเนอะเป็นกำสอนกำดีๆเนอะเป็นตัวอย่างเนอะเป็นไปวัดไปวาเป็นดีเป็นจะอันดีเหมือนญาติโยมจำตุเจ้าเนาะตุแดงเหมือนญาติโยมศรัทธาจำภาพหลักของตุเจ้าสัญลักษณ์หรือตัวตนของตุเจ้าตัวเนี่ยพระอาจารย์ตัวเนี่ยเป็นปิ้นจะเสียงเป็นแบบนี้กิริยาเป็นแบบนี้เป็นพูดแบบนี้ญาติโยมก็ใครเข้าไกลใครเข้าหาศรัทธานับถือศรัทธาก็ใครปะแต่ถ้าตนไหนหรือว่าไผก็ตามบดีการกระทำไม่ดีบมีความสำรวมกระชอบห้องห้างก็ใครเข้าไกลเหมือนกันญาติโยมดังนั้นอยากให้เขาจำภาพอะไรของเราในด้านดีๆหรือถ้าญาติโยมอยากจะให้คนอื่นเป็นจำภาพของเขาในตัวตนที่ไม่ดีก็เจิญตามสบายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อเกิดมาแล้ว
ครั้งเดียวเขาก็ตายเดียวเหมือนกันก่อนจะตายฝากภาพจำที่ดีคือเปิ้นได้เมมโมรีคือเปิ้นได้บันทึกคือเปิ้นได้จดได้จำว่าเฮาเนี่ยจือเนี่ยเมนิปอนินายนี้นางนี้เด็กหญิงเด็กชายพระรูปนี้เป็นคนแบบนี้ทำแบบนี้นี่ดังนั้นก็ขอฝากกับปกปโยมแม่ศรัทธาสอนลูกสองหลานคนไปวัดไปวานี่เขาไม่เคยโหงเนาะตัวแดงคนมันมีดีอยู่แล้วแต่ลูกเต่าเหล่าล้านของเฮาเนี่ยกะค่ะนักแก่ยิ่งสมัยปัจจุบันสิ่งโซเชียลมันมาเป็นตัวบทบาททำให้ละอ่อนมันแยกแยะในเรื่องของความดีกับบาปบ่ได้บางคนละอ่อนเนี่ยหันภาพที่มันอยู่ในมือถือใน Facebook ใน YouTube มันทำจนละอ่อนมันชินมันติดภาพเขาทำแบบนี้มันก็เกิดว่ามันจะดังมันก็เกิดว่าทำแล้วมันได้ตังค์และมันบอกโหว่ามันบดีมันก็ทำไปทางที่มันไม่ดีแต่นั้นเขาก็จะต้องมาปลูกมาสอนมาฝังคือเขาโหคือเขาพอเขาแนะนำเนี้ยที่คุณทำที่คุณพอเนี่ยมันบดีพอได้แต่อย่าเอาตามนะครับมันบอกว่าคบคนพาลไปหาผิดคบบัณฑิตจะพาไปหาผลเพราะนั้นก็ขอฝากกับญาติโยมศรัทธาที่มีหลานมีลูกหรือว่าญาติโยมศรัทธาเองก็เหมือนกันเตือนสติตัวเก่าจะไปถึงมันล่ำถึงมันพังมันผ่านไปโดยเฉพาะตะกี้จะขอย้อนกลับมาประเด็นแรกที่เราอู่กันอย่าตัดสินคนอื่นเพียงแค่เขาว่าอย่าตัดสินคนอื่นเพียงแค่ฟังเปิ้นมาเขาว่าจะอ่านมันว่าจะอ่านเขาเราจะอ่านก็เขามีภัยก็ไปเอาเขามาใส่แล้วก็กลายเป็นงองูกับคอควายนั่นน่ะเพราะฉะนั้นแหละญาติโยมศรัทธาทั้งหลายจะไปยึดติดกับสิ่งที่คนอื่นเรามาเฮาบ่ได้ไปสัมผัสเฮาไม่ได้ไปหันโตเปิ้นว่าเปิ้นปิ้นจะใดทั้งที่เปิ้นมีดีอยู่แต่เฮาบ่ศรัทธาเปิ้นเฮาบ่ไปไหวเปิ้นมันก็เรื่องของโตจะไปจักตกคนอื่นมาปิ้นบาปตยอันนี้บ่ดีเนาะขอฝากครับญาติโยมศรัทธาไว้ตยเนาะคือเฮาเนี่ยจะไปเอาโตของเฮาเนี่ยว่าทำถูกทำดีอยู่ตลอดเวลาทำถูกกูอย่างมีกูสิ่งกูอย่างพร้อมคนอื่นจะต้องจะต้องมาอยู่ข้างโตต้องติดตามโตเก่าไปทำทุกอย่างเหมือนโตเก่าทำมันเป็นไปบ่ได้สลายญาติโยมทั้งหลายคนเฮาเนี่ยก็อย่างติวามันจิตไผใจมันเฮาไปบังคับบ่ได้ร่างกายเฮาบังคับได้แต่เฮาบังคับจิตใจเขาบ่ได้ในเมื่อเฮาบ่เคารพนับถือคนนี้เฮาก็เฉยเฮาบ่ต้องไปยุ่งไปเกี่ยวไม่ต้องไปแว่งหาและบ่ต้องไปยุแยงหรือคนนั้นคนนี้ว่าบ่ต้องไปเคารพนับถือบ่ต้องไปเข้าใกล้บ่ต้องไปยุ่งเกี่ยวมันเป็นการบ่ดีเป็นการสร้างบาปเป็นตาบาปผือโตเก่าบ่ได้เนาะเป็นตาบาปผือโตเก่าเพราะว่าโตเก่าสร้างบาปยังบ่พอแล้วต้องไปเอาคนอื่นก็มาสร้างบาปแทนเอามาโลมเนี่ยเอามาเป็นแนวโลมเนี่ยมันใจบ่ได้เลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือจิตไผใจมันจิตใจพังเปิ้นถูกใจเฮาถูกใจเปิ้นแต่บ่ถูกใจเฮาบ่ถูกใจเฮาแต่ถูกใจเปิ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเฮาต้องมาแยกแยะเอาแยกแยะดีโชว์ในเมื่อเฮาบ่ถูกใจเปิ้นเฮาก็ไปหาคนอื่นเฮาก็ไปคบกับคนอื่นไปครั้งนี้เฮาบ่ถูกใจเฮาก็ปล่อยเปิ้นไปตามวิถีทางเฮาเปิ้นคนเฮามันมีตึงดีตึงโชว์อยู่ในโตในเมื่อความดีของเฮาของเปิ้นทำไว้แล้วเนี่ยเฮาบ่หันในความบ่ดีของเปิ้นเฮาก็ปล่อยเปิ้นไปครับในเมื่อคนอื่นเปิ้นหันความดีของคนนี้ในคนนี้เปิ้นได้สร้างความดีเปิ้นมีเปิ้นไปคบกับเรื่องของเปิ้นละเฮาบ่ต้องไปบงการบ่ต้องไปจี้แนะหรือไปแนะแนวเขาอันน่ะเปิ้นฮ้องว่าบ่ใจเป็นกัลยาณมิตรดีบ่ใจเป็นเปิ้นตีดีต่อกันครับบ่ใจว่าโหงใยเปิ้นว่าดูหนังดูละครอย่างก็ตามย้อนมาพอโตเก่าความผิดพลาดของโตเก่าเนี่ยมันมีอยู่แล้วเฮามาย้อนพอในเมื่อเฮาพอปุ๊บ
พออันนี้มันเป็นอย่างอี้แล้วมาพอเฮาเป็นอย่างอี้ก่อ อ่า แล้วเอามาปรับปรุงเอามาพิจารณาว่าจะหันในหนังในละครโอ้ยจังอีเนี่ยจังอย่างอีหันเปิ้นแต่บทบาทของเปิ้นนั่นคือบทบาทของเปิ้น เป็นการแสดง เป็นการแสดงในมองในแง่มุมมองของแต่ละคนเนี่ยแต่เบิ่งลึกแต่ก่อนเฮาได้เข้าไปสัมภาษณ์เนี่ยตัวดาราตัวนี้อาจจะเป็นคนดีเกินที่เขาจะดีเกินขาดไปก็ได้มันบ่แน่นอนเพราะฉะนั้นแล้ว ครับ เขาจะไปหูเนี่ยมันมี2หูฟังมันเต็มตี ฟังมันดีแล้วก็พอมันชัด พอมันเต็มตาเลย พอสิ่งที่ถูกต้อง พอในสิ่งที่ถูกต้อง อ่า ในมือประมวลพอแล้วฟังแล้วเอามาประมวลในสมอง ก็คือใจความคิด ครั มา บ ไต่ต้องพอว่าแยกแยะสมองมันมี2ซีกเด้อทุกปีเก ครับ มีซ้ายมีขวามันเฮาหับข้อมูลมาปุ๊บอะไรมาแยกแยะ แยกแยะพอว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิด นี่แหละเป็นการที่เฮาเอามาพิจารณาแล้วเฮาจะได้ตัดสินถูกว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูกอันนี้จริง อันนี้บ่จริง เพราะฉะนั้นพระใจว่าไปอ่างมโนเข้าไปว่า เขาว่าแล้วเขามันอยู่ไหนอะ อยู่บน เขา โต๊ะ ก็อยู่บนโหตัวเก่าอ่ะนะ เออ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไผติประพฤติปฏิบัติ หรือว่ากำลังทำอยู่ หรือกำลังคือจะทำขอร้องศรัทธาญาติโยมต่างหลายจะไปมีเนอะจะไปเยเพราะว่ามันจะทำหือชีวิตของเฮาเนี่ยมันจะแบบประสบความสำเร็จแล้วจะแบบมีความสุขเลยจะอยู่อย่าแบบมีความสุขตายไปก็ตาบารับนะเพราะว่ามันจะโหงหันโหงนี่ ครับ จะคอยกังวลอยู่ตลอดเวลา ครับ คนไก่ตายเนี่ยจิตมันจะนึกถึงเริงที่มันฝังใจอยู่ ครับ และก่อนมันจะตายเป็นอย่างนั้นไปปุ๊บแล้วอนาคตคือตายไปแล้วปุ๊บมันแบบไปไหนรอดหรอก วนเวียนอยู่ฮะ วนเวียนอยู่หันเพราะจิตเฮามันเป็นห้องว่าจิตตก ครับ จิตตกแล้วเนี่ย ตายต่อเป็นห้องว่าตายตาบารับ ต้องหมู่ญาติโยมหมู่พี่น้องเนี่ยต้องเอามือไปปิดตา ครับ บางคนปิดตาข้างหนึ่งยังมืนมาเมื่อเก่านะ อันนี้ก็มีเนี่ยคือมันมีความกังวลความแค้นความโหงหาอะไรอยู่ในใจมันเลยตายตาบารับ ครับ เพราะฉะนั้นก่อนจะในไก่วัยกลางคนของเฮาแล้ววัยไก่ชรามาแล้วเนี่ยวัยดีว่าอายุหนักขึ้นมาแล้วเนี่ยคือเฮาเนี่ยปล่อยปงวางไม่ต้องไปเกิดไม่ต้องไปอะไรอย่างคือในเมื่อชีวิตเขาเปิ้นก็ปล่อยชีวิตของเปิ้นไปเขาก็ต้องไปโหงไปหาเฮาฮักก็ใจเฮาฮักเฮาศรัทธาเปิ้นก็ใจ ครับ แต่ว่าเฮาต้องปล่อยว่างให้พองเพราะว่าชีวิตไผชีวิตมันศรัทธาญาติโยมเปิ้นก็มีทางเดินชีวิตของเปิ้นก็มีความคิดอยู่แล้วว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูกในเมื่อเปิ้นไปแล้วเปิ้นไปทำในสิ่งบัดนี้เข้ามาก้อยมาติมาตายก้อยมาตักเตือนก้อยมาว่าแต่ในเมื่อไปแล้วในสั่งสรรค์แล้วเนี่ยไปแล้วมันดีขึ้นมาว่าจะสร้างความเดือดร้อนอย่างอื่นไปสร้างสรรค์อันนี้เฮาสนับสนุนอนุโมทนาบุญไปครับเฮาบ่ต้องไปกีดกันการที่ว่าเปิ้นจะไปคนที่เฮาโหงหาอะไรเนี่ยเปิ้นจะไปเยอะอย่างอยากได้ไปทำอย่างนี้เฮาในมือเฮาใหญ่แล้วเฮาก็พอห่างๆปล่อยเปิ้นในมือเปิ้นตัดสินใจเองได้แล้วอ่ะเฮาจะไปดูแลเปิ้นจนตายอ่ะก่อนเฮาไปดูแลขนาดนั้นมันเป็นการกล่าวก่ายเป็นชี แค่ วิต คำแนะนำ แนะนำ เป็นกรรมการนะครับ คอยแนะนำคอยจี้ทางอย่างนี้เนอะแต่เขาต้องไปบงการไปตัดสินใจในชีวิตเปิ้นครับมันชีวิตของเปิ้นก็ยังบอกนะแม้แต่เลือดสายเลือดเดียวกันนะครับพ่อแม่ลูกกันอย่าเฮายังเล่งได้แก่กลางกาย แต่จิตใจเฮาเล่งเขาว่าได้เขาชอบประจายคนนี้แต่แม่บ่ชอบแม่บ่ชอบแม่บ่ชอบปุ๊บบ่ได้เด้อบ่เอาแต่คนมันหักกันแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างอี้เพราะฉะนั้นเราลองมาย้อนพอตีตูเจ้าถึง2 ลูก 2 ตนเอามาอู่วันนี้เนี่ยมันเป็นสัจธรรมมันเป็นหลักความจริงที่เราได้เอามาก้อนใกล้เอามาแล้วมาอู่เข้าใจกันง่ายๆว่าหลักความจริงมันเป็นอย่างอี้เรามาย้อนพอว่าและที่เราทำเนี่ยมันถูกกว่าญาติโยมศรัทธาบางอย่างไม่ถูกใจแต่ถูกต้องและถูกทางถูกทำ
จงยอมรับในสิ่งนั้น2 นาทีสุดท้ายขอปั่นปอนอนุโมทนาต่อไปค่ะวันนี้อู่ไปก็เพลินไปอาศัยอารมณ์ อาศัยนาไมก็ ขออนุโมทนาบุญกับสทธาโยมจุบูจุคนตีโทรศัพท์เข้ามาอู่มามาตักมาตายกันเนาะก็เป็นการหือกำลังใจซึ่งกันและกัน และในท้ายรายการนี้ก็ขออวยพรสทธาโยมจุบูจุคนเนี่ยจงหายตุกหายโศกหายโลกหายภัยหายเจ็บหายไข้นึกหวังสิ่งใดที่มันเป็นมงคลตีสิ่งดีๆก็ขอให้ได้สิ่งนั้นกับย้อนตอบแทนมาโดยเร็วโดยเทินจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการทนายความพบประชาชนดำเนินรายการโดยทนายสุรชัยอาจินวัตรอ
อรุณทอแสงมีนายแหนงร่วมแรงร่วมใจพลังยิ่งใหญ่รวมใจชาวเราที่มาความรักแรกเริ่มเหมือนเพิ่มฟ้ากว้างสาดแสงสว่างส่องทั่วภาสุธาภูเขาขวางกันไม่หวั่นอุราสองชาวฟันฝ่าทำสมาธิที่ดอยอินทนนท์ความรักซาบซึ้งแนบตรึงที่ตรงดวงจิตกับได้พบมิตรถูกจิตถูกใจทุกคนกัลยาณมิตรแนบสนิทชิดในทุกคนเคียงกันไม่บ่นแม้เหนื่อยล้าปานใดเพื่องานหลวงพ่อสานต่อให้เกรียงไกรร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือไม่นานแน่ก็ถึงเส้นชัยไม่ไกลไม่ไกลคว้าไปเถิดนาพวกเราเพื่องานหลวงพ่อสานต่อให้เกรียงไกรร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือไม่นานแน่ก็ถึงเส้นชัยไม่ไกลไม่ไกลคว้าไปเถิดนาพวกเรา
มาบอกอำลาเราจำใจต้องลาจากกันโบกมือไปมาจำใจลากันใจผูกพันยึดมั่นในสัญญาหากโลกนี้ยังมีลมสลายเรายังไม่ตายจากกันขอสัญญาเราเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาก่อนจากลาเรามีสัญญาผูกพันแม้วันเดือนปีจะผ่านพ้นไปจะนานแค่ไหนขอให้สัญญาเราจากกันไปใจยังห่วงหาบอกคำอำลาด้วยสัญญาใจโบกมือลาไปสร้างสรรค์ความดีหากมีเวลาคงได้มาพบกันหากอาทิตย์ยังอยู่คู่จันทร์เราขอยึดมั่นในคำสัญญาจะผ่านพ้นไปจะนานแค่ไหนขอให้สัญญาเราจากกันไปใจยังห่วงหาบอกคำอำลาด้วยสัญญาใจโบกมือลาไปสร้างสรรค์ความดีหากมีเวลาคงได้มาพบกันหากอาทิตย์ยังอยู่คู่จันทร์เราขอยึดมั่นในคำสัญญาเราจากกันไปใจยังห่วงหาบอกคำอำลาด้วยสัญญาใจShining by the power of heart, the sun is shining, shining, always shining, always shines, meditating mind. We're not turn away, but get my returns. We don't come together with the weird spring of love is shining like a bright cloud. The sun
friends, meeting great friends, with my heartfelt feeling and real good friends and great friendship, growing hand in hand. Together we work. How tired we are, how tired we are. Let's go out when the river brother. We were burning late, but today together. Many hands make life work. Not so long, not so far away. The golden goals are within reach. Catch the goal together. Shining by the power of heart. The sun is shining, shining, always shining, always shines with a meditating mind. Our love is shining all over the mother earth. Though it is in the way of mountain, we are willing to go on with 2 feet and heart, meditating in going to know. With imbued and inspired love in hearts, meeting friends, meeting great friends, with my heartfelt feeling and real good friends and great friendship, growing hand in hand. Together we work. How tired we are, how tired we are, but for our burning river Father, we will willingly continue together. Many hands make life work. Not so long, not so far away. The golden goals are within reach. Catch the goal together.
Before we leave, we'll make a promise and believe, impressed with love, we'll meet again. Fare thee well, my heartfelt friends, with our love and deep concern, one mind together, our friendship burns. Though we'll be gone, the good lives on, fresh in our memories, sealed with this song. Don't forget the things we say, the love and kindness we share today. Create good things, good comes to you, brothers and sisters on this planet blue. Whoa. Travel on to spread the sunshine that we have found, to benefit all living beings, create this new world that we have seen. Oh friend, before we leave, we'll make a promise and believe, impressed with love, we'll meet again. Fare thee well, my heartfelt friends. Oh,อรุณทอแสงมีนายแหนงร่วมแรงร่วมใจพลังยิ่งใหญ่รวมใจชาวเราที่มาความรักแรกเริ่มเหมือนเพิ่มฟ้ากว้างสาดแสงสว่างส่องทั่วภาสุธาภูเขาขวางกันไม่หวั่นอุราสองชาวฟันฝ่าทำสมาธิที่ดอยอินทนนท์ความรักสร้า
บซึ้งแนบตรึงที่ตรงดวงจิตกับได้พบมิตรถูกจิตถูกใจทุกคนกัลยาณมิตรแนบสนิทชิดในทุกคนเคียงกันไม่บ่นแม้เหนื่อยล้าปานใดเพื่องานหลวงพ่อสานต่อให้เกรียงไกรร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือไม่นานแน่ก็ถึงเส้นชัยไม่ไกลไม่ไกลกว่าไปเถิดนาพวกเราเพื่องานหลวงพ่อสานต่อให้เกรียงไกรร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือไม่นานแน่ก็ถึงเส้นชัยไม่ไกลไม่ไกลกว่าไปเถิดนาพวกเรา
มาบอกอำลาเราจำใจต้องลาจากกันโบกมือไปมาจำใจลากันใจผูกพันยึดมั่นในสัญญาหากโลกนี้ยังมีลมสลายเรายังไม่ตายจากกันขอสัญญาเราเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาก่อนจากลาเรามีสัญญาผูกพันแม้วันเดือนปีจะผ่านพ้นไปจะนานแค่ไหนขอให้สัญญาเราจากกันไปใจยังห่วงหาบอกคำอำลาด้วยสัญญาใจโบกมือลาไปสร้างสรรค์ความดีหากมีเวลาคงได้มาพบกันหากอาทิตย์ยังอยู่คู่จันทร์เราขอยึดมั่นในคำสัญญาจะผ่านพ้นไปจะนานแค่ไหนขอให้สัญญาเราจากกันไปใจยังห่วงหาบอกคำอำลาด้วยสัญญาใจโบกมือลาไปสร้างสรรค์ความดีหากมีเวลาคงได้มาพบกันหากอาทิตย์ยังอยู่คู่จันทร์เราขอยึดมั่นในคำสัญญาเราจากกันไปใจยังห่วงหาบอกคำอำลาด้วยสัญญาใจShining by the power of heart, the sun is shining, shining, always shining, always shines, meditating mind. We're not turned away, but in my returns, we all come together with the weird spring of love is shining like bright sky.
gets in the way of mountains. We are willing to go on with 2 feet and heart, meditating in knowing to know. With ears and inspired loves in hearts, meeting friends, meeting great friends, with my heartfelt feeling and real good friends and great friendship, growing hand in hand. Together we work. How tired we are, how tired we are. Let's go out when the river brother. We were burningly but today together. Many hands make life work. Not so long, not so far away. The golden goals are within reach. Catch the goal together. Many hands make life work. Not so long, not so far away.
believe we'll make a promise and believe, impressed with love, we'll meet again. Fare thee well, my heartfelt friends, with our love and deep concern, one mind together, our friendship burns. Though we'll be gone, the good lives on, fresh in our memories, sealed with this song. Don't forget the things we say, the love and kindness we share today. Create good things, good comes to you, brothers and sisters on this planet blue. Whoa. Travel on to spread the sunshine that we have found, to benefit all living beings, create this new world that we have seen. Oh friend, before we leave, we'll make a promise and believe, impressed with love, we'll meet again. Fare thee well, my heartfelt friend. Oh, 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 oh,อรุณทอแสงมีนายแหนงร่วมแรงร่วมใจพลังยิ่งใหญ่รวมใจชาวเราที่มาความรักแรกเริ่มเหมือนเพิ่มฟ้ากว้างสาดแสงสว่างส่องทั่วพระสุธาภูเขาขวางกันไม่หวั่นอุราสองชาวฟันฝ่าทำสมาธิที่ดอยอินทนนท์ความรักสร้า
บซึ้งแนบตรึงที่ตรงดวงจิตกับได้พบมิตรทุกใจทุกคนกัลยาณมิตรแนบสนิทชิดในทุกคนเคียงกันไม่บ่นแม้เหนื่อยล้าปานใดเพื่องานหลวงพ่อสานต่อให้เกรียงไกรร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือไม่นานแน่ก็ถึงเส้นชัยไม่ไกลไม่ไกลกว่าไปเถิดนาพวกเราเพื่องานหลวงพ่อ ลุกขึ้นมาฉายแสงเถิดชีวิตเป็นเช่นเจ้าสร้างขอต้อนรับเข้าสู่รายการพลังแห่งชีวิตรายการเพื่อการสร้างแรงบันดาลใจโดยผมสุนัยโลหาวิวัฒน์ผู้ดำเนินรายการมาพบกับท่านผู้ฟังทุกวันเสาร์เวลา 11 โมงถึงเที่ยงทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพุทธศาสนานะครับวันนี้เราเริ่มก่อนเวลานิดหน่อยเพราะผมเช็คไปในมือถือแล้วนี่ก็เรียกว่าพระอาจารย์ก็เริ่มถ่ายทอดสดแล้วก็กราบขอบคุณพระอาจารย์พระครูสมุวิสุวัฒน์ครับผู้อำนวยการสถานีวิทยุท่านผู้ฟังครับรายการพลังแห่งชีวิตนะครับเป็นรายการสดนะครับออกอากาศที่วัดฝายหินมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่สำหรับท่านผู้ชมที่ชมผ่านทางโทรทัศน์ออนไลน์ท่านสามารถรับชมได้ที่เว็บไซต์ทั้ง YouTube Facebook นะครับได้ที่โดยพิมพ์คำว่าวัดฝายหินภาษาไทยรายการของเราเป็นรายการสดครับท่านผู้ฟังครับในช่วง15นาทีสุดท้ายก่อนหมดรายการท่านผู้ฟังสามารถโทรศัพท์เข้ามาซักถามได้ครับที่หมายเลข0857088122วันนี้รายการพลังแห่งชีวิตนำเสนอในเรื่องให้ชื่อสั้นๆนะครับภาษาอังกฤษว่า The Go Giver แล้ววันนี้อากาศก็ร้อนหน่อยนะครับนี่ขนาดห้องส่งของ FM 104.5 ออกอากาศนี่อุณหภูมิ23องศาในห้องแต่ยังร้อนพอดีเพิ่งเปิดแอร์นะครับเอาละครับเดี๋ยวผมลองเช็ครายการจากทางบ้านสักครู่หนึ่งนะครับรักคุณที่สางงดงามแจ่มใสแต่ว่าใครเหนือใครเปรียบแฟนคลับทางบ้านแจ้งมาแล้วนะครับว่าภาพเสียงชัดมากค่ะเสียงดีนี่นะครับก็ขอบพระคุณนะครับทั้งแฟนคลับทางบ้านและทางสถานีโอ้วันนี้อากาศร้อนจริงๆนะครับนี่ก็เดือนเมษายนแล้วก็แต่ว่าเราก็มีรายการต่างๆที่เรียกว่าเข้ากับเดือนเมษายนแม้สงกรานต์จะผ่านไปนะครับเราอาจจะไม่ได้สาดน้ำกัน
เพราะว่ายังอยู่ในช่วงปลายของโควิด -19 ซึ่งกลายเป็นโอมิครอนแล้วนะครับแต่ว่าบรรยากาศก็ยังยอดเยี่ยมเอาละครับวันนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรครับท่านผู้ฟังครับให้นี่นะครับเป็นคำสั้นๆง่ายๆแต่ว่าที่เราพูดกันในวันนี้ไม่ใช่เรื่องการให้ทานเอาเงินไปแจกเอาของไปบริจาคซึ่งวงตรงนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของการให้นะครับให้แต่ว่าให้ในวันนี้นะครับจะมีเรื่องที่ลึกซึ้งกว่าซึ่งผมนำมาจากหนังสือยิ่งให้ยิ่งได้ The Go Giver ที่เขียนขึ้นโดยป๊อบเบิร์ตและจอห์นเดวิดมานนี่หน้าตาหนังสือของเขานะครับถ้าจะหาอ่านก็เรียกว่าอ่านได้ครับคิดว่ายังมีขายอยู่ครับท่านผู้ฟังครับในหนังสือนี้นี่นะครับความนับถือเรียกว่าใช้กฎ5ข้อกฎ5ข้อนี่นะครับของป๊อบเบิร์ตและจอห์นเดวิดมานนี่ผมว่าให้ข้อคิดที่ดีมากๆซึ่งก็คือข้อที่1คุณให้มากกว่าที่คุณได้รับประมาณนั้นครับข้อที่2คุณให้บริการคนจำนวนมากข้อที่3ทูตส่วนตัวคุณมีทูตส่วนตัวก็คือการที่คุณมีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นนี่ก็เป็นการให้อย่างหนึ่งและข้อที่4ขายความเป็นตัวคุณนะครับข้อที่5กฎแห่งการรับเอาละครับเดี๋ยวเราจะดูรายละเอียดกันของแต่ละข้อนะครับวันนี้ผมไม่ใช้หูฟังไม่รู้ว่าเสียงจะกลมกลืนกันขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะดูนิดนึงนะครับภาพเสียงดีก็โอเคครับก็เรียกว่าครับเดี๋ยวไมโครโฟนบังหน้าไปนิดนึงเดี๋ยวผมก็จะหาทางปรับเพราะว่าถ้าห่างไปเดี๋ยวก็จะเสียงไม่เข้าเอาละครับท่านผู้ฟังครับประมาณนี้นะครับท่านผู้ฟังครับเอาละครับเดี๋ยวผมเอาไมค์กดลงนิดนึงนะครับจะได้ไม่บังหน้าแต่ว่าเสียงก็จะเบาลงไหมเนี่ย ท่านผู้ฟังครับตอนนี้เรื่องที่โด่งดังที่สุดก็คือเรื่องของข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงนี่เป็นเหมือนกับอาหารคู่บ้านคู่เมืองของคนไทยนะแต่ว่าที่โด่งดังขึ้นมาเพราะว่านักดนตรีนักร้องเอาไปกินบนเวทีคราวนี้พอไปออกคอนเสิร์ตมันก็เลยดังไปทั่วโลกผมก็ดูคลิปต่างๆนะครับโดยเฉพาะคลิปที่ต่างประเทศว่านอกจากคนไทยนี่นิยมชัวร์อยู่แล้วครับข้าวเหนียวมะม่วงมันทั้งอร่อยทั้งมันทีนี้จะดูว่าชาวต่างประเทศเนี่ยครับเขาเป็นยังไงผมเข้าไปดูคลิปเยอรมันคือคนไทยที่ไปอยู่เยอรมันเขาก็ไปเที่ยวเขาก็มีไทยพาร์คก็คือสวนเหมือนสวนคนไทยที่ไปขายของกันในช่วงฤดูร้อนประมาณในร้อนไทยนะครับแต่ของทางตะวันตกยังไม่ถึงกับร้อนมากของเขานี่ต้องเดือนมิถุนายนเดือนสิงหาคมครับท่านผู้ฟังครับทีนี้เราจะดูว่าเป็นยังไงปรากฏว่าข้าวเหนียวมะม่วงนี่ขายดีมากนี่เขาเรียกว่าแจกสูตรเป็นการให้อย่างหนึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มเป็นข้อนะครับว่าป๊อบเบิร์ตและจอห์นเดวิดมานที่เขาเขียนหนังสือ The Go Giver ยิ่งให้ยิ่งได้นั้นเป็นอย่างไรครับนี่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับเราจะเริ่มกฎเขาเรียกว่ากฎ5ข้อนะครับหนังสือนี้ดีมากครับผมอ่านมาหลายปีแล้วก็ทำเป็น MP3 เอาไว้ฟังเองนะครับพอมาฟังทวนตอนไหนมันก็รู้สึกว่าฟังแล้วดูดีอยู่ตลอดอยู่เสมอครับท่านผู้ฟังครับเอาละครับในข้อที่1ก็คือคุณให้มากกว่าที่คุณได้รับ
โอ้ประมาณนั้นนะครับการให้นี่ไม่ได้หมายถึงเงินทองอย่างเดียวเอาของไปให้เขานี่นะครับไม่ใช่คุณให้ฉันแค่นี้เดี๋ยวฉันให้ของคุณกลับมากกว่าเดิมมันเป็นส่วนหนึ่งการให้สิ่งของอะไรแบบนั้นนะครับทีนี้ในข้อที่หนึ่งนั้นคุณให้มากกว่าที่คุณได้รับนี่เป็นเรื่องของทั้งในชีวิตการใช้ชีวิตในเรื่องของธุรกิจการทำอาชีพต่างๆทีนี้ถ้าเป็นเรื่องของชีวิตนี่นะครับชีวิตนี่คุณให้นี่นะครับไม่ได้คอยแต่ว่าจะเอาเงินไปให้อย่างเดียวไปแจกทำบุญทำทานอย่างเดียวท่านผู้ฟังครับเราให้ในลักษณะอื่นๆได้เช่นให้ความรู้เป็นวิทยาทานให้น้ำใจให้รอยยิ้มเอาง่ายๆเลยครับท่านผู้ฟังครับเวลาเราเดินเข้าไปในศูนย์การค้าห้างร้านต่างๆนี่นะครับถ้าเป็นร้านเซเว่นนี่นะครับผมชอบมากพนักงานนี่ทักทุกคนทักหมดนะพอเราเข้าไปสวัสดีครับเซเว่น11ยินดีต้อนรับอะไรประมาณนี้คือเราฟังแล้วแม้เขากำลังยุ่งอยู่ก้มหน้าไม่สบตาเราเป็นส่วนใหญ่นี่นะครับเราก็ยังรู้สึกว่าเสียงติ้งต่องที่ประตูเปิดก็ทำให้มีคนเห็นเรานะเราก็มีตัวตนอยู่เหมือนกันผมก็ขอบคุณเขาทุกครั้งครับสวัสดีครับทักทายก็เลยมาทักทายทีนี้ถ้าพนักงานเซเว่น11เขาเกิดเงยหน้าขึ้นมาล่ะทำไงล่ะครับเงยหน้าขึ้นมาสบตาใส่แมสอยู่แม้ยิ้มเนี่ยไม่เห็นปากก็จริงแต่แววตามันไปเราก็ใส่แมสอยู่เหมือนกันเราก็ยิ้มให้กว้างมากกว่าเดิมนะเรียกว่าให้มากกว่าที่เขาได้รับนะครับเพราะงานเขากำลังยุ่งคนนั้นมาชำระคนนี้มาชำระค่าน้ำประปาคนนี้ซื้อของเอาละครับทีนี้พอเรายิ้มกลับให้มากกว่าเดิมในบรรยากาศมันก็จะดีขึ้นนี่เป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตในเรื่องของยิ่งให้ยิ่งได้นะครับให้มากกว่าที่คุณได้รับเป็นเรื่องของในแง่ธุรกิจล่ะครับถ้าในแง่ธุรกิจนี่นะครับเช่นถ้าเราให้บริการอะไรสักอย่างเอายกตัวอย่างส่วนตัวผมก่อนกันแล้วกันผมเป็นวิทยากรด้านการสร้างแรงบันดาลใจนี่นะครับเวลาใครเชิญไปบรรยายที่ไหนจัดฝึกอบรมเนี่ยนะครับตกลงกันเท่านี้ชั่วโมงค่าตอบแทนวิทยากรเท่านี้อะไรเท่านี้เนี่ยนะครับผมก็รู้สึกว่าจะต้องเตรียมไปอย่างดีเขาหวังเราว่าเนื้อหาจะมีแค่นี้ความบันเทิงคึกคักของบรรยากาศของการอบรมจะมีแค่นี้แต่ผมจะเตรียมกิจกรรมเตรียมหัวข้อบรรยายเตรียมสไลด์ให้มันยอดเยี่ยมเรียกว่าผมจะให้มากกว่าที่ผมได้รับจากผู้ที่เชิญประมาณนั้นนะครับฉะนั้นพอเริ่มต้นสไลด์ภาพสีสันก็จะสวยกิจกรรมก็จะคึกคักบรรยากาศก็จะยอดเยี่ยมนะครับตรงนี้ยกตัวอย่างส่วนตัวทีนี้ถ้าเป็นธุรกิจอื่นๆเราก็ทำได้ครับถ้าผมสังเกตดูนะครับเวลาเราไปซื้อของตามห้างร้านต่างๆเนี่ยนะครับถ้าเขาลดแลกแจกแถมเป็นช่วงก็จะเป็นช่วงนะครับเขาเรียกว่าให้มากกว่าที่เคยให้มากกว่าที่เคยให้ก็อยู่ในข้อหนึ่งได้ครับให้คุณให้มากกว่าที่คุณได้รับลูกค้าเขารู้สึกประทับใจวันนี้ทุกทีเคยซื้อเกี๊ยวซ่า60 บาทได้มา5 ชิ้นวันนี้พิเศษค่าเป็น6 ชิ้นเราก็รู้สึกว่ามันประทับใจเราก็อยากจะมาร้านนี้อีกจริงไหมครับท่านผู้ฟังครับทีนี้ถ้าไม่แจกของการให้ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งของอย่างเดียวนะครับท่านผู้ฟังครับเราก็สามารถให้อย่างอื่นที่เป็นบรรยากาศให้มิตรภาพหรือบางครั้งนี่เราก็จะเห็นนะครับง่ายๆเลยเวลาไปซื้อของบางอย่างเขาก็มีของแถมนิดๆหน่อยๆของแถมของชำร่วยนิดๆหน่อยๆ
นี่นะครับท่านผู้ฟังครับ ทีนี้ถ้าของแถมไม่มีล่ะทำอย่างไร บรรยากาศเนี่ยนะครับเราให้กันได้นะ เมื่อเราเป็นพนักงานขายเราเป็นเจ้าของร้าน เดี๋ยวนี้กิจกรรมที่เป็นเจ้าของร้านมาขายเองนี่เยอะนะครับ เยอะเราก็ให้รอยยิ้มกลับไปขอบคุณนะครับ ผมก็ในฐานะคนซื้อก็ไม่เรียกว่าเมื่อเขาขอบคุณมานี่ผมไม่ได้เฉยก็จะตอบกลับไปเลยครับท่านผู้ฟังว่ายินดีครับยินดีครับพร้อมส่งแววตาว่าขอบคุณนะที่คุณขอบคุณผมอะประมาณนั้นครับท่านผู้ฟังครับผมไปดูกิจกรรมธุรกิจที่เป็นธุรกิจครัวเรือนหรือว่าเป็นธุรกิจที่เขาทำส่วนตัวกันเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นลูกจ้างใครเจ้าของทำเองขายเองเนี่ยนะครับมีอยู่สินค้าประเภทหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือกาแฟนี่นะครับท่านผู้ฟังครับแบรนด์ดังๆก็มีอยู่แล้วนะครับไม่ได้ค่าโฆษณาบอกเช่นวาวีเขาก็มีร้านของเขาดอยคำเขาก็มีร้านของเขาโครงการหลวงนะครับทีนี้เนื่องจากเราติดกาแฟไงล่ะครับเราก็ไปซื้อกาแฟเม็ดนี่กาแฟเม็ดแล้วเอามาชงที่บ้านนี่นะครับพอไปซื้อกาแฟเม็ดนี่นะครับของดอยคำเป็นยังไงครับรสชาติโอ้โหเข้มข้นขมปีกินเข้าไป คอร้อนเผาประเภทนั้นนะทีนี้ถ้าเราต้องการให้อ่อนลงเป็นอย่างไรครับเมื่อเราติดกาแฟเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะสร้างสูตรของเราเองขึ้นมาได้เราก็เอาไปผสมกับกาแฟอื่นๆผมก็เวลาไปดูของร้านต่างๆนะครับกาแฟที่เจ้าของร้านเขามาทำมาเปิดขายเองนะครับโดยเฉพาะเป็นเจ้าของสวนเองคั่วเองมาด้วยเนี่ยนะครับโอ้ชอบมากครับฉะนั้นเวลาไปซื้อเนี่ยนะครับเขาก็อธิบายอย่างดีการที่เจ้าของร้านอธิบายเรื่องเมล็ดพันธุ์ต่างๆอย่างดีอันนี้คั่วเข้มอันนี้คั่วอ่อนอันนี้เปรี้ยวนิดนึงอันนี้ขมปีอะไรประมาณนั้นเนี่ยนะครับทำให้เราได้ความรู้เรื่องกาแฟอันนี้เขาเรียกว่าเขาให้นะให้มากกว่าเงินที่ผมจ่ายค่ากาแฟแต่ทีนี้ไม่พอครับวันนั้นผมซื้อกาแฟของแม่ห้องสอนยี่ห้อไม่ได้ค่าโฆษณานะแต่ของเขาดีชอบกาแฟดอยลังกามาจากแม่ห้องสอนนะครับหรือมาจากมันซื้อหลายเจ้ามันมีเยอะดอยลังการู้สึกจะมาจากที่ทางไปเชียงรายดอยสะเก็ดใกล้ๆบ้านเราเนี่ยนะครับท่านผู้ฟังครับพอซื้อนี่เขามีจำนวนเยอะมากครับแล้วก็ขายดีเขามาออกร้านที่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตพลาซ่าเชียงใหม่นะครับเขาก็มีงานกาแฟออกงานกาแฟบ่อยๆผมชอบไปงานแบบนี้ครับจะได้สัมพันธ์กับคนคั่วเองเจ้าของร้านเองอธิบายอย่างดีทำให้เรามีความรู้กาแฟมากขึ้นเดินผ่านบางร้านนี่ซื้อไม่เป็นไรยังให้ชิมอีกนี่เรียกว่าการให้ชิมกาแฟคอกาแฟอย่างเราก็ได้ลองชิมหลายๆอย่างก็ชอบอันไหนที่ชอบซื้อเลยทีนี้กาแฟอย่างของดอยลังกาเนี่ยนะครับเขาก็มีอย่างโน้นอย่างนี้แล้วก็ขายดีครับอย่างนี้150 บาทน้ำหนักเท่าไหร่ล่ะ250 กรัมอะไรประมาณนี้นะครับประมาณนี้ทีนี้มันมีราคา150 บาทผมเดินไปสำรวจร้านอื่นดูก่อนดูที่ว่าจะมีอะไรดีกว่านี้ไหมพอกลับมา150 บาทหมดก็ต้องซื้อ180พอซื้อ180เนี่ยครับก็ถามอีกแบบหนึ่งอันนี้เนื่องจากขั้วอ่อนแล้วก็เม็ดไม่เต็มซีกก็ไม่เป็นไรก็ลองดูมันอาจจะถ้าขั้วอ่อนเนี่ยมันจะเปรี้ยวหน่อยๆเราก็เอาแบบขั้วอ่อนมาเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าถ้าซื้อ2 ถุงมีแถมอีก2 ถุงโอ้ไม่ได้บอกล่วงหน้าดิลูกค้าให้มากกว่ารับนะครับเราประทับใจถ้าพอกาแฟหมดตั้งใจจะไปซื้อของดอยศรีลังกาเพราะที่ถุงเขามีนามบัตรด้วยนะครับให้ว่าสั่งซื้อแบบไหนส่งมาแบบไหนได้มันก็มีวิธีส่งกันเยอะแยะแบบ Lazada แบบอะไรเนี่ยนะครับท่านผู้ฟังครับเยอะแยะไปหมดทีนี้พอผมกลับมาบ้านได้กาแฟพร้อมทั้งกาแฟที่เขาแถมมาด้วยนะครับกาแฟที่เขาแถมมายังอร่อยเลยครับแต่ว่ารสมันอ่อนไปนิดนึงมันเปรี้ยวเพราะคั่วอ่อนผมก็เอามาผสมกับกาแฟของ
ดอยคำคราวนี้รสชาติมันจะเป็นรสชาติเฉพาะตัวครับท่านผู้ฟังครับเรียกว่าไม่เหมือนใครโอ้โหมันทั้งผสมเปรี้ยวทั้งขมปีผสมกันยอดเยี่ยมอันนี้ต้องเรียกว่านับถือคนขายที่เขาเข้าใจในเชิงเรื่องของการให้ว่าเขาเนี่ยให้มากกว่าที่เขาได้รับคือเงินที่ผมซื้อกาแฟ250มิลลิกรัมนี่ซึ่งราคาก็ถูก150บาท180บาทในราคานี้นี่ถูกกว่ากาแฟยี่ห้อดังๆทั้งหลายอยู่แล้วรสชาติก็สู้กันได้นี่แหละครับท่านผู้ฟังครับทั้งในเรื่องข้อที่หนึ่งคือคุณให้มากกว่าที่คุณได้รับนี่ทั้งในเรื่องของธุรกิจการทำมาอาชีพต่างๆทั้งในเรื่องของการใช้ชีวิตเขายิ้มตอบมาเรายิ้มให้มากกว่าเดิมเขาทักกลับมาเราขอบคุณยินดีครับประมาณนี้นะครับเขาแค่ยิ้มธรรมดาเราก็แขนโอ้สุดยอดไปเลยครับประมาณนี้นะครับเรียกว่าให้มากกว่ารับนะครับรับรองชีวิตรุ่งเรืองลุดหน้าจะเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะไม่ได้ใช้หูฟังก็ดูแปลกๆดีเหมือนกันลูกค้าก็ยังไม่ใช่ลูกค้าผู้ฟังก็ยังบอกว่าใช้ได้อยู่ผู้ฟังก็ยังบอกว่าใช้ได้อยู่เอาละครับเราจะเข้าสู่ข้อที่2นะครับท่านผู้ฟังครับข้อที่2ก็คือคุณให้บริการคนจำนวนมากแล้วทำอะไรล่ะที่จะให้บริการคนจำนวนมากท่านผู้ฟังครับให้บริการคนจำนวนมากก็คือเข้าถึงคนจำนวนมากๆนะครับธุรกิจที่ยอดเยี่ยมนี่นะครับท่านผู้ฟังครับเข้าถึงผู้คนจำนวนมากอยู่แล้วเอาเราเห็นพื้นเขาก็มีสาขาเยอะเช่นแมคโดนัลด์KFC อาหารประเภทกินด่วนประมาณนี้นะครับแต่ถ้ากินบ่อยนี่อาจจะไม่ค่อยมีผลดีกับสุขภาพเท่าไหร่เพราะมันไม่ค่อยมีไฟเบอร์นะครับแล้วก็เป็นแป้งขาวอันนี้ผมลึกเข้าไปในเรื่องของสุขภาพนิดหนึ่งเขาก็มีสาขาเยอะให้บริการคนจำนวนมากแล้วธุรกิจที่ทันสมัยขึ้นเราก็มาทันยุคนี้เช่นบริการขายของทาง Lazada Shopee โอ้โหคนจะซื้อตรงไหนร้านค้าก็เข้ามาเยอะคนเข้าไปซื้อของก็เยอะประมาณนั้นทีนี้ก็เรียกว่าอย่างนี้เนี่ยให้บริการคนจำนวนมากนะครับท่านผู้ฟังครับแล้วถ้าอย่างนี้ล่ะครับการซื้ออาหารการกินโดยเฉพาะอยู่ในช่วงโควิดที่ผ่านมาคนก็ไม่ค่อยออกนอกบ้านกันนี่นะครับเราก็ซื้อผ่านแก๊ปผ่านแพนด้าเดี๋ยวนี้ก็มีช้อปปี้ขึ้นมาอีกเรียกว่าให้บริการนี่คนอยู่จุดไหนไม่ต้องขับรถไปนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้เขาเรียกว่าให้บริการคนจำนวนมากนะครับเดี๋ยวจะยกตัวอย่างที่กึ่งธุรกิจบ้างนะครับท่านผู้ฟังครับเอาละครับถ้าอย่างนั้นนี่เราจะทำอะไรให้บริการเรียกว่าให้บริการคนจำนวนมากได้ก็ต้องใช้สื่ออินเทอร์เน็ตนี่นะครับeverything นะครับอินเทอร์เน็ต everything นี่นะครับโอ้โหมันใช้ได้ง่ายครับเข้าถึงสื่อคนจำนวนมากแน่นอนนะครับเอาง่ายๆอย่างรายการวิทยุที่ผมจัดอยู่นี่ที่ผมเป็นดีเจหรือดีเจท่านอื่นๆที่มาเป็นทำหน้าที่ดีเจทีนี้นี่ก็เป็นการให้ชนิดหนึ่งนะเขาเรียกว่าคือให้แบบความรู้ความบันเทิงอะไรทำนองนี้นะครับโดยดีเจทุกคนไม่มีค่าตัวหรือค่าโฆษณาอะไรทั้งสิ้นเรียกว่ามาให้ทีนี้เราให้แค่นั้นไม่พอก็ต้องคุณภาพให้เยี่ยมด้วยให้เข้ากับชื่อหัวข้อรายการของเราเช่นรายการของผมพลังชีวิตก็ต้องให้พลังชีวิตมันคึกคักอะไรประมาณนี้ก็ต้องหาเนื้อหามาประมาณนั้นเอาละครับท่านผู้ฟังครับการออกรายการอย่างเป็นดีเจแบบนี้นี่สามารถที่จะแพร่กระจายไปสู่คนจำนวนมากได้นะครับ
ถ้าเป็นวิทยุธรรมดา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ระยะไกลมันก็ประมาณสัก30 กิโลเมตรอะไรประมาณนั้นไกลสุดแล้วไกลกว่านี้ก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะไปกวนกระช่องอื่นๆมันกลายเป็นไม่ใช่วิทยุชุมชนหรือวิทยุสาธารณะท้องถิ่นท่านผู้ฟังครับมันมีโซเชียลมีเดียแน่นอนอยู่แล้ว YouTube Facebook เนี่ยนะครับมันกระจายไปทั่วโลกนะครับมันไม่ใช่แค่รัศมี30 กิโลเมตรที่วิทยุกันออกตรงนี้เรียกว่าคุณให้บริการคนจำนวนมากครับผมเป็นดีเจคนหนึ่งก็ภูมิใจที่ใช้กฎข้อที่2ที่ว่าคุณให้บริการคนจำนวนมากหรือให้กับคนจำนวนมากอยู่ที่ไหนทั่วโลกก็ดูได้ฉะนั้นแฟนคลับที่ติดตามอยู่นี่นะครับก็ดูผ่านทางช่องทางนี้ได้จำนวนมากครับท่านผู้ฟังครับเดี๋ยวผมดูข้อมูลอีกนิดหนึ่งนะครับชอบเช็คแล้วเนี่ยนะครับนอกจากเป็นรายการสดแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ฟังครับเขาก็ยังนำมาทำเป็นเทปบันทึกอย่างสถานี FM 104.5 เนี่ยนะครับเขาก็นำมาเป็นเทปบันทึกอีกนะครับพอเทปบันทึกลงใน YouTube หรือ Facebook จะดูย้อนหลังก็ยังสามารถดูได้อีกก็เข้าข่ายว่าเราให้บริการคนจำนวนมากแล้วทีนี้ถ้าไม่ได้เป็นดีเจล่ะทำอย่างไรแน่นอนอยู่แล้วทุกคนส่วนใหญ่โดยเฉพาะคนไทยเราก็เล่น Facebook เนี่ยกันมากนะครับท่านผู้ฟังครับเวลาลงข้อความอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราต้องลงในทางที่เป็นบวกลักษณะให้เขามีพลังใจคำคมต่างๆไม่ใช่ดู Facebook ของเรานี่เขาหดหู่ไป3 วันมีแต่ข่าวชวนสลดทั้งนั้นเอาวิธีให้เราก็ต้องเลือกวิธีที่ว่าสร้างพลังให้กับคนที่มาเยี่ยมชมหรือเพื่อนใน Facebook ของเรานะครับเช่นคำคมวันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมในชีวิตอะไรประมาณนั้นนะครับหรือไปกินไปแชร์ร้านที่แปลกๆใหม่ๆมาก็แชร์ให้เพื่อนดูใน Facebook เดี๋ยวนี้เวลาจะกินอาหารเนี่ยนะครับยังกินทันทีไม่ได้พออาหารมาปั๊บตั้งดีตัวปั๊บต้องถ่ายรูปก่อนแล้วก็ส่งลง Facebook ประมาณนั้นนะครับท่านผู้ฟังครับ Facebook ทุกคนใช้ง่ายใช้เป็นแล้วทีนี้ YouTube ล่ะครับถ้าอยากเป็นยูทูบเบอร์นี่ผมว่าทำได้นะแล้วเราก็สามารถให้บริการคนจำนวนมากได้เพราะยูทูบเบอร์ได้ลองคิดดูนะครับใน YouTube นี่นะครับเมื่อเราจะค้นหาเรื่องอะไรมันมีหมดเช่นว่าตัดต่อตรงนั้นไม่ได้ต่อท่อน้ำไม่ได้ไม่ว่าเรื่องอะไรมันมีหมดทีนี้เราจะถนัดเรื่องอะไรเราก็ทำเรื่องนั้นให้ดีแล้วถ่าย YouTube ใช้มือถือนี่แหละครับแล้วก็สมัครเป็นเจ้าของ Channel กับ YouTube เขาก็รับอยู่แล้วครับถ้าเราไม่ลงภาพที่มันผิดกฎหมายหรือละเมิดอะไรลิขสิทธิ์อะไรนี่นะครับเราก็ส่งไปพอส่งไปมันก็เป็นประโยชน์กับคนอื่นครับแล้วเราก็ต้องใช้กฎข้อที่1ให้มากกว่าที่ได้รับเพราะว่าเมื่อคุณก็สร้างคุณภาพในช่องของคุณให้มันยอดเยี่ยมเลยเพราะว่าเวลาคุณลง YouTube เนี่ยนะครับมันถ้ายอดวิวจำนวนมากๆมีผู้ติดตามจำนวนมากๆคุณจะได้ค่าโฆษณาอีกต่างหากผมชอบดูสิ่งหนึ่งครับไม่ว่าจะอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างไรคุณเป็นยูทูบเบอร์ได้ทีนี้พูดถึงคนทั่วไปอยากทำโน้นทำนี่ถ้าไปอยู่ต่างประเทศล่ะผมว่าคนที่ไปอยู่ต่างประเทศนี่ยิ่งยอดเยี่ยมนะตอนนี้ผมก็พยายามศึกษาดูว่าคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยโอ้โหบางทีมันก็เหงานะผมคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าเราอาจจะมีเพื่อนชาวต่างชาติที่นั่นก็จริงแต่ว่าถ้าจะให้คุยกันภาษาดั้งเดิมภาษาไทยเนี่ยมันหาคนคุยยากคุณก็เป็นยูทูบเบอร์ผมก็ติดตามนะครับเช่นช่องChannelของมาดามบ้านนาสวีเดนประมาณนั้นนะครับคือเธอมีสามีชาวสวีเดนชาวนอร์เวย์ไปอยู่โน่นเธอก็ไปทำงานที่เป็นแม่บ้านที่โรงแรมในออสโลประเทศนอร์เวย์หรือว่าสามี
ขับรถไปส่งก็ถ่ายรูปวิวระหว่างทางไปเนี่ยนะครับแม้กระทั่งสามีไปรักษาตัวก็เธอก็บรรยายว่ารอบโรงพยาบาลนี้มีอะไรแค่นี้นะครับคนติดตามแล้วก็เธอก็พยายามที่จะถ่ายให้เห็นว่าระหว่างทางที่เธอกลับจากที่ทำงานที่ออสโลนอร์เวย์ชายแดนเนี่ยนะครับขับเข้ามาในฝั่งของสวีเดนผ่านป่าเห็ดนี่นะครับคนไทยก็เก่งเรื่องเห็ดอยู่แล้วเห็ดชนิดนี้กินได้กินดีมันอยู่ในป่าเธอแวะข้างทางให้สามีจอดรถแล้วก็เข้าไปเก็บเห็ดแค่นี้นะครับมีคนติดตามดูเนี่ยโอ้เยอะมากครับเยอะมากแล้วก็นอกจากนี้ยังได้ค่าโฆษณาผมดูว่าเกือบทุกคลิปของมาดามสวีเดนเนี่ยมาดามบ้านนาสวีเดนนะครับมีโฆษณาเกือบทุกคลิปเพราะว่าคุณภาพการถ่ายดีแล้วก็ตั้งใจบรรยายเวลาจะทำอาหารไทยให้สามีกินชอบบ้างไม่ชอบบ้างหรือว่าแม้กระทั่งเวลาเธอไปทำงานที่โรงแรมที่ออสโลก็เป็นแม่บ้านผ้าปูที่นอนอะไรนี่จัดห้องเนี่ยนะครับซึ่งรายได้สูงโอ้โหปรากฏว่ามีคนติดตามเยอะขนาดนี้เรียกว่าเราให้บริการคนจำนวนมากครับท่านผู้ฟังครับผมก็ดูประเทศอื่นนอกจากสวีเดนแล้วมีอะไรไหมบางทีของรายนี้นะยังถ่ายออสโลอย่างผมนี่เป็นคนชอบเที่ยวใช่ไหมครับชอบเดินทางท่องโลกผมไปเที่ยวออสโลมาแล้วเวลาเธอถ่ายออกมาในบรรยากาศเหมือนกับตอนที่ผมไปเที่ยวสถานีรถไฟถนนเมืองเก่าของออสโลอะไรประมาณนี้นี่คือเมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์เขาไปดูคนอื่นบ้างครับประเทศอื่นมีอะไรมาดามอังกฤษก็มีมาดามฝรั่งเศสก็มีเมื่อเช้าเพิ่งดูไปมาดามเยอรมันก็เป็นคนทางเหนือของเราไปมีสามีที่เยอรมันโอ้มีลูกมีเต้าหน้าตาออกมาดูหล่อเหลาดูสวยงามเพราะเป็นลูกครึ่งแล้วก็ไปโน่นไปนี่เที่ยวบริเวณข้างๆแล้วก็ถ่าย YouTube เช่นไปกางเต็นท์นอนของเขาก็คงจะปลอดภัยดีนะกางเต็นท์นอนเขาจัดที่ให้กางเต็นท์อะไรไว้ได้เนี่ยนะครับก็ดูดีพอดูดีก็มาลง YouTube คนก็ติดตามกันเยอะนี่แหละครับท่านผู้ฟังครับท่านสามารถให้บริการคนจำนวนมากโดยใช้พวกโซเชียลมีเดียอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ฟังครับท่านผู้ฟังครับขณะนี้ท่านกำลังรับฟังรายการพลังแห่งชีวิตรายการเพื่อการสร้างแรงบันดาลใจโดยผมสุนัย เลหวิวัฒน์ผู้ดำเนินรายการครับมาพบกับท่านผู้ฟังทุกวันเสาร์เวลา 11 โมงถึงเที่ยงทางคลื่น FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์นี่นะครับเชียงใหม่หรือว่าจะดูผ่านทางโซเชียลมีเดียพิมพ์คำว่าวัดฝายหินนะครับทั้งทาง YouTube และ Facebook ได้วันนี้เราคุยกันในเรื่องชื่อสั้นๆว่าให้ The Go Giver ซึ่งผมนำหัวข้อนี้นะครับมาจากหนังสือยิ่งให้ยิ่งได้หรือ The Go Giver ของป๊อบเบิร์ตและจอห์นเดวิดมานผู้เขียนโดยเขามีกฎอยู่5ข้อตอนนี้เราพูดไป2ข้อแล้วคือข้อที่1คุณให้มากกว่าที่คุณได้รับ2คุณให้บริการคนจำนวนมากทีนี้คือตัวอย่างในหนังสือของเขาเนี่ยก็เรียกว่าเนียบในสไตล์ของนักเขียนอยู่แล้วครับให้ทั้งความรู้ทั้งวิชาการของผมก็ยกตัวอย่างในฐานะของดีเจก็ในสไตล์ของดีเจหรือประสบการณ์ชีวิตที่ผมผ่านมาทีนี้เราเข้ามาถึงข้อที่4เรียกว่าการให้นี่ก็คือการช่วยเหลือคนอื่นการช่วยหัวข้อนี้คือการช่วยเหลือคนอื่นนี่นะครับก็คือว่าถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จง่ายนิดเดียวครับท่านผู้ฟังครับอยากรู้ไหมครับว่าทำยังไงถ้าอยากประสบความสำเร็จก็คือการช่วยให้คนอื่นประสบความสำเร็จนี่คือข้อที่3นะครับช่วยให้คนอื่นประสบความสำเร็จแต่ต้องในทางที่ถูกศีลธรรมทำนองครองธรรมสร้างสรรค์นะครับไม่ใช่ไปให้เขาทำบาปทำกรรมหรือผิดกฎหมายท่านผู้ฟังครับถ้าอยากประสบความสำเร็จเราต้องเป็นผู้ช่วยเหลือให้คนอื่นประสบความสำเร็จทีนี้เป็นยังไงครับทีนี้ก็คือการที่เราไปช่วยคนเนี่ยนะครับบางอย่างเขายังเป็นจุดอ่อนของเขาอยู่
เขาก็ต้องการหาความช่วยเหลือตรงนี้มันติดขัดมันไปไม่ได้เดินหน้าไม่ได้เพราะความรู้มันตันอยู่ตรงนี้ความรู้ที่มีประสบการณ์มันตันอยู่ตรงนี้เขาน้อยความรู้นอกจากจะคอยแนะนำคนใกล้ชิดเพื่อนฝูงให้ความรู้ให้เขาประสบความสำเร็จแล้วคนพวกนี้จะกลับมาเป็นทูตส่วนตัวให้เราทูตส่วนตัวคือเราเวลาจะทำกระจายอยากมีชื่อเสียงอยากทำให้ธุรกิจให้ขยายตัวได้มากขึ้นไม่ต้องไปเสียค่าโฆษณาคนที่ได้รับการช่วยเหลือจากเราให้ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับเขาจะกลายเป็นทูตส่วนตัวที่กลับมาบอกว่าโอ้คุณสุนัยโอ้คนนั้นคนนี้นายเอนายอะไรเนี่ยเป็นคนที่มีน้ำใจความรู้มากเต็มใจที่จะให้ความช่วยเหลือคุณในเรื่องของที่ท่านถนัดในเรื่องนั้นนะตรงนั้นเขาก็จะเป็นทูตส่วนตัวให้เขาเรียกว่าปากต่อปากทีนี้นอกจากพบปะแนะนำช่วยเหลือกันส่วนตัวตรงไปตรงมาอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับท่านแล้วคนพวกนี้จะกลายมาเป็นทูตส่วนตัวให้เรานะครับผมว่ามาในยุคนี้ยิ่งง่ายเลยโดยเฉพาะยิ่งเรามีโซเชียลมีเดียนี่ครับมันช่วยได้เยอะมันจะไปเข้าอยู่ในกฎข้อที่2คือคุณให้บริการคนจำนวนมากได้เวลาผมเป็นนักตัดต่อวิดีโอเพราะผมเป็นยูทูบเบอร์ผมชอบเรื่องการท่องเที่ยวผมก็เอาภาพที่ผมไปเที่ยวมาภาพวิวต่างๆวิดีโอที่ถ่ายไว้มาประกอบกันตัดต่อให้มันอย่าไปยาวเกินสั้นเกินให้ดูรู้เรื่องว่าถ้าไปเที่ยวเมืองนี้นี่นะแผนที่เส้นทางการเดินทางเป็นอย่างไรเช่นผมไปเที่ยวเมืองลาสเวกัสเมืองแห่งคาสิโนการพนันนะของรัฐเนวาดาประเทศสหรัฐอเมริกาโอ้โหมันเป็นแต่ทะเลทรายนะครับท่านลองคิดดูด้วยครับทะเลทรายเนี่ยมันจะทำให้ธุรกิจรุ่งเรืองได้อย่างไรแน่นอนคุณคงไม่เปิดแค่ร้านขายของแล้วคนจะข้ามทะเลทรายมาซื้อของคุณมันเป็นไปไม่ได้เขาก็ทำให้เป็นคาสิโนมีบันเทิงในคาสิโนมีบันเทิงที่มันจะดึงดูดผู้คนได้เข้ามาในคาสิโนของเขาอะในคาสิโนก็มีอยู่แล้วสิแน่นอนเพราะมันเรื่องของการพนันเอามีทั้งสล็อตแมชชีนโจรแขนเดียวมีทั้งไพ่ชนิดต่างๆแทงม้าแทงอะไรนะครับคนก็ไปกันเยอะนะครับเพราะทุกคนอยากวัดดวงว่าทุกคนก็ไปที่นั่นก็คิดว่าตัวเองดวงดีทั้งนั้นแหละก็ไปแทงทำให้ธุรกิจรุ่งเรืองมากที่ลาสเวกัสนี่นะครับท่านผู้ฟังครับโอ้โหคนไปเที่ยวปีหนึ่งนะครับ43 ล้านคนโอ้โหเมืองอะไรคนมันจะไปเที่ยวเยอะขนาดนี้อะลาสเวกัสที่อเมริกาผมไปเที่ยวมาแล้วมันเป็นอย่างนี้ทีนี้พอทิ้งไปนานๆหลายๆปีมันก็จำไม่ได้ตรงนั้นคืออะไรตรงนี้อะไรผมก็นำมาทำตัดต่อเป็น YouTube ในช่องของผมเองที่ไปเที่ยวมาเนี่ยครับทั้งหลายเนี่ยนะครับมาสะสมไว้ช่องชื่อว่าเท่มากสุนัยทัวร์ สุนัยก็ชื่อผมทัวร์ก็เดินทางท่องเที่ยวมันก็จะมีค่อยๆทำไปได้เลยครับสัปดาห์2 สัปดาห์ก็ได้สัก1 เมืองได้สักคลิปหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้การตัดต่อมันต้องมีเทคโนโลยีสูงสมมติเราใช้ Premiere Pro มันซับซ้อนมากโปรแกรมนี้เราไม่ชำนาญตรงนั้นตัดต่อตรงนี้ไม่ได้เชื่อม Import ไฟล์เข้ามาไม่ได้ตัดต่อตรงนี้เสียงไม่มีนะครับเราก็ต้องสืบค้นเข้าไปใน YouTube ซึ่งเขาจะค่ายมีกฎข้อที่1ที่2ว่ายูทูบเบอร์นี่คุณให้มากกว่าที่คุณได้รับคุณให้บริการคนจำนวนมากสมมติผม Import ไฟล์เข้ามาใน Premiere Pro เพื่อนำมาตัดต่อไม่ได้นะครับผมก็เสิร์ชว่า Import ไฟล์ไม่ได้มีคนแนะนำเป็น YouTube นี่นะครับโอ้โหเป็น10 รายว่าคุณทำวิธีนี้ไม่ได้คุณลองทำวิธีนี้คุณทำวิธีนั้นไม่ได้คุณลองทำวิธีนั้นผมก็ลองตามที่เขาบอกแหละครับใช้วิธีเดิมลากไฟล์เข้ามาเลยเนี่ยนะครับตรงๆเคยทำได้แล้วมันไม่ได้ก็ใช้วิธี Media Browser Panel คราวนี้เปิดในช่องนี้ดึงพวกไฟล์ต่างๆทั้งภาพทั้งเสียงทั้งวิดีโอเข้ามาได้คนแนะนำนี่ยอดก็ต้องแนะนำว่าเขาช่องแต่ละช่องเนี่ยครับถ้ามีคนถามว่าถ้าตัดต่อ YouTube เนี่ยครับควรดูช่องใครดีผมก็จะมีอยู่ 2-3 เจ้าผมเป็นทูตส่วนตัวของเขานะนี่คุณเข้าไปใน YouTube ของคุณคนนี้ดินะคุณเข้าไปใน YouTube ของคุณคนนี้ดิเขาแนะนำเรื่องการตัดต่อดีอย่างมือโปรเลยผมก็จะเป็นทูตส่วนตัวชีวิตเราก็เป็นอย่างนั้นได้ครับนี่นอกจากในแง่ของธุรกิจแล้วใช่ไหมครับว่าเป็นทูตส่วนตัวให้มาซื้อของร้านนี้สิมาซื้อของร้านนี้สิมาใช้บริการ
ของกิจการของคนคนนี้สิอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องการใช้ชีวิตก็ได้ครับเราก็มีน้ำใจคุณเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสใช่ไหมการยิ้มแย้มแจ่มใสคุณก็มีน้ำใจที่จะให้คำแนะนำอะไรประมาณนี้เขาก็กลือกันไปทั่วซอยนั้นว่าโอ้คุณสุนัยได้เป็นคนมีน้ำใจคุณสุนัยคุณเอเป็นคนยอดเยี่ยมคุณกอเป็นคนสุดยอดถ้าจะไปหาคำปรึกษานี่ไปหาคนนี้ได้เลยอะไรแบบนี้เขาจะเป็นทูตส่วนตัวให้เรานี่แหละครับคือกฎข้อที่3ทูตส่วนตัวโดยใช้กฎที่เรียกว่าถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จจงช่วยให้ผู้อื่นประสบความสำเร็จครับทีนี้มาถึงกฎข้อที่4ท่านผู้ฟังครับกฎข้อที่4เป็นอย่างไรครับกฎข้อที่4คือขายความเป็นตัวคุณเวลาจะไปให้เขาเนี่ยนะครับผมเห็นในไลน์นะครับในไลน์เวลาเราจะก๊อปปี้นี่นะครับก็ในไลน์ก็ส่วนใหญ่ก็ใช้วิธีก๊อปปี้เอามาแชร์ในไลน์ไม่รู้จะส่งอะไรนะครับผมก็เห็นในกลุ่มโน้นกลุ่มนี้อะไรเงี้ยไม่รู้จะส่งอะไรก็เช้าก็ส่งดอกไม้อาจจะไม่รู้ทำเองก็เปล่าส่วนใหญ่ก็ไปก๊อปปี้เข้ามาหรือไม่ก็ไปก๊อปปี้คำคมก็ยังใช้ได้อยู่ไปก๊อปปี้วิดีโออะไรประมาณนี้นะครับแต่เขาบอกว่ามันก็ไม่ได้สร้างความประทับใจเท่าไหร่ในเรื่องของการให้เพราะเขารู้ว่าคุณไปก๊อปปี้คนอื่นมาทีนี้ถ้าจะให้ดีคุณต้องใช้ความเป็นส่วนตัวของคุณเนี่ยใส่เข้าไปประสบการณ์ตรงของคุณใส่เข้าไปแล้วคุณส่งเข้าไปเอาไปแชร์เรียกว่าขายความเป็นตัวตนของคุณนะครับเรียกว่าขายบีอิงของคุณเป็นคนแบบไหนเปิดเผยมีฉากเดียวผมยกตัวอย่างของโอปราห์วินฟรีนี่นะครับท่านผู้ฟังครับโอปราห์วินฟรีนี่นะครับเป็นคล้ายๆดีเจหรือว่าผู้ดำเนินรายการทางโทรทัศน์ที่โด่งดังมีชื่อเสียงมีเรตติ้งสูงที่สุดในโลกประเทศสหรัฐอเมริกาทีนี้โอปราห์วินฟรีส่วนใหญ่ท่านอาจจะรู้จักอยู่แล้วแต่ว่าหลายท่านอาจจะไม่รู้จักเขาคือเธอเพราะเป็นผู้หญิงเธอคือสาวผิวสีนะครับสาวผิวสีมีชีวิตที่ตอนเด็กไม่ราบรื่นพ่อแม่หย่ากันมีชีวิตที่ทั้งอยู่ในแดนเหมือนกับอาชญากรรมเลวร้ายจนต้องหนีออกจากบ้านอะไรประมาณนี้แต่เธอสนใจการศึกษาเธอก็ไปเรียนจนจบมหาวิทยาลัยเสร็จแล้วก็มาสมัครเป็นงานโน้นงานนี้สมัครงานแรกก็เขาก็ปฏิเสธบอกว่าวินฟรีเธอหน้าตาไม่เข้ากล้อง โอ้แม่พี่เขาก็ไม่ท้อครับก็พยายามฝึกพูดฝึกอะไรทำหน้าตาถึงตัวเองจะเป็นคนผิวสีแล้วก็ผมหยิกตัวก็ไม่ได้เพรียวลมแบบนางแบบแถมท่วมอีกต่างหากเธอก็ทำหน้าตายิ้มนี่ความเป็นตัวตนของเธอใช่ไหมครับผิวสีก็ไม่ต้องเอาแป้งมาโปะมากให้มันกลายจากสีคล้ำๆกลายเป็นสีขาวก็ดำแบบนั้นแหละ พอออกมาหน้าตายิ้มแย้มพูดจากประสบการณ์ตรงของตัวเองเรียกว่าขายบีอิงขายเป็นตัวตนเรตติ้งของเธอในสูงมากครับเช่นเวลาคนที่เธอสัมภาษณ์มีตั้งแต่โน่นระดับอดีตประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีระดับที่คนที่คิดสร้างจรวดอะไรมาจนถึงแม่บ้านอะไรธรรมดาสัมภาษณ์คนทุกประเภททีนี้ก็อาจจะสัมภาษณ์คนที่ทุกข์ยากบางคนเช่นคนทุกข์ยากบางคนเป็นผู้หญิงบอกว่าตอนเด็กๆดิฉันเคยถูกข่มขืนมันเป็นแผลใจและอิมพรินท์ที่ฝังมาจนเดี๋ยวนี้มันก็ยังแก้ไม่ตกท่านผู้ฟังครับโอบาวินฟรีก็แทบจะโอบกอดเธอแล้วก็ขายความเป็นตัวตนว่าชีวิตของฉันในตอนเด็กๆก็ไม่ต่างจากเธอฉันก็มีสภาพแบบเดียวกันคือถูกข่มขืนในตอนเด็กนี่แหละประมาณท่านผู้ฟังครับกล้าเปิดเผยชีวิตส่วนตัวในฐานะของผู้ดำเนินรายการด้วยดีเจแล้วก็ขายความเป็นตัวปรากฏว่าเรตติ้งพุ่งกระชูดทันที
โอ้โหนี่คือโอปราห์วินฟรีขายความเป็นส่วนตัวท่านผู้ฟังครับไม่ต้องไปลอกเลียนแบบที่ไหนขายความเป็นบีอิงของเราทีนี้ถ้าบีอิงของเรามันยังไม่ก้าวหน้าไปถึงไหนมันไม่พัฒนาไม่อะไรเนี่ยนะครับต้องทำยังไงครับเขาบอกว่าวิธีการนี้นี่ในการที่คุณจะให้คือให้ขายความเป็นส่วนตัวของคุณออกไปเนี่ยคุณก็ต้องพัฒนาตัวเองด้วยสิใช่ไหมคุณต้องพัฒนาตัวเองทุกวันวันนี้ต้องดีมากว่าเมื่อวานแล้วพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้คุณก็มีความหวังที่จะหาความรู้หาหนังสือมาอ่านดู YouTube ที่มีสาระพัฒนาตัวเองเพิ่มทักษะในด้านต่างๆที่เป็นสิ่งที่เป็นแพชชั่นสิ่งที่คุณชอบคุณก็เพิ่มเข้ามาเรื่อยได้เรียกว่าพัฒนาทักษะในนี้เขาเขียนไว้อย่างนี้ครับว่าเพิ่มคุณค่าหรือพัฒนาตัวเองทุกวันเพิ่มความถ้าจะให้เริ่มต้นจริงๆเพิ่มความตั้งแต่นู้นนับถือตัวเองบางคนนี่ดูถูกตัวเองนะเพราะมีอิมพรินท์ที่ไม่ดีๆมาตั้งแต่เด็กเช่นมีประสบการณ์ที่เลวร้ายมาจากอดีตมันก็ต้องมีการเพิ่มความนับถือตัวเองถึงเราเปลี่ยนแปลงอดีตไม่ได้ครับอันนี้เป็นข่าวร้ายครับท่านผู้ฟังครับเราเปลี่ยนแปลงอดีตไม่ได้แต่เราเปลี่ยนอนาคตได้ครับท่านผู้ฟังครับเราเปลี่ยนอนาคตได้แน่นอนอยู่แล้วฉะนั้นเราก็ต้องพัฒนาจากอดีตที่มันเลวร้ายมาวันนี้ต้องดีกว่าอดีตที่เลวร้ายคุณก็หาความรู้ในเรื่องที่คุณชอบเช่นเป็นจิตรกรคุณก็หัดระบายสีดูแวนโก้เขาทำยังไงปิกัสโซเขาวาดรูปเป็นยังไงคุณก็พัฒนาขึ้นมาได้คุณเป็นนักดนตรีขยันเป่าเรียกว่าประเภท 10,000 ชั่วโมงมันเกิดไมอิลินที่นิวรอนที่เป็นเช่นเชื่อมต่อระหว่างเซลล์ในสมองเนี่ยนะครับที่มันส่งกระแสกันเนี่ยมันก็เกิดไมอิลินพันหลายๆชั้นเป็น50 รอบนี่ความชำนาญของคุณก็จะมากขึ้นเหมือนกับปาโบคัสโซเขาเป็นนักสีเซลโลก็คือมันใหญ่กว่าไวโอลินเยอะนะครับมันต้องตั้งที่พื้นมีขาอยู่แล้วก็ตัวก็ยกขึ้นมาแล้วก็เวลาจับคอร์ดก็อย่างนี้ครับแล้วก็มีก้านสีเหมือนที่เราเห็นนะครับมีก้านสีท่านผู้ฟังครับปาโบกัสโซในอายุ95 ปีแล้วนะก็มีนักข่าวไปถามว่าปาโบคุณในอายุตั้ง95 ปีแล้วคุณก็ประสบความสำเร็จในชีวิตมาตลอดเลยคุณมีอัลบั้มเป็นของตัวเองในเรื่องของเซลโลคุณเป็นนักเซลโลเรียกว่ามือหนึ่งของโลกก็ว่าได้แล้วทำไมคุณต้องฝึกซ้อมเซลโลของคุณเนี่ยวันละ6 ชั่วโมงทุกวันปาโบคาโซบอกว่าผมคิดว่าผมยังพัฒนาได้ผมยังสามารถที่จะก้าวหน้าขึ้นจากเมื่อวานได้ผมเลยพัฒนาทุกวันละแบบนี้วันละ6 ชั่วโมงนี่แหละครับท่านผู้ฟังครับไม่มีอะไรที่จะหยุดนิ่งเราต้องพัฒนาตัวเองขึ้นมาแบบนี้เข้าข่ายข้อที่4ทำให้เรามีทักษะในด้านที่เราชอบที่เป็นแพชชั่นของเราเนี่ยสูงขึ้นแล้วเราขายความเป็นตัวเองคราวนี้ ในไลน์ในเฟซไม่ก็ต้องไปหาคอยเสิร์ชดูแล้วก็ปี้ของใครมาแล้วมาแชร์ว่าฉันมีตัวตนอยู่นะฉันเอาของคนโน้นมาแชร์มันไม่ใช่ตัวตนของคุณมันเอาแค่ว่าในสิ่งที่คุณชอบคุณประทับใจบางทีก็แชร์เรื่องลบมาอีกโอ้ยยิ่งเป็นตัวตนที่มันด้านลบคุณต้องพัฒนาในด้านบวกขึ้นมาถ้าให้ดีพัฒนาที่เป็นของตัวเองเลยคำคมเขียนของตัวเองขึ้นมาทำวันนี้ให้ดียอดเยี่ยมวันนี้เป็นวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตอะไรประมาณนี้คุณก็คิดอะไรของคุณขึ้นมาหรือถ้าจะให้ดีก็ถ่ายโน่นถ่ายนี่ด้วยฝีมือตัวเองถ้ายิ่งเป็นนักเดินทางท่องเที่ยวนี่ก็ยิ่งได้ถ้าให้ดีเป็นยูทูบเบอร์สร้างของตัวเองขึ้นมาเลยครับขายความเป็นตัวเองแล้วยิ่งมาในโลกของยุคปัจจุบันเนี่ยมันยิ่งง่ายขึ้นสิครับท่านผู้ฟังครับเราขายผ่านทางโซเชียลมีเดียให้ผ่านทางโซเชียลมีเดียเวลาลงนี่ไม่ต้องไปก๊อปปี้ของใครมาลงแชร์ เอาของเราผมเป็นยูทูบเบอร์นี่ผมก็มีเรื่องของผมทุกที่เป็นของเราเองเป็นบีอิงของเรานี่เป็นบีอิงของคุณสุนัยเป็นของอาจารย์สุนัยทั้งในเรื่องของการเป็นดีเจเดี๋ยวพระอาจารย์เขาท่านพอเสร็จแล้วท่านก็จะทำเป็น YouTube ทั้ง Facebook ด้วยเนี่ยย้อนหลังมาสามารถเอาไปดูย้อนหลังได้ผมก็เอาทำลิงก์แล้วก็แชร์ไปในกลุ่มต่างๆเพราะผมพูดเองเนี่ยเป็นบีอิงของผมไม่ได้ไปก๊อปปี้ใครมานะครับ
รวมทั้งเป็นยูทูบเบอร์เอาสร้างเรื่องการท่องเที่ยวหรือว่าไปจัดเป็นวิทยากรอบรมให้ที่ไหนก็จัดทำเป็นยูทูบเบอร์ขึ้นมาแล้วก็ส่งไปว่านี่คือขายความเป็นตัวเองของเรานะครับให้ความเป็นตัวเองเมื่อทุกคนทำอย่างนี้นะครับโลกมันก็มีสิ่งใหม่ๆออกมามีสิ่งใหม่ๆออกมาไม่ต้องไปคอยก๊อปปี้กันเรื่อยนะครับท่านผู้ฟังครับมันจะเป็นความยอดเยี่ยมเนี่ยยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งได้ในข้อที่4ครับท่านผู้ฟังครับขณะนี้ท่านกำลังรับฟังรายการพลังแห่งชีวิตรายการเพื่อการสร้างแรงบันดาลใจโดยผมสุนัย ละหวิวัฒน์ผู้ดำเนินรายการนะครับเราคุยกันในเรื่องให้ The Go Giver นี่นะครับและในช่วงนี้เหลือ10นาทีสุดท้ายก่อนหมดรายการท่านผู้ฟังสามารถโทรศัพท์เข้ามาซักถามได้ครับที่หมายเลข085-708-8122 085-708-8122 ครับเมื่อยังไม่มีผมก็จะเข้าสู่ข้อที่5ต่อไปนะครับท่านผู้ฟังครับในเรื่องของการให้นี่นะครับข้อที่1ถึงข้อที่4คือการให้แต่ข้อที่5หักมุมคือรับนอกจากคุณให้นี่คุณต้องรับด้วยต้องหัดรับให้เป็นนะครับเหมือนกับธรรมชาติของโลกหรือว่าในศาสนาฮินดูนี่เขาก็จะมีทั้งผู้สร้างพระพรหมพระวิษณุผู้ที่สร้างเหมือนกับสร้างต่อเติมสร้างขยายผลต่อเติมสร้างโน่นสร้างนี้ขึ้นมามันก็จะมีผู้ทำลายพระศิวะอะไรประมาณมันก็มีหมุนเวียนถ่ายเทเหลือหยินหยางของจีนที่วนกันไปไม่ใช่ว่าใครจะสามารถให้อย่างเดียวนี่มันเป็นไปไม่ได้ครับเราก็ต้องรับมาด้วยทีนี้การรับนี่ก็ต้องมีการฝึกเพราะว่าถ้าเรารับไม่เป็นเอาเลยเนี่ยนะครับก็เหมือนกับน้ำชาล้นถ้วยในคำสอนของนิกายเซนในศาสนาพุทธของเราเนี่ยนะครับเอาส่วนใหญ่ท่านก็คงได้ฟังมาแล้วแต่เพื่อย้อนความจำนะครับขอเล่าต่อนิดหนึ่งก็มีว่าผู้ศรัทธาในนิกายเซนคนหนึ่งก็ไปหาพระอาจารย์เฉดเซนเพื่อศึกษาหาความรู้ในธรรมะให้มากขึ้นนะครับคือตัวเองก็มีความรู้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าอยากจะไปหาพระอาจารย์เซนท่านนี้เพราะได้ยินชื่อเสียงมีทูตส่วนตัวมาบอก ว่าพระอาจารย์เซนท่านนี้เนี่ยสอนได้ดีเก่งมากเวลาอาจารย์เซนเขาสอนเนี่ยนะครับเขาก็มาได้อธิบายยาวความเขาก็ใช้อาจจะปฏิกิริยาอะไรต่างๆเช่นเอาไม้ตีหัวเบาๆทีนึงหรือตีข้างหลังมาทีนึงก็บรรลุธรรมเลยประมาณนั้น เหมือนพระมหากัสสปะเนี่ยว่าเป็นปฐมบทของนิกายเซนก็ว่างั้นนะในยุคพุทธกาลวันหนึ่งพระผู้มีพระเจ้าออกเทศนาพระพุทธเจ้าก็ดึงดอกไม้ขึ้นมาดอกหนึ่งแล้วก็ชูขึ้นพระมหากัสสปะนี่นะครับดวงตาเป็นประกายพยักหน้ารับรู้พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่ากัสสปะรู้แล้วกัสสปะรู้แล้วสั้นๆเลยแล้วก็เก็บดอกไม้กลับจบการเทศนาในวันนั้นซึ่งเป็นการเทศนาที่สั้นที่สุดคือกัสสปะรู้แล้วกัสสปะรู้แล้วก็แค่ยกดอกไม้ขึ้นมาพระมหากัสสปะบรรลุอรหันต์เลยคิดดูเลยครับท่านผู้ฟังครับนี่คือปฐมบทของนิกายเซนทีนี้สาวกที่เรียกว่าผู้ศรัทธาในนิกายเซนท่านนี้ท่านก็ไปหาพระอาจารย์เมื่อไปหาพระอาจารย์เซนท่านนะพอเข้าไปกราบอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับพระอาจารย์เซนซักโน่นซักนี่กันนิดหน่อยทักทายกันตามธรรมเนียมแล้วพระอาจารย์เซนนี่เขาก็จะชอบกินชาใช่ไหมครับชาชงชาแบบเซนอ่ะแล้วก็วางถ้วยไว้ให้ของท่านเอง1 ใบของแขก1 ใบทีนี้ท่านก็จะลินให้แขกก่อนท่านก็ลินชาจากกาเนี่ยนะครับใส่ถ้วยของแขกที่มาเยี่ยมเยือนท่านนั้นก็ลินไปจนกระทั่งมันเต็มพระอาจารย์ก็ยังไม่หยุดคราวนี้ก็ลินต่อไปจนมันเต็มถ้วยยังไม่หยุดอีกมันก็ล้นถ้วยออกมาคารวะท่านนี้ก็สงสัยก็ถามว่าพระอาจารย์ครับพระอาจารย์ครับในเมื่อมันล้นถ้วยแล้วทำไมพระอาจารย์ยังลินไม่หยุดครับพระอาจารย์ก็ตอบกลับว่า
ก็เหมือนกับการศึกษาหาความรู้ บางทีเรามาด้วยในลักษณะของน้ำชาเต็มถ้วยพอจะรับของใหม่เข้าไปมันก็ไม่รับไม่ได้ นี่สุดยอดของนิกายเซนนะครับท่านผู้ฟังครับ ดียังไม่ดีถ้ามันยังไม่เข้าใจเอาไม้โขกกระบาลโป๊กหนึ่งอาจจะบรรลุธรรมก็ได้ ท่านผู้ฟังครับกฎของการรับนี่ก็คือคุณรู้จักรับเพราะคุณเป็นพวกน้ำชาไม่ล้นถ้วยมันไม่มีอะไรที่เราจะรู้ไปทุกเรื่องรู้ชัดเจนรู้จริงมันมีสิ่งที่เราได้เรียนรู้โดยใช้ประสบการณ์ของเราเนี่ยครับที่ผ่านมาเป็นตัวตัดสินเหมือนกับคำสอนที่เรียกว่าคำสุภาษิตจีนนะครับบอกไว้ว่า3 คนเดินมาคนหนึ่งเป็นครูของเราได้ฉะนั้น3 คนเดินมานี่คนหนึ่งเราก็ไปหาความรู้จากคนนั้นได้ท่านผู้ฟังครับทีนี้คนที่ไม่ได้ฝึกเรื่องของการรับนี่นะครับโอ้โหเวลาคนอื่นให้อะไรจะรับมานี่นะครับนอกจากประเภทน้ำชาล้นถ้วยแล้วเนี่ยนะครับยังไม่ปรารถนาจะรับนี่เนี่ยก็มีน้ำชาล้นถ้วยเนี่ยตั้งใจจะไปรับแต่ว่าความรู้ของตัวเองเต็มแน่นมันก็ยัดความรู้ใหม่เข้ามาไม่ได้ไม่ถ่ายออกได้บ้างท่านผู้ฟังครับบางคนไม่อย่างนั้นเลยนะเริ่มตั้งแต่ในข้ออื่นๆในข้อที่4เช่นความเป็นตัวตนของเราเนี่ยครับเช่นขาดความนับถือตัวเองอย่างรุนแรงดูถูกตัวเองเช่นมีคนชมการชมนี่ถือว่าเป็นการให้อย่างหนึ่งนะครับเมื่อมีคนชมว่าโอ้โหคุณวันนี้ท่าทางแข็งแรงมากนะครับเดินสง่าสวยงามจริงๆเธอก็ตอบกลับทันทีว่าบ้าเหรอฉันก้นใหญ่จะตายอันนี้ประมาณนี้ครับท่านผู้ฟังครับก็ลองคิดดูที่เพื่อนชมว่าเดินสวยก็ถามว่าฉันเดินสวยยังไงแล้วฉันจะทำให้ดีขึ้นได้อย่างไรอย่างนี้ก็เรียกว่ารับเป็นแต่ไอ้นี่ไม่รับอะครับบอกว่าไอ้บ้าเหรอฉันเดินสวยยังไงเพราะว่าก้นฉันใหญ่เป็นบ้าเลยก้นฉันใหญ่จะตายประมาณนี้นะครับนี่ครับท่านผู้ฟังครับประเภทเรียกว่ารับไม่เป็นเช่นเพื่อนบอกว่าฉันซื้อของขวัญนี้ให้เธอละฝ่ายหญิงก็ตอบกลับทันทีไม่ต้องตอนหลังไม่ต้องซื้อมาอีกนะอย่าไอ้นี่มันยังไม่ดียังงดไม่ดีประเภทรับไม่เป็นอ่ะประเภทรับไม่เป็นไอ้คนซื้อเขาใจฟอเลยอ๋อประมาณนี้นะครับฉะนั้นเราต้องหัดใหม่เช่นถ้าเพื่อนบอกว่าโอ้โหวันนี้เธอเดินธรรมะทแมงสง่าผ่าเผยเดินสวยมากครับอ๋อเหรอแล้วเธอสังเกตได้ยังไงว่าฉันเดินสวยอ๋อเธอย่างก้าวเท้าเหยียบพื้นอย่างมั่นคงแล้วเธอก็บิดตะโพกหน่อยนึงเขาเรียกว่าบิดแบบนักวิ่งอ่ะแล้วก็พลิกฝ่าเท้าเข้าในนิดนึงทำให้มันมีพลังในการส่งตัวโอ้อย่างนั้นเหรอแล้วถ้าฉันจะพัฒนาให้ดีขึ้นนี่รับมาแล้วนะครับพอฉันจะพัฒนาดีขึ้นจะทำอย่างไรอ๋อเธอก็เพียงแต่ลองเดินให้เร็วขึ้นสักนิดนะครับเวลาเราไปฝึกการเป็นวิทยากรฝึกอบรมประเภทสร้างพลังใจในแนวของ NLP เนี่ยโค้ชทุกคนมาบอกว่าคุณเดินให้เร็วขึ้นอีกนิดหนึ่งเราทุกทีก็เราเดินเช็คพอเขาแนะนำว่าเดินให้เร็วขึ้นอีกนิดนึงบางทีเข้าไปเข้าบางคอร์สอย่างโค้ชสิริลักษณ์ตันสิรินี่นะครับถึงหรือว่าเป็นอาจารย์แรกๆในแนวของ NLP ของเมืองไทยนะครับถ้าก็มีการทุกคนมาเข้าแถวเดินทุกคนก็เดินอย่างสบายอารมณ์ยิ่งคนหน้าถ้าประเภทเดินช้าทั้งแถวมันก็ช้าไปหมดโค้ชสิริลักษณ์ก็บอกว่าทุกคนเดินให้เร็วขึ้นทุกคนก็ขยับทีนี้แค่นั้นยังไม่พอนะครับพอทุกคนเริ่มขยับผมเป็นวิทยากรประเภทสร้างแรงบันดาลใจผมไม่จัดฝึกอบรมโอ้ทุกคนก็ต้องหัดฝึกความกระฉับกระเฉงเนี่ยนะครับกระฉับกระเฉงอันดับแรกเราต้องใช้วิธีของการละลายพฤติกรรมหรือ the ice breaking ก่อนนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้ทุกคนไม่สร้างเกราะป้องกันตัววันนี้วิทยากรจะพูดอะไรฉันไม่รับทั้งสิ้น ผมก็ใช้วิธีนะครับตบมือ5 ครั้งปับตบให้ดังกว่านี้ปับตบหน้าขา5 ทียักไหล่5 ครั้งแหนหน้าหัวเราะดังๆ5 ครั้งทุกคนก็รู้สึกว่าพอร่างกายขยับมันได้รับการผ่อนคลายใจมันก็เปิดกว้างขึ้นพร้อมที่จะรับนี่เขาเรียกว่าเป็นการ the ice breaking หรือละลายพฤติกรรมที่ให้ฝึกให้ผู้เข้ารับการอบรมรู้จักรับพอรู้จักรับคราวนี้วิทยากรเขาเริ่มให้นอกจากให้ความรู้เป็นทฤษฎีแล้วก็ต้องมีกิจกรรมให้เขาได้ทำด้วยเพราะเวลาเคลื่อนไหวร่างกายนี่ความจ
ร่างกายจะจำได้แม่นกว่าสมองซะอีกเช่นผมก็บอกว่าจับแถวเป็นวงกลมพอจับแถวเป็นวงกลมก็บอกว่าให้จับมือกันเป็นวงกลมให้เดินเข้าออกไปซ้ายไปขวาทุกคนก็ทำทีแรกก็ขัดเขินตอนหลังความพร้อมเพรียงก็มากขึ้นคราวนี้ผมก็บอกว่านอกจากนี้เราต้องมีวิธีที่จะเป็นกบฏ สิ่งสร้างสรรค์ต่างๆในโลกนี้นวัตกรรมเกิดจากกบฏทั้งสิ้นนะครับคือคิดไม่เหมือนชาวบ้านเขาคิดไม่เหมือนในประเพณีดั้งเดิมฉะนั้นถ้าวิทยากรบอกว่าให้เข้าให้พวกคุณออกนะถ้าบอกว่าออกให้เข้าพอผมบอกว่าเข้าทุกคนก็ยังจะเข้าอยู่เลย เพราะเป็นกบฏไม่เป็นบอกเอาไหมถ้าผมบอกเข้าไปทำตรงข้ามเข้าทุกคนก็ออกคราวนี้พอบอกออกเข้าได้แล้วทีนี้ขยับซ้ายให้ขยับขวานะมันก็เกิดการรับขึ้นมาในการเรียนรู้ร่างกายย่อยก็จำทฤษฎีที่สอนได้นี่แหละครับท่านผู้ฟังคือกฎ5ข้อของการยิ่งให้ยิ่งได้ของป๊อบเบิร์ตและจอห์นเดวิดมานซึ่งเขาก็จะมีหนังสือภาค2นะครับที่ชื่อว่ายิ่งให้ยิ่งชนะIt's not about you นี่หน้าตาของหนังสือก็แปลเป็นไทยด้วยครับท่านผู้ฟังครับให้ The Goalkeeper ในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วครับผมสุนัย ลหวิวัฒน์และรายการพลังแห่งชีวิตขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่วันเสาร์หน้าเวลา 11 โมงถึงเที่ยงคลื่น FM 104.5 MHz เชียงใหม่ครับ
ริหารและจัดการโดยวัดป่าแดงมหาวิหารทรงกระจายเสียงจากเลขที่71หมู่ที่14บ้านใหม่หลังมอตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50200หมายเลขโทรศัพท์0818818590 052000636-7ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์เนื่องด้วยวันที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2565 คณะพระสงฆ์นักเผยแผ่ธรรมะทางสถานีวิทยุทุกเครือข่ายทุกสถานีจะได้จัดให้มีการสะเกล้าดำหัวครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระพระสงฆ์ที่จัดรายการทุกสถานีในเครือข่ายคลื่นสีขาวณม่อนพระเจ้าศรีสองเมืองเขตรอยต่อเชียงใหม่ถึงจังหวัดเชียงรายมีกำหนดการดังนี้ 8:30 น.ถึง 10:00 น.พระสงฆ์และญาติโยมเดินทางมาถึงสถานที่และร่วมกันทำบุญปักต้นปัจจัยถวายพระสงฆ์ต้นรวม 10:00 น.ถึง 11:00 น.เจริญพระพุทธมนต์สะเกล้าดำหัวพระเถรานุเถระในช่วงแรก 11:00 น.ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ 12:30 น.ถึง 14:00 น.เปิดโอกาสให้ญาติโยมร่วมทำบุญภาคบ่ายช่วงที่ 2 14:00 น.พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ช่วงบ่ายประกอบพิธีสะเกล้าดำหัวสุมาคารวะพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ถวายทายทานทุกรูป 14:30 น.สักการะพระเจ้าศรีสองเมืองและเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพในโอกาสนี้ก็กราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ทุกรูปได้เมตตาร่วมกิจกรรมเป็นเนื้อนาบุญแก่ญาติโยมและขอเชิญชวนญาติโยมทุกท่านได้ร่วมบูชาคุณครูบาอาจารย์ให้กำลังใจแด่พระสงฆ์ที่ได้เสียสละทุ่มเทเวลามาให้ธรรมะแก่ผู้ฟังทั้งหลายทุกเช้าถึงค่ำทุกคลื่นทุกสถานีทั้งพระสงฆ์ที่ทำงานเผยแผ่ธรรมะฝ่ายพระเทคนิคที่ดูแลด้านเทคนิคผู้อำนวยการสถานีและพระเจ้าหน้าที่ทุกรูปวันอาทิตย์ที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2565 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.เป็นต้นไปณม่อนพระเจ้าศรีสองเมืองท่านที่จะติดต่อสอบถามและร่วมบุญในงานสุมาคารวะพระเถรานุเถระฝ่ายพระสงฆ์ติดต่อสอบถามได้ที่พระครูอภิวัฒนวิกรมเจ้าวาดวัดปากทางเจริญตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่0998636322ก็เป็นส่วนงานบุญ24 เมษายน 2565 สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพธรรมสาระวันนี้ผมกเกษตรเพชรสำริดวิทยากรก็นำเรื่องราวต่างๆมาฝากกับท่านผู้ฟังเป็นประจำชวนท่านคิดชวนท่านพิจารณาคำสอนเตือนจิตเตือนใจกับพี่น้องชาวพุทธนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ในแห่งหนตำบลใดหลายคนหลายท่านก็มองว่าธรรมะที่เป็นสภาวะธรรมที่เป็นรูปธรรมเป็นนามธรรมและก็เป็นอสังขตธรรมที่ไม่ใช่รูปไม่ใช่นามก็เป็นส่วนที่เราได้คิดได้พิจารณากันแล้วก็บางท่านก็เรียกว่าทำตัวสบายไม่สร้างความกังวลเพราะเหตุว่าคนเรานั้นมีเวร5ประการเคยฆ่าสัตว์เคยลักทรัพย์เคยเสพกามผิดเคยกล่าวคำเท็จเคยเสพเครื่องดองของเมาและเสพยาเสพติดมาทั้งในอดีตชาติทั้งอดีตเมื่อวันวานในชาติปัจจุบันแล้วก็รวมถึงกำลังเสพกำลังทำอะไรอยู่สิ่งที่ผิดต่อศีล5ข้อ5ประการคนเราทุกวันนี้มองด้วยสายตาออกไปก็มองไปที่คนอื่นภายนอกสิ่งอื่นคนและสัตว์ภายนอกที่อยู่นอกตัวเรายามที่เรากลับมาที่กระจกเท่านั้นเราจะเห็นรูปร่างหน้าตาของเราผิวพรรณวรรณะของเราก็เช่นเดียวกันวิธีแก้ทุกข์ในปัจจุบันของคนเราก็ไปมองหาความทุกข์
ไม่อยากเห็นความทุกข์ของคนอื่นคิดจะช่วยเหลือคนอื่นแต่ทุกข์ของตนเองยังแก้ไม่ได้ที่โบราณพูดอยู่เสมอว่าผงเข้าตาตัวเองก็จะต้องแก้ได้ไม่ว่าจะลืมตาในน้ำหรือให้ผู้อื่นช่วยเคลียร์ผงที่เข้าตาในด้านจักษุแพทย์ที่ช่วยเหลือกับผู้ที่มีปัญหาทางสายตานี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการมองเห็นคนอื่นแต่ไม่ได้มองเห็นตนเองแต่กระจกเงานั้นกลับมามองเห็นตนเองได้คนเราก็เช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ฟังบางครั้งเราก็มองไปแต่คนอื่นเรื่องคนอื่นวันๆคิดแต่เรื่องคนอื่นโดยเฉพาะสื่อสารออนไลน์ที่ท่านไปรับรู้รับทราบเรื่องราวของคนอื่นๆหน่วยงานอื่นๆทั้งภายในประเทศหรือเรื่องราวต่างๆจากต่างประเทศก็ตามถาโถมเข้ามาบางคนก็จิตใจว้าวุ่นฟุ้งซ่านรำคาญกับข่าวสารหรือสื่อออนไลน์โดยเฉพาะสื่อออนไลน์บางชนิดที่ผิดกฎหมายภาพโป๊ภาพเปลือยภาพภาพอะไรต่างๆที่ทำให้สร้างอารมณ์ที่ผิดต่อศีลธรรมได้ทำให้จิตใจว้าวุ่นฟุ้งซ่านอย่างไรก็ตามคนเราอยู่ร่วมกันในสังคมก็ไม่ค่อยได้ถ้อยทีถ้อยอาศัยความเห็นตัวเห็นตนเป็นเรื่องใหญ่กว่าคนอื่นก็เลยไม่ค่อยเห็นอกเห็นใจคนที่อยู่ใกล้ตัวนอกตัวหรือคนในครอบครัวเดียวกันเดี๋ยวรักเดี๋ยวชังเดี๋ยวทะเลาะเบาะแว้งกันไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเดียวกันหรือคนที่ทำงานร่วมกันทำให้เราขาดสติขาดปัญญารับอารมณ์ภายนอกมากกว่ารับอารมณ์ภายในข้อเหล่านี้มีสิ่งสำคัญทั้งอารมณ์ภายนอกเราก็รับอารมณ์ภายในร่างกายของเราตาหูจมูกลิ้นกายและใจตั้งแต่หัวจรดเท้าเราอาจจะเจ็บป่วยไข้ไม่สบายเราก็มีความทุกข์ร้อนบางคนเป็นสิ่งที่แพทย์และสาธารณสุขออกมาชี้แจงว่าเราเจ็บป่วยไข้ไม่สบายด้วยโรคนั้นโรคนี้เกี่ยวกับตัวเราก็เริ่มไม่สบายใจมีความทุกข์ใจเกิดขึ้นนั่นแหละทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะโรคภัยไข้เจ็บที่มีอยู่ในตัวของเราคุณหมอคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเยียวยาหายรักษาหายเยียวยาทั้งแพทย์แผนปัจจุบันและการเยียวยาของคุณหมอคุณพยาบาลก็ทำหน้าที่กันไปทั้งด้านเภสัชกรก็จำหน่ายจ่ายยากันไปตามหมอสั่งแพทย์สั่งก็ว่ากันไปก็เรื่องเป็นธุรกิจเป็นคลินิกเป็นโรงพยาบาลเอกชนก็เป็นธุรกิจของการเยียวยาเจ็บป่วยมีผู้เจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลเข้าคลินิกเข้ารักษาพยาบาลทั้งของรัฐและเอกชนก็เป็นธุรกิจไปเรียกว่านำคนเจ็บป่วยเป็นสินค้าคือเยียวยารักษาหายแล้วก็เรียกค่ารักษาพยาบาลทั้งค่าดำเนินการและก็การดำเนินการในช่องทางต่างๆตามที่เรารับรู้รับทราบกันว่าทุกคนนั้นจะเป็นโรคติดหมอติดยาติดโรงพยาบาลกันตั้งแต่เด็กหนุ่มสาวเฒ่าแก่ก็จะเป็นโรคติดยาก็คือต้องกินยาต้องฉีดยาต้องเยียวยารักษาคุณหมอหรือเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลก็จะนัดไม่มีที่สิ้นสุดบางทีนัดเยียวยารักษาไปจนตายก็มีพอรักษาไม่หายนัดเยียวยาดูแลก็กลายว่าคนเจ็บป่วยเป็นครูของคุณหมอคุณพยาบาลและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขไปก็เป็นหนูทดลองยาไปก็เป็นเรื่องราวที่ไม่ใช่เพ่งโทษคุณหมอคุณพยาบาลหรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขบางครั้งก็เกิดขึ้นกับครอบครัวของตนเองก็จะรู้สึกว่าหวาดกลัวในโรคภัยไข้เจ็บไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผ่าตัดการท
ศัลยกรรมหรือในการเยียวยารักษาของแพทย์พยาบาลทั้งหลายก็เป็นเรื่องที่เราชวนท่านคิดว่าการที่เราจะรักษาสุขภาพร่างกายและจิตใจของเรานั้นอยู่ที่ตัวตนของเราไม่ใช่อยู่ที่คุณหมอคนพยาบาลหรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขกินยาฉีดยาหรือผ่าตัดอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่เราจะต้องดูแลตนเองในเรื่องของการกินอยู่หลับนอนการพักผ่อนการรักษาอารมณ์มิให้ฟุ้งซ่านรักษากายยังไม่เพียงพอยังต้องรักษาจิตใจครับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่จะนำมาบอกเรื่องของการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมแบบชาวพุทธในเรื่องราวในสมัยอดีตก็มีเรื่องราวที่ชวนท่านคิดว่ากูตะทันตะพราหมณ์เนี่ยเตรียมบูชายันใหญ่สั่งให้เอาโคตัวผู้โคตัวเมียลูกโคแพะลูกเอาทั้งลูกโคลูกแพะลูกแกะอย่างละ700ตัวผูกติดเสาไว้เพื่อจะฆ่าบูชายันพระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดตรัสสอนว่าในอดีตการนานมาแล้วโน้นมีมหาราชพระองค์หนึ่งคิดทำเช่นเดียวกับพราหมณ์นี้แหละปุโรหิตก็กราบทูลให้ทำการบูชายันชนิดไม่ต้องฆ่าไม่ต้องเบียดเบียนสัตว์ก็คือให้ปราบโจรผู้ร้ายชนิดถอนรากถอนโคนมิใช่ด้วยการฆ่าหรือจองจำยิ่งฆ่าก็ยิ่งเพิ่มแบบตัวตายตัวแทนนะครับท่านผู้ฟังแต่ให้จัดการระบบเศรษฐกิจให้ดีข้อแรกก็แจกพืชแก่เกษตรกรในชนบทที่อุตสาหะในการประกอบอาชีพทำการเกษตรข้อที่สองให้ทุนแก่พ่อค้าที่อุตสาหะในการค้าขายข้อที่สามให้อาหารให้ค่าจ้างแก่ข้าราชการข้อที่สี่สนับสนุนให้ทุกคนมีอาชีพที่ชอบทำแล้วก็มีรายได้เมื่อทำได้เช่นนี้จะขจัดความยากจนประเทศก็ปราศจากผู้ร้ายในชนบทก็ไร้เสี้ยนหนามมนุษย์ทั้งหลายก็จะมีความรื่นเริงอุ้มบุตรพร้อมอยู่ที่อกไม่ต้องปิดประตูเรือนนอนปูตาทันตพราหมณ์กราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่ายังมีวิธีบูชายันอื่นทำง่ายและได้อานิสงส์มากกว่าการกล่าวมาอย่างนี้มีไหมพระพุทธเจ้าก็ตรัสตอบพราหมณ์ว่ามีให้ทานเป็นนิจอุทิศแก่ผู้มีศีลสร้างที่อยู่อุทิศแก่สงฆ์ที่มาจากทิศทั้งสี่เข้าถึงพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกสมาทานศีลห้าเป็นนิจไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่เสพกามผิดไม่กล่าวคำเท็จไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีแอลกอฮอล์และเสพยาเสพติดออกบวชประพฤติพรหมจรรย์เพื่อความบริสุทธิ์บรรลุผลแห่งการปฏิบัติตามลำดับอันนี้ก็เป็นวิธีแก้ระบบเศรษฐกิจอาจจะใช้ได้ดีมาตั้งแต่สมัยยุคพุทธกาลแจกพืชพันธุ์แก่เกษตรกรในชนบทให้ประกอบอาชีพก็จะมีกินมีใช้ให้ทุนแก่พ่อค้าที่ขยันในการค้าขายให้อาหารและค่าจ้างแก่ข้าราชการสนับสนุนให้ทุกคนมีอาชีพที่ชอบทำแล้วก็มีรายได้นี่แหละครับเป็นการแก้ปัญหาเศรษฐกิจของสังคมแบบพุทธนะครับก็คงใช้มายุคหลายพันปี 2,500 กว่าปีมาแล้วก็มีเรื่องราวที่ชวนท่านคิดวันนี้มีคนได้พูดว่าเป็นสามีภรรยากันทุกชาติเรื่องราวทำนองนี้ก็เกิดขึ้นที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ณเพสกะราวันใกล้บ้านสุงสุมานคีระแคว้นภัคคะชนบทช่วงเวลาเช้าพระพุทธองค์ทรงถือบาตรและจีวรได้เสด็จเข้าไปยังบ้านของนักกุระบิดาคฤหบดีเพื่อบิณฑบาตในที่นั้นนักกุระบิดาคฤหบดีและนักกุระมารดาขหปตานีก็ได้มาเฝ้าถวายบังคมแล้วได้นั่งในที่สมควรส่วนข้างหนึ่งข
ขันแล้วคฤหบดีผู้นักกุรบิดาก็ได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนับตั้งแต่เวลาที่ตระกูลได้นำคหปตานีซึ่งยังเป็นสาวมาเพื่อข้าพระองค์ผู้ยังเป็นหนุ่มข้าพระองค์ก็ไม่ได้รู้สึกจะประพฤตินอกใจต่อคหปตานีแม้ด้วยใจเลยที่ไหนเลยจะประพฤตินอกใจด้วยกายได้เล่าข้าพระองค์ทั้งสองปรารถนาจะพบกันและกันทั้งในปัจจุบันและในภพหน้าชาติหน้าคหปตานีผู้นักกุรมารดาก็ได้กราบทูลขึ้นมาบ้างว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนับแต่เวลาที่ตระกูลนำหม่อมฉันซึ่งยังเป็นสาวมาเป็นภรรยาของนักกุรบิดาซึ่งยังเป็นหนุ่มหม่อมฉันก็มิได้รู้สึกที่จะประพฤตินอกใจต่อสามีแม้ด้วยใจเลยที่ไหนจะประพฤตินอกใจด้วยกายได้เล่าหม่อมฉันทั้งสองมีความปรารถนาที่จะได้พบซึ่งกันและกันทั้งในปัจจุบันและก็ในภพหน้าชาติหน้าพระเจ้าข้าพระพุทธองค์ทรงตรัสสอนว่าคฤหบดีและคหปตานีถ้าภรรยาและสามีทั้งสองมีความหวังต้องการจะพบกันแล้วก็เป็นภรรยาและสามีกันในปัจจุบันและในอนาคตแล้วไซร้ทั้งสองฝ่ายนั้นพึงเป็นผู้มีศรัทธาความเชื่อความร่วมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เสมอกันมีศีลเสมอกันมีการบริจาคการให้ทานเสมอกันแล้วก็มีสติปัญญาเสมอกันภรรยาและสามีทั้งสองนั้นก็ย่อมจะได้พบซึ่งกันและกันทั้งในชาตินี้แล้วก็ชาติหน้าอันนี้ก็เป็นคำสอนเรื่องคนที่มีความรักผูกพันเป็นสามีภรรยาต้องการรักผูกพันกันไปทุกภพทุกชาติก็ปฏิบัติตัวปฏิบัติตนแม้ไม่ร่วงไม่ทำผิดต่อสามีทั้งกายและจิตใจและก็ไม่ทำผิดล่วงเกินภรรยานอกใจทั้งกายและใจอย่างนี้ก็ถือว่าความผูกพันทั้งกายและใจก็จะทำให้สามีภรรยาอยู่ครองรักกันทั้งชาตินี้และก็ชาติต่อไปที่ยังไม่ถึงซึ่งพระนิพพานครั้งหนึ่งพระพุทธองค์ทรงแสดงเรื่องของทางเสื่อมทางเจริญพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณเชตวันมหาวิหารกรุงสาวัตถีในครั้งนั้นล่วงปฐมยามหัวค่ำเทวดาตนหนึ่งมีรัศมีงดงามก็ทำให้วิหารเชตวันสว่างไสวเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าถึงที่ประทับถวายบังคมแล้วก็ยืนอยู่ที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วก็ทูลถามพระพุทธองค์ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์มาเพื่อจะขอทูลถามถึงคนผู้เสื่อมและคนผู้เจริญกับท่านพระโคดมจึงขอทูลถามว่าอะไรเป็นทางของคนเสื่อมพระพุทธองค์ทรงตรัสถึงเหตุที่ทำให้คนเสื่อมเป็นข้อดังนี้ข้อแรกผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญผู้รู้ชั่วเป็นผู้เสื่อมผู้ใคร่ในธรรมเป็นผู้เจริญผู้เกียรติชังธรรมเป็นผู้เสื่อมข้อที่สองเมื่อมีอสัตบุรุษคนพาลเป็นที่รักไม่ทำให้สัตบุรุษคนดีให้เป็นที่รักชอบใจธรรมของอสัตบุรุษคนพาลก็ไม่เป็นคนเสื่อมคนใดชอบนอนชอบคุยไม่หมั่นขยันทำการงานเกียจคร้านโกรธง่ายนี่ก็เป็นคนเสื่อมคนใดไม่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ผู้แก่เฒ่าผ่านวัยหนุ่มสาวไปแล้วก็เป็นคนเสื่อมไม่ดูแลพ่อแม่คนใดร่วงสมณะด่าทอสมณะกล่าวโทษใส่สมณะนักบวชหรือแม้วณิพกยาจกอื่นๆด้วยคำกล่าวที่เป็นเท็จก็เป็นความเสื่อมไม่ใช่ความเจริญคนที่มีทรัพย์มากมีเงินทองมากมีของกินของใช้มีของอร่อยมากแต่ผู้เดียวเป็นคนเสื่อมไม่ได้แบ่งปันให้คนอื่นได้กินได้ใช้
คนใดหยิ่งยโสเพราะชาติหยิ่งยโสเพราะมีทรัพย์มากหยิ่งยโสเพราะโคตรย่อมดูหมิ่นญาติของตนเป็นคนเสื่อมหาความเจริญไม่ได้คนใดเป็นนักเลงหญิงเป็นนักเลงสุรานักเลงหญิงก็คบหญิงไม่เลือกว่าหญิงใดมีสามีมีคู่ครองแล้วหรือเป็นนักเลงสุราก็ร่ำสุราเป็นอานิจเป็นนิจเป็นประจำทุกเช้าค่ำอะไรอย่างนี้เป็นนักเลงการพนันผลาญสมบัติของตนจนหาทรัพย์สมบัติไม่เหลือหลอก็เป็นคนเสื่อมคนใดไม่สันโดษด้วยภรรยาของตนก็ไปมากๆในกามในหญิงอื่นประทุษร้ายในภรรยาของผู้อื่นเหมือนการประทุษร้ายในหญิงแพทย์ยาก็เป็นคนเสื่อมคนใดในส่วนที่เป็นชายแก่ได้หญิงรุ่นสาวมาเป็นภรรยาย่อมนอนไม่หลับเพราะความหึงหวงหญิงรุ่นสาวนั้นก็เป็นความเสื่อมของชายนั้นคนใดตั้งหญิงที่เป็นนักเลงสุรุ่ยสุร่ายจ่ายฟุ่มเฟือยหรือชายเช่นนั้นที่จ่ายสุรุ่ยสุร่ายความเรียกว่าจ่ายสุรุ่ยสุร่ายเป็นใหญ่ทั้งหญิงและชายก็เป็นคนเสื่อมผู้ใดเกิดในตระกูลกษัตริย์มีโภคทรัพย์น้อยแต่มีความมักใหญ่ปรารถนาราชสมบัติก็เป็นความเสื่อมนี่แหละคือความเสื่อมความเจริญที่เป็นคำสอนในข้อแรกว่าผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญผู้รู้ชั่วเป็นผู้เสื่อมนี่ก็ตรงตามคำสอนในทางพระพุทธศาสนาในคราวครั้งหนึ่งก็พูดถึงท้าวจตุโลกบาลออกไปตรวจโรคดูก่อนภิกษุทั้งหลายดิถีที่8แห่งปักคือปักหนึ่งก็เป็นครึ่งของปักหนึ่งมี15วันครึ่งปักก็คือดิถีที่8ก็ครึ่งปักพวกอมาตย์บริวารของมหาราชทั้ง4จะเที่ยวดูโรคนี้พอถึงดิถีที่14แห่งปักคือ2อาทิตย์นั่นแหละครับพวกบุตรของมหาราชทั้ง4ก็เที่ยวดูโรคนี้ส่วนวันอุโบสถขึ้น15ค่ำแรม15ค่ำมหาราชทั้ง4ก็เที่ยวดูโรคนี้ด้วยตนเองเพื่อสำรวจว่าในหมู่มนุษย์โลกที่อยู่บนโลกใบนี้คนที่เกื้อกูลดูแลพ่อแม่บำรุงสมณพราหมณ์อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในสกุลอธิษฐานถืออุโบสถศีลถือปฏิชาครอุโบสถทำบุญมีจำนวนมากอยู่หรือถ้าในหมู่มนุษย์คนที่เกื้อกูลดูแลพ่อแม่ทำบุญมีจำนวนน้อยมหาราชทั้ง4ก็บอกแก่คณะเทวดาดาวดึงส์ผู้ที่นั่งประชุมในสุธรรมสภาว่าข้าแต่ท่านผู้นิรทุกข์ทั้งหลายในหมู่มนุษย์คนที่เกื้อกูลดูแลพ่อแม่เหล่านี้เป็นต้นมีน้อยทำบุญก็มีจำนวนน้อยข้อที่บอกคณะเทวดาดาวดึงส์ก็จะเสียใจบ่นกันว่าทิพกายจะเบาบางเสียละหนออสุรกายพวกอสูรก็จะมีมากแต่ถ้าในหมู่มนุษย์คนที่เกื้อกูลดูแลพ่อแม่เหล่านี้เป็นต้นทำบุญเป็นจำนวนมากมหาราชทั้ง4ก็บอกแก่คณะเทวดาชั้นดาวดึงส์ที่สุธรรมสภาว่าข้าแต่ท่านผู้นิรทุกข์ทั้งหลายในหมู่มนุษย์คนที่เกื้อกูลดูแลพ่อแม่เหล่านี้เป็นต้นทำบุญมีจำนวนมากก็จะมีเทวดาขึ้นมาอยู่ทดแทนในสวรรค์ข้อที่คณะเทวดาดาวดึงส์ก็จะชื่นชมแสดงความยินดีว่าทิพกายจักษุจะบริบูรณ์มากกว่าอสุรกายที่เป็นเปรตอสุรกายจะเบาบางไปอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่พูดถึงดูจากท้าวจตุโลกบาลทั้ง4ออกตรวจในส่วนของวันขึ้น
45 ค่ำในวันอุโบสถส่วนมหาราชที่เป็นบริวารของมหาราชจากท้าวจตุโลกทั้ง4นั้นจะไปครึ่งปักก็คือขึ้น8 ค่ำหรือแรม8 ค่ำนั้นอำมาตย์ซึ่งเป็นบริวารก็จะออกไปตรวจดูโรคนี้ครับคือคนที่อยู่ในโลกมนุษย์นี้ก็เป็นเรื่องที่เทวดาตรวจการดูสัตว์โลกคือคนเรื่องของการามาสูตรที่เคยเราได้เตือนกันอยู่เสมอว่าอย่าเชื่อสูตรนี้พระพุทธเจ้าเสด็จจาริกไปตามตำบลต่างๆในแคว้นโกศลได้เสด็จถึงนิคมชาวการามะมีชื่อว่าเกสปุตตะพวกชาวบ้านในนิคมนั้นได้ทราบว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมาเขาก็ลือกันกระชอนว่าพระพุทธองค์เป็นอรหันต์แสดงธรรมไพเราะยิ่งนักก็พากันไปเฝ้าเป็นนันมากแล้วก็กราบทูลว่ามีนักบวชหลายพวกผ่านมาอย่างนิคมนี้พวกนี้ก็เลยแสดงยกย่องลัทธิศาสนาของตนดูหมิ่นดูแคลนลัทธิศาสนาอื่นอีกพวกหนึ่งมาก็ได้กล่าวเหมือนกันอย่างนั้นก็พากันสงสัยลังเลว่าถ้อยคำของพวกไหนจริงพวกไหนเท็จพระพุทธเจ้าจึงตรัสสอนว่าควรที่จะสงสัยลังเลเพราะเกิดขึ้นถูกฐานะต่อจากนี้ได้ตัดแนะนำไม่ให้เชื่อถือด้วยอาการ10 อย่างด้วยฟังตามกันมาด้วยถือสืบต่อกันมาด้วยอ้างว่าได้ยินได้ฟังมาอย่างนี้ด้วยอ้างตำราด้วยเหตุที่ตรึกตรองเอาไว้แล้วด้วยนัยยะตามที่คาดคะเนเอาด้วยคิดเอาตามอาการด้วยต้องกับความคิดเห็นของตนด้วยเห็นว่าผู้พูดเป็นผู้ควรเชื่อถือด้วยเห็นว่าเป็นพระเป็นครูของพวกตนต่อเมื่อได้พิจารณาให้รู้ด้วยตนเองแล้วจึงควรเชื่อถือเมื่อรู้ว่าเป็นการไม่ดีก็มีโทษก่อทุกข์ความเดือดร้อนก็ให้ละเว้นเสียแต่เมื่อรู้ว่าเป็นการดีมีคุณก่อสุขประโยชน์จึงทำพระพุทธเจ้าจงได้ยกเอาโทษและคุณทั้งสองฝ่ายเปรียบเทียบกันนะครับท่านผู้ฟังฝ่ายโทษก็ได้ทรงยกเอาความโลภความโกรธความหลงมาเป็นฝ่ายโทษกรรมของคนที่มีความโลภความโกรธความหลงขึ้นแสดงฆ่าเขาบ้างลักของเขาบ้างเหล่านี้เป็นต้นฝ่ายคุณงามความดีก็ได้ยกเอาคนที่ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงและกรรมของคนที่ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงซึ่งตรงกันข้ามขึ้นแสดงก็เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นได้ในปัจจุบันว่าฝ่ายไหนเป็นอย่างไรฝ่ายไหนควรเว้นฝ่ายไหนควรทำในที่สุดนะครับท่านผู้ฟังพระพุทธองค์ก็ทรงสอนให้แผ่เมตตาจิตไปยังสัตว์ทั้งหลายที่กว้างขวางตรัสรู้ผู้ที่มีจิตใจไม่มีเวรไม่คิดเบียดเบียนใครมีใจไม่เศร้าหมองมีใจบริสุทธิ์เพราะประกอบด้วยเมตตาไมตรีจิตเหล่านี้เป็นต้นย่อมมีความอุ่นใจ4 ประการคือถ้ามีโรคหน้าแล้วก็มีผลกรรมดีกรรมชั่วเราก็จะไปเกิดที่ดีถ้ามีโรคหน้าและผลกรรมดังกล่าวไม่มีเราก็จะรักษาตนให้เป็นคนไม่มีเวรไม่มีทุกข์และมีความสุขอยู่ในปัจจุบันชาติถ้าการทำบาปเป็นบาปเราไม่ได้ทำบาปจึงไม่ต้องไปเป็นผู้มีทุกข์ถ้าการทำบาปไม่เป็นบาปเราก็เป็นผู้บริสุทธิ์เรื่องนี้แสดงลักษณะในทางของพระพุทธศาสนาซึ่งไม่กล่าวย่ำยีศาสนาอื่นและสอนไม่ให้เชื่อแต่สอนให้พิจารณาตามเหตุผลจึงทนทานต่อปัญญาพิสูจน์ขอทุกคนทุกสมัยยิ่งพิจารณาด้วยปัญญาก็จะยิ่งเห็นจริงดังนี้เราก็เป็นเรื่องที่เราจะเชื่อไม่เชื่ออยู่ในวิจารณญาณดังข้อมูลหลักการเหตุผลวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรชวนท่านคิดหลากหลายเรื่องราวที่เป็นคำสอนเตือนจิตเตือนใจขอให้ท่านได้สุขกายสุขใจมีความเห็นที่เป็นสัมมาทิฏฐิ
โดยทั่วหน้ากันสวัสดีครับข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์เนื่องด้วยวันที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2565 คณะพระสงฆ์นักเผยแผ่ธรรมะทางสถานีวิทยุทุกเครือข่ายทุกสถานีจะได้จัดให้มีการสะเกล้าดำหัวครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระพระสงฆ์ที่จัดรายการทุกสถานีในเครือข่ายคลื่นสีขาวณม่อนพระเจ้าสีสองเมืองเขตรอยต่อเชียงใหม่ถึงจังหวัดเชียงรายมีกำหนดการดังนี้ 8:30 น.ถึง 10:00 น.พระสงฆ์และญาติโยมเดินทางมาถึงสถานที่และร่วมกันทำบุญปักต้นปัจจัยถวายพระสงฆ์ต้นรวม 10:00 น.ถึง 11:00 น.เจริญพระพุทธมนต์สะเกล้าดำหัวพระเถรานุเถระในช่วงแรก 11:00 น.ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ 12:30 น.ถึง 14:00 น.เปิดโอกาสให้ญาติโยมร่วมทำบุญภาคบ่ายช่วงที่ 2 14:00 น.พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ช่วงบ่ายประกอบพิธีสะเกล้าดำหัวสุมาคารวะพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ถวายทายทานทุกรูป 14:30 น.สักการะพระเจ้าสีสองเมืองและเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพในโอกาสนี้ก็กราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ทุกรูปได้เมตตาร่วมกิจกรรมเป็นเนื้อนาบุญแก่ญาติโยมและขอเชิญชวนญาติโยมทุกท่านได้ร่วมบูชาคุณครูบาอาจารย์ให้กำลังใจแด่พระสงฆ์ที่ได้เสียสละทุ่มเทเวลามาให้ธรรมะแก่ผู้ฟังทั้งหลายทุกเช้าถึงค่ำทุกคลื่นทุกสถานีทั้งพระสงฆ์ที่ทำงานเผยแผ่ธรรมะฝ่ายพระเทคนิคที่ดูแลด้านเทคนิคผู้อำนวยการสถานีและพระเจ้าหน้าที่ทุกรูปวันอาทิตย์ที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2565 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.เป็นต้นไปณม่อนพระเจ้าสีสองเมืองท่านที่จะติดต่อสอบถามและร่วมบุญในงานสุมาคารวะพระเถรานุเถระฝ่ายพระสงฆ์ติดต่อสอบถามได้ที่พระครูอภิวัฒนวิกรมเจ้าวาดวัดปากทางเจริญตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ 0998636322 ก็เป็นส่วนงานบุญ 24 เมษายน 2565 ทุกท่านทุกคนทุกสารทิศในวันนี้รายการปกิณณกะแห่งธรรมะสพเพเหระมาพบมาพะกับญาติกับโยมอีกเช่นเคยมาพะกันเป็นประจำทุกวันตั้งแต่เวลาบัดเดี๋ยวนี้เป็นต้นไปณทางสถานีวิทยุแห่งนี้ญาติโยมท่านผู้ฟังต่อไปนี้ตั้งจิตตั้งใจให้มั่นคงเข้ามาสวดมนต์ฉบับย่อพร้อมกันไปดังที่เคยปฏิบัติมาตั้งใจเน้อเริ่มได้อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิกราบพระพุทธสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิกราบพระธรรมสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบพระสงฆ์ต่อไปตั้งอกตั้งใจเน้อก้าวกำลังนมัสการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัส
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิกรมอุตุประกาศว่าตั้งแต่เมื่อตะวันวามาจนถึงปัจจุบันนี้แถวบริเวณหนองตองไม่มีฝนไม่มีลมแรงเรียกว่าอยู่ตามธรรมชาติไม่มีอะไรเกิดขึ้นพี่น้องญาติโยมปมาโทมัจจุโนปัฏฐังความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย เมื่อตะวาที่ผ่านมานั้นอาตมภาพพร้อมกับโชเฟอร์ได้เดินทางไปงานขาวดำไปเทศซึ่งก็เป็นคนที่มีความนับถือกันคุ้นเคยกันก็จึงบัลละบัดทิ้งกันได้ญาติโยมระหว่างเดินทางเวลาทุ่มกว่าไปถึงหน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนั้นก็หันไฟมิบมับมิบมับนั่นมาแสงไฟอะไรอย่างนี้ของเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าหน่วยอปพลใกล้เข้าก็หันเป็นรถตำรวจดูซ้ายดูขวาก็หันคนไปยืนกันเป็นหมู่เป็นจุ่มในปั๊มน้ำมันก็นึกว่าคนมาปล้นปั๊มหรือเมื่อมีเหตุการณ์อันใดเกิดขึ้นก็เลยไม่สนใจสักคำผ่านไปจนไปถึงในงานข่าวดำทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยก็กลับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วในที่สุดก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์บอกว่าศรัทธาว่าตัวเองนั้นน่ะได้ถึงแก่กรรมได้ตายไปเพราะอุบัติเหตุหน้าปั๊มน้ำมันก็รู้สึกมีความเสียดายต่อบุคคลที่จากไปตอนวันนี้เป็นคนดีมากๆตั้งแต่น้อยจนใหญ่มีความกตัญญูกตเวทิตาธรรมซึ่งเกิดมาไม่ได้กี่ขวบพ่อก็ได้ตายไปก็อยู่กับแม่ช่วยพ่อช่วยแม่และได้ช่วยแม่ยักการยักงานกวาดบ้านถูจองล้างถ้วยล้างจานเรียกว่าเป็นลูกที่แม่ฮักที่สุดเพราะมีความกตัญญู
กตเบทิตาแม่ก็ส่งเสียเรียนหนังสือจนจบแต่ว่าจบแค่ม.6 ไม่ได้ต่อปริญญาก็ได้สมัครงานก็ได้ทำการทำงานในหน่วยงานหน่วยหนึ่งไปอยู่กับเจ้าหมู่เจ้าจุมหัวหน้าเพิ่นก็อวดก็อ้างว่าเป็นคนขยันขันแข็งเป็นคนมีน้ำจิตน้ำใจรู้จักเพื่อแผ่เพื่อนฝูงช่วยเหลือเพื่อนฝูงช่วยเหลือชาวบ้านโยมทั้งหลายโดยคุณงามความดีที่เขาได้ทำเขาได้ประพฤติปฏิบัติเสมอต้นเสมอปลายทั้งที่อยู่บ้านและสถานที่ทำงานหัวหน้าจึงพิจารณามอบรางวัลให้เป็นบุคคลดีเด่นในองค์กรหน่วยงานนั้นก็ยะความภาคภูมิใจแก่ลูกเพิ่นก็มีลูกแห่งคนก็กำลังร่ำเรียนอยู่ที่มหาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่เข้าปีที่ 2สำหรับกู้ศรีภรรยานั้นก็ทำงานตามร้านเป็นว่าลูกจ้างคนนี้ตายไปเนี่ยญาติโยมชาวบ้านทุกคนต่างก็เสียอกเสียใจเสียดายแล้วก็เป็นคนบ่เคยละทิ้งวัดวันศีลวันพระถ้าแกปฏิตุระแกต้องมาวัดทำบุญสุนทานอุทิศส่วนกุศลคือพ่อผู้ที่เลี้ยงเธอมากำเนิดและเมื่อชีวิตมาเป็นประจำบักขาดก็เรียกว่าเดือนหนึ่งอย่างน้อย1 ครั้งถึง 2 ครั้งเป็นคนเรียบร้อยพูดจาไพเราะคุณงามความดีเนี่ยญาติโยมจะหนุ่มจะแก่อย่างใดก็ตามการเวลาเป็นข้อพิสูจน์ถึงเต้าตายฉะนั้นอย่างเมื่อตะวันวาบอกว่าระยะทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คนสำหรับคนนั้นน่ะญาติโยมจะทุกข์จะยากจะมีจะจนอย่างใดก็ตามการเวลาเป็นข้อพิสูจน์เมื่อมีชีวิตทำการทำงานเป็นอย่างใดนายคนนี้ได้รับยกย่องเป็นคนดีนั่นแหละการเวลาสามารถพิสูจน์ในตัวเขาได้เพราะเขาตั้งใจทำการทำงานบ่อู้งานแล้วเสียสละช่วยเหลือเพื่อนฝูงช่วยเหลือสังคมตั้งหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาจึงให้รางวัลก็เป็นเกียรติต่อหน่วยงานต่อองค์กรนั้นญาติโยมท่านผู้ฟังถึงจะตายไปก็ตามแต่เวลาผ่านมานั้นทุกคนก็มองหันก็มองหูว่าคนนี้เป็นคนดีบางคนนั้นญาติโยมยังอู้ว่าคนเร็วนั่นน่ะพญามัจจุราชย่ำเอาไปเอาคนดีๆไปงี้อย่างบอกว่าคนเลวและคนดี
เรื่องกรรมนะญาติโยมมันบัลละเบาเว้นเมื่อมันถึงเวลามันก็ไม่ได้คัดว่าคนนี้ดีคนนี้ชั่วจะเอาคนไหนไปก็ได้ถึงเวลาความตายเนี่ยก็ออกไม่ออกอย่างคนนี้ตายไปเพราะอุบัติเหตุดังที่ตมาว่าประมาทโทมัจจุโนปทังความประมาทเป็นหนทางความตายเข้าไปในปั๊มเติมน้ำมันแกก็ออกมาที่เขาเล่าให้ฟังนั้นก็มีรถจักรยานอีกคันหนึ่งก็เข้าปั๊มตามหลังมาจะออกเส้นถนนหนทางใหญ่ก็ต้องชะลอการนั้นประทันได้ชะลอปุ้งมาแล้วก็ปุ้งจนท้ายรถในที่สุดคนที่จนรถก็บ่ล้มเจ็บก็บ่เจ็บแต่คนดีนะญาติโยมขับล้มลงไปเอาหัวไปฟาดกับพื้นกับคอนกรีตถึงแก่ความตายเนี่ยเอาก็บอกว่าความดีและความชั่วนั้นน่ะเรื่องตายมันไม่ได้แบ่งบางท่านบางคนขับรถจัดดียังมีคนที่ขับรถเสียหลักพุ่งมาโจรอยู่บางครั้งก็ลอยข้ามถนนข้ามเกาะกลางถนนมาโจรอยู่มาตกใส่อยู่ฉะนั้นเมื่อจะพูดถึงว่าคนเลวมีเปลือกคนชั่วมีจะนักย่ำเอาไปเอาคนดีไปอย่างอันนั้นแล้วแต่กรรมแล้วแต่การเวลาของแต่ละบุคคลถ้าอย่างอันพระพุทธเจ้าก็ต้องตายแล้วกันครูบาอาจารย์มหาเถระบาเจ้าศรีวิจัยก็ต้องตายแล้วกันญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายเรื่องของความดีของคนการเวลาเป็นข้อพิสูจน์เรื่องระยะทางคือการพิสูจน์มาฉะนั้นชีวิตของคนเราเนี่ยญาติโยมในชีวิตก็อู้บ่อยครั้งว่าบันทังหรือมาดเวลาจะให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์คือสร้างคุณงามความดีอันเนอญาติโยมวันศีลวันธรรมมีโอกาสเวลาก็เข้าวัดเข้าวาเนอะถ้ามีโอกาสเวลาก็ไหว้พระสวดมนต์อยู่ที่บ้านตั้งอกตั้งใจตั้งจิตรักษาศีลห้าเป็นนิจที่เฮาว่านิจศีลอย่างวันเนี้ยจะวันไหนก็ตามถ้าเป็นวันศีลวันธรรมหรือว่าทุกวันก็เป็นวันศีลวันธรรมโยมก็งดจากการทำทำบาปทั้งปวงเนี่ยแบบว่าการฆ่าตัดชีวิตการทรมานทรกรรมสัตว์ยังมีไม่ออกที่ถามว่าเอาหมาเนี่ยขังไว้ในกรงในเมื่อวันเพราะหมานั้นน่ะมันดุมาขังไว้ได้แล้วมันจะเป็นบาปก่อมันก็เป็นเพราะเจตนาเขานั้นเบื้องต้นมันเกิดได้ว่าทำเล็กกักขังมันแต่ที่กักขังนั้นก็เพราะว่าหมามันสวกหมามันดุถ้าปล่อยไว้ใครเข้ามาในบ้าน
หรือประตูบ้านเปิดอาจจะออกนอกบ้านไปกัดสัตว์ไปกัดคนก็ได้ดังนั้นว่าเป็นบาปว่าเป็นกรรมโยมก็บอกว่ากลางค่ำกลางคืนตกค่ำมาก็ปิดประตูปล่อยหมาอยู่ในบ้านนั่นก็ถูกแต่ที่กักขังเอาไว้ดูเอาไว้เล่นเป็นเดือนเป็นปีจนเปิ้นบ่มีอิสระแต่ได้ไปเอี่ยวที่นั่นได้ไปที่นี่อย่างนกอย่างก็ตามเนาะอันนั้นกักขังเพื่อความสุขของตัวเองเพื่อความสนุกของตัวเองนั่นเป็นบาปเป็นกรรมอย่างแน่นอนก็ออกไม่ออกญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายก็เรื่องกรรมเรื่องเวรเนี่ยก็มีญาติโยมเคยมามาจ่าญาติตวานี่ก็เช่นเดียวกันเปิ้นก็มาทันสองคนผัวเมียเปิ้นก็อยู่ลายปิงเนาะก็คือเขตจังหวัดลำพูนมาตานขันเข้าก็ได้ได้จ่าเรื่องกรรมเรื่องเว้นน่ะเปิ้นว่าญาติของเปิ้นที่ตายนั่นน่ะเมื่อมีชีวิตชอบเลี้ยงไก่โจรชอบตกปลากองเบ็ดใส่เบ็ดตามลำน้ำเมืองตามทางตุ้งกลางนาเปิ้นเล่าอาการให้ฟังว่าญาติเปิ้นก่อนจะตายเนี่ยมันมีอาการแสดงออกก็เหมือนจะมาภาพไปเล่าสู่ญาติโยมฟังเป๊บเลยเปิ้นเปื่อนฮ้อนตามเนื้อตามเปิ้นเมียเปิ้นเนี่ยเอาน้ำมาจุ๊บหัวลูบหัวจะล่อมจะเลาะก็ยังฮ้อนอยู่ดึงแขนขวาขึ้นเอาน้ำเขาลูบคดเปียกเกาแห่แขนซ้ายขึ้นน้ำเขาลูบคดเปียกเกาแห่มันก็ยังฮ้อนอยู่มันก็คงจะเป็นกรรมนิมิตที่ปรากฏปัญหาเมื่อชีวิตเปิ้นใส่น้ำไก่อย่างใดแล้วหูดังเปิ้นเนี่ยตั้งพึดพัดปากนี่ญาติโยมนั่นหลายมีแต่เสียงข้อแค่เขากับพันเอาสเลดออกในที่สุดมาไปว่าญาติเพิ่นก็ตายนั่นก็คือกรรมที่มาปรากฏหันเกี่ยวกับการกระทำของตัวเองก็ออกไม่ออกญาติโยมสิ่งเหล่านี้ก็เคยเล่าให้ฟังแล้วเพิ่นว่าเมื่อเพิ่นป่วยนั่นน่ะเพิ่นก็บอกว่าน้ำหนักทำท่าทำมือนี่เอานิ้วมือดีดลงไปว่าน้ำหนักใส่เหยื่อแล้วกันเนาะแล้วดีดน้ำเอาเบ็ดปักตรงนั้นน่ะคนที่ใส่เบ็ดอย่างอันหรอกมันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ปรากฏคนทั้งหลายที่มีชีวิตจะเป็นลูกเป็นเต้าเป็นหลานเป็นเลนเป็นผัวเป็นเด้ไม่หันว่าคนเนี้ยได้ทำอะไรอย่างไว้พ่องฉะนั้นญาติโยมท่านผู้ฟังสิ่งที่เอาบักคาดมันก็เกิดมีขึ้นได้เนี่ยอย่างวันศีลวันธรรมเนี่ยเอามาวัด7 วันเนี่ยมาชำระอาบน้ำฟังธรรมก็พยายามเอาน้ำศีลน้ำธรรมเนี่ยหดหล่อด้านจิตใจของเราที่มันสกปรกที่มันมีมลทินนักมันเจือมันจางไปก็อย่างที่เคยเปรียบเทียบให้ฟังเนี่ย
น้ำในแก้วถ้าเกลือ1 ช้อนใส่ไปมันก็เค็มขนาดอ่ะถ้าน้ำมันนักอังเกลือช้อนเดียวใส่เข้าไปรสเค็มนะหายแซ่บหายสวยเพราะให้ใดน้ำธรรมดามันนักมากนักกว่าเกลือแต่ถามว่าฤทธิ์เกลือนั้นมีอยู่ก็มีก็ออกไม่ออกมันบ่หายไปไหนแต่เราพยายามรักษาศีลของเราให้เป็นนิจทำบุญให้เป็นนิจญาติโยมเหมือนน้ำที่มันจะต้องมากสามารถทำลายความเค็มของเกลือได้ก็คือสร้างสิ่งดีๆสร้างบุญสร้างกุศลไว้นักน้ำดีมันนักกว่าน้ำเค็มก็ออกไม่ออกวันศีลวันธรรมญาติโยมก็ต้องรักษาศีลปฏิบัติธรรมถ้าโยมรักษาตึงศีลปฏิบัติตึงธรรมเนี่ยวันศีลวันธรรมเกิดขึ้นกับโยมตลอดถ้าเอามัว7 วันจะรักษาให้เตื้องอีก7 วันนั้นทำแต่บาปทำแต่กรรมมีข้อศีลมาปฏิบัติว่ามีธรรมะปฏิบัติญาติโยมอันนั้นนี่เค็มขนาดนักนะดำขนาดนัก7 วันเนี้ยเตื้องนี่นะเหมือนผ้าผ่อนตอนสบายที่เขาสวมเขาใส่7 วันสักเตื้องอีก5-6 วันนั้นเหม็นตึงโยมก็ลองไปเปรียบเทียบคิดดูเอาอันนี้ตุเจ้าขอฝากไว้ในวันนี้เอาละญาติโยมอันว่าเป็นเวลาพอสมควรต้องขออนุโมทนาขอบใจเนิดต่อคณะครูอาจารย์จากมหาลัยมจร.เชียงใหม่มหาจุฬาได้พากันไปจะเข้าดำหัวตุลุงตวาปะสกรรมเนาะนำโดยท่านมหาอาทิตย์ก็อยู่ที่วัดอินทขินนะตวาตุลุงก็ไปส่งเทพที่วัดอินทขิน เลยส่วนต่างกันขอบใจนักๆเนอะเอาละอายุวันโนสุขังพลังจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมทุกท่านทุกคนพบกันใหม่โอกาสหน้าเจริญพรข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์เนื่องด้วยวันที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2565 คณะพระสงฆ์นักเผยแผ่ธรรมะทางสถานีวิทยุทุกเครือข่ายทุกสถานีจะได้จัดให้มีการสะเกล้าดำหัวครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระพระสงฆ์ที่จัดรายการทุกสถานีในเครือข่ายคลื่นสีขาวณ ม่อนพระเจ้าสีสองเมืองเขตรอยต่อเชียงใหม่ถึงจังหวัดเชียงรายมีกำหนดการดังนี้ 8:30 นาทีถึง 10 นาฬิกาพระสงฆ์และญาติโยมเดินทางมาถึงสถานที่และร่วมกันทำบุญปักต้นปัจจัยถวายพระสงฆ์ต้นรวม 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาเจริญพระพุทธมนต์สะเกล้าดำหัวพระเถรานุเถระในช่วงแรก 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ 12:30 นาทีถึง 14 นาฬิกาเปิดโอกาสให้ญาติโยมร่วมทำบุญภาคบ่ายช่วงที่ 2 14 นาฬิกาพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ช่วงบ่ายประกอบพิธีสะเกล้าดำหัวสุมาคารวะพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ถวายทายทานทุกรูป 14:30 นาทีสักการะพระเจ้าศรีสองเมืองและเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพในโอกาสนี้ก็กราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ทุกรูปได้เมตตาร่วมกิจกรรมเป็นเนื้อนาบุญแก่ญาติโยมและขอเชิญชวน